ชาร์จมา13นาทีนะครับได้แบตเตอรี่มาแล้ว 30%กำลังไฟขึ้นไปสูงถึง96กิโลวัตต์เลยนะครับถ้าเวลาเราไปชาร์จเนี่ยคันนี้มันต้องเอาหน้าเข้านะต้องระวังหมอนรองล้อที่มันสูงกว่า12เซนติเมตรนะครับถึงแม้จะเป็นขับในช่วงกลางคืนแล้วก็มืดๆเนี่ยมองเห็นไฟหน้าได้ดีแต่ส่วนหนึ่งคือไฟหน้าคันนี้สว่างดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเทียบให้ดูนะครับระหว่างที่มีฟิล์มกับไม่มีฟิล์มอันนี้ในรถนะครับมีฟิล์มแล้วก็ดูตรงนี้เห็นไหมครับไฟหน้าคันนี้สว่างดีมากเลยนะตอนนี้ขับอยู่ในโหมดสบายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงรถคันด้านหน้านี้ให้ดูความเร็วประมาณ70นะครับโอ้โหมันแรงมากเลยนะครับแค่ในโหมดสบายเนี่ยตรงนี้เป็นเนินอยู่นิดนึงด้วยนะครับถ้าเร่งออกตัวไปเลยโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยช่วงออกตัวมันจะออกตัวนิ่มๆก่อน40-50นี่จะเนี่ยถ้าผมกดต่อนี่คือหน้าเชิดเลยนะครับอาการดึงมาเต็มที่แล้วคราวนี้ตอนนี้นี่เราก็อยู่ในห้องนั่งเล่นส่วนตัวนะคะชมวิวดอยอ่างขางรอบทิศทางเลยทั้งจากนี่นะคะด้านซ้ายขวาด้านหน้าแล้วก็ที่ตัว Panoramic Glass Roof ด้วยนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่หลายๆคนเนี่ยถามหานะคะ ION UT นั่นเองนะคะสำหรับ ION UT เนี่ยก๊อฟเขาเคยได้ไปลองขับแล้วก็ทำคลิปให้ได้ชมกันด้วยนะแล้วเขาก็ชอบมากเลยวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้นำ ION UT ไปขับทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขากันนะคะสำหรับ ION UT เนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 499,900 นะคะเป็นรุ่น Standard แล้วก็รุ่นที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นตัวท็อปนะคะรุ่น Premium 649,900 บาทซึ่งต่างกันทั้งเรื่องของฟีเจอร์ภายในขนาดแบตเตอรี่ด้วยนะคะสำหรับตัวพรีเมียมที่อยู่กับเราเนี่ยแบตเตอรี่จะเป็นขนาด60กิโลวัตต์อเวอร์และสามารถวิ่งได้ระยะทางถึง500กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เลยนะคะสำหรับตัว Standard เนี่ยแบตเตอรี่ที่ให้มาจะเป็น 50.27 กิโลวัตต์อเวอร์คลิปนี้นี่มากับฝนเลยนะคะลมเริ่มแรงแล้วนิดนึงนะพูดยังไม่ทันขาดคำนะคะฝนตกเริ่มหนักแล้วนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินมารีวิวด้านในบ้างแบตเตอรี่เนี่ยที่ให้มาจะเป็นลิเธียมไอออน LFP ซึ่งรองรับการชาร์จ DC ได้สูงสุดที่80กิโลวัตต์คันนี้เนี่ยจากแบตเตอรี่ 30% นะคะชาร์จไปที่ 80% เนี่ยทางแบรนด์เคลมว่าใช้เวลา24นาทีและรองรับการชาร์จ AC ที่ 6.6 กิโลวัตต์และแม้ว่าคันนี้เนี่ยจะบุกลุกกระทัดรัดนะเขาก็สามารถปล่อยกระแสไฟ V2L ออกมาให้ได้ด้วยค่ะมาพูดถึงเรื่องพละกำลังกันบ้างนะคะสำหรับ UT Premium เนี่ยเขาให้แรงม้ามาที่204แรงม้าแรงบิดสูงสุด210นิวตันเมตรและเรื่องของการทำความเร็วนะคะจาก0ไปถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา 7.3 วินาทีถือว่าแรงไม่ใช่เล่นเลยนะคะและท็อปสปีดเนี่ยคันนี้เนี่ยสูงสุดเนี่ยจะวิ่งได้ที่160กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยของรุ่น Standard กับ Premium เนี่ยเขาจะแตกต่างกันที่เรื่องของล้อนะคะถ้าเป็นรุ่น Standard เนี่ยล้อที่ให้มาจะเป็น16นิ้วส่วนรุ่น Premium ที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็น17นิ้วแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องของหลังคานะคะ Standard เนี่ยจะเป็นหลังคาทึบส่วนถ้าเป็นตัว Premium เนี่ยก็จะเป็นหลังคากระจกให้นะคะและข้างในก็มีม่านไฟฟ้าให้ด้วยด้านหลังของรถนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ ION นะคะแล้วก็มุมขวาล่างเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ UT ซึ่งก็จะไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นรุ่น Premium หรือ Standard แล้วก็สำหรับสีตัวถังเนี่ยเชงส่วนตัวคือชอบมากอยู่แล้วนะคะเป็นสีโปรดโอเคแล้วก็คันนี้นะคะให้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาด้วยนะอันนี้ชอบมากเดี๋ยวมาลองเปิดกระโปรงหลังของ ION UT กันบ้างนะคะหนึ่งในวิธีการเปิดที่สามารถทำได้นะก็คือการเซตว่าเมื่อรีโมทเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้กับด้านหลังรถนะคะเขาจะเปิดกระโปรงรถให้เองนะคะตรงนี้นะก็จะเห็นว่ามีไฟสัญญาณเนี่ยจะกระพริบ4ครั้งแล้วก็จะเปิดขึ้นมาให้เลยแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยากจะเปิดนะคะพอเห็นไฟกระพริบเนี่ยเราก็เอารีโมทออกมาให้ห่างจากตัวรถนะคะรถก็จะไม่ทำการเปิดกระโปรงหลังหรือว่าจะปิดฟังก์ชันนี้ก็ได้นะคะถ้าใครจะไม่ใช้คันเล็กกระทัดรัดนะคะตอนนี้เนี่ยด้านหลังก็บรรทุกถุงปูนมาทั้งหมด6ถุงนะคะถุงละ20กิโลกรัมก็ตรงข้างหลังเนี่ย120กิโลแล้วก็มีในห้องโดยสารครึ่งหลังนะคะอีก4ถุงนะคะเป็น10ถุงรวม200กิโลกรัมบรรทุกถุงปูนมาแล้วก็ยังใส่กระเป๋าแครี่ออนได้อีกนะคะตอนนี้ก็ใส่อยู่2ใบแต่จริงๆถ้ามีอีกใบหนึ่งนี่ก็อาจจะพอไหวนะจัดดีๆถ้าไม่มีถุงปูนเนี่ย3ใบมันสบายๆอยู่แล้วนะมีที่เหลือด้วยด้านหลังนะคะมีตัวไฟส่องสว่างให้ทางด้านซ้ายมือด้วยนะคะซึ่งอันนี้จะมีให้เฉพาะในรุ่นพรีเมียมค่ะ ซึ่ง
ซึ่งช่องเก็บของตรงนี้นะคะมันสามารถที่จะวางสเต็ปได้2สเต็ปนะคะตอนนี้คือเราเอาตัวถาดวางเนี่ยไว้ต่ำสุดนะคะหรือจะวางเป็นสเต็ปตรงนี้นะคะเพื่อให้พอวางแล้วเนี่ยระดับเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับตัวขอบของตัวรถเลยและท่านใต้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เก็บเรื่องของอุปกรณ์ปะยางแล้วก็ตัวไม้สามเหลี่ยมสำหรับการเปิดกระโปรงรถนะคะจะกดผ่านรีโมทก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองปิดกระโปรงรถกันนะคะปุ่มที่ปิดเนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะคะแล้วก็จำลองกรณีที่มีสิ่งกีดขวางโอ้โหเบามากนะคือเมื่อกี้จะเห็นว่าลงมาที่บริเวณมือเชงเนี่ยนิดแป๊บเดียวเองนะคะแล้วก็ปิดกลับขึ้นไปเลยอันนี้เรื่องของเซฟตี้นี่เขาก็ทำมาได้ดีนะเดี๋ยวเราลองปิดลงไปเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเปิดแบบนี้ก็ได้นะคะตัวปุ่มเนี่ยจะอยู่ที่เหนือป้ายทะเบียนนะคะตรงกลางรถเลยด้านหลังนี้เขาก็น่ารักนะคือดูรวมๆแล้วมันมีเสน่ห์นะตัวไฟตัวอะไรมันก็ทำให้มันออกมาแล้วแบบดูมีความแบบว่าโฉบเฉี่ยวแต่ก็น่ารักแบบเป็น Urban Style ION UT เนี่ยช่องชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าขวามือของตัวรถนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะไม่มีตัวไฟบอกสถานะนะคะที่บริเวณช่องชาร์จแต่เนื่องจากว่าตัวช่องชาร์จมันอยู่ทางฝั่งขวาเนาะคือเราเสียบแล้วเราก็ชะเง้อมาดูตรงหน้าจอได้เลยนะมันก็สะดวกอยู่ตอนนี้ฝนก็หยุดให้เราแป๊บนึงนะคะคันนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยดีไซน์เขาก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะบนท้องถนนเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยจำได้แน่นอนนะคะทั้งเรื่องของสีแล้วก็ทรงของตัวรถและตัวไฟนะที่ดีไซน์แบบ Angry Bird ขอบคุณทาง ION Thailand นะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันสำหรับคลิปนี้นะคะเราพาขับทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่พาขึ้นเขาด้วยนะคะบรรยากาศฝนตกแบบนี้เนี่ยเราน่าจะได้ลองเรื่องของฟีลการขับขี่ช่วงที่ฝนตกแล้วก็เรื่องของเสียงภายในห้องโดยสารตอนที่ฝนตกด้วยนะคะคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะถ้าใครสนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถที่จะกดเลือกหัวข้อที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะเราจะมีใส่หัวข้อพร้อมกับเวลานะคะไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะคะและก่อนออกเดินทางนะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยการติดตามช่อง CG Go ทุกช่องทางทั้ง YouTube Facebook Instagram และ TikTok นะคะฝากกดไลค์คลิปนี้และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยค่ะแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางตรงนี้จะขึ้นเป็น500กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับพอดีว่าผมจอดแล้วก็เปิดแอร์มานิดนึงมันหายไป3กิโลเมตรสำหรับการดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยเราจะต้องเข้ามาที่เมนูแล้วก็การใช้พลังงานในการขับขี่มาที่การตั้งค่าการใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็มาที่การปล่อยกระแสไฟถึงจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 99% คราวนี้มาดูที่แผนที่นะครับสำหรับการเปิดแผนที่เนี่ยเรากดที่ปุ่มโฮมด้านขวาล่างนี้นะครับกดอีกครั้งหนึ่งจะกลายเป็นแผนที่ขึ้นมาแล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปไฟฟ้าเนี่ยกดปุ๊บเขาจะหาสถานีชาร์จที่อยู่ใกล้ๆเคียงกับบริเวณตอนนี้นะครับแล้วก็ลองกดกลับออกมาตรงนี้ที่มุมล่างขวานะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ระยะ EV ตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ย 99% นะครับเกือบเต็ม100เขาก็จะบอกระยะทางที่รถคันนี้จะขับไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระยะทางที่เขาเผื่อไว้นะครับว่าขับไปถึงแน่ๆจะอยู่ภายในเส้นสีเขียวตรงนี้แล้วก็ดูระยะทางคร่าวๆนะครับแต่จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราขับด้วยนะครับถ้าไม่ได้ขับเร็วมากเนี่ยมันก็จะไปไกลได้กว่าเส้นสีเขียวแต่สีเขียวเนี่ยเป็นระยะทางโดยประมาณนะครับถ้าเราขับใช้ความเร็ว120หรืออาจจะเป็น120เนี่ยสีเขียวผมว่าก็ไปถึงนะครับนครสวรรค์ระยะทางประมาณ240กิโลเมตรตรงนี้ไปถึงได้สบายๆแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าจะไปชาร์จที่ EV Hub กำแพงเพชรนะครับน่าจะอยู่แถวๆนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับรถที่เป็น500กิโลเมตร NEDC เดี๋ยวผมลองกดให้ไปปลายทางดูนะครับไปที่เชียงใหม่เลยแล้วก็กดนำทางนะครับเขาจะมีบอกด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับถ้ากดเพิ่มอัตโนมัติเขาจะหาสถานีชาร์จให้เรานะครับจะอยู่แถวๆกำแพงเพชรที่หนึ่งแล้วก็ลำปางที่หนึ่งจุดที่เขาเลือกให้ก็ใกล้เคียงกับที่ผมจะไปชาร์จวันนี้เลยนะครับที่ EV Hub กำแพงเพชรแล้วก็คาดว่าจะไปชาร์จอีกครั้งหนึ่งที่เถินแล้วก็ที่ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าไป354กิโลเมตรแล้วก็ไปชาร์จแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือ616กิโลเมตรนะครับก็คือน่าจะเป็นช่วงแถวห้างฉัตรนะครับลำปางแถวๆนั้นอันนี้เป็นแค่คร่าวๆที่เขาคำนวณให้นะครับตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเส้นสีแดงนะครับพุ่งไปที่ตรง
จุดหมายปลายทางของเราเลยก็คือเป็นการบอกทิศนะครับว่าไอ้ตำแหน่งที่เราไปเนี่ยตอนนี้มันอยู่ทิศทางไหนถ้าดูจากหน้ารถที่เราหันไปตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าซูมเข้าไปดูใกล้ๆตรงนี้ที่เป็นตัว N เนี่ยบอกถึงทิศเหนือนะครับตอนนี้ก็ชี้ขึ้นไปทางเหนือทางเชียงรายทางนี้เลยนะครับมาดูที่ Trip Meter นะครับจะมีทั้งหมด3อันเลยนะครับมีการเดินทางครั้งนี้ Trip A แล้วก็ Trip B การเดินทางครั้งนี้ถ้าเราล็อกรถไว้สักแป๊บหนึ่งเขาจะรีเซ็ตนะครับ Trip A Trip B อันนี้เราสามารถรีเซ็ตได้เองบอกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแล้วก็บอกเวลาที่ใช้ในการขับขี่ด้วยนะครับตอนนี้ขับอยู่บนทางด่วนแล้วนะครับรีวิว ION UT ครั้งไหนก็เจอฝนตลอดเลยครั้งแรกในรอบพรีวิวก็เจอฝนนะครับให้ดูแผนที่บนหน้าจอนะครับด้านหน้าเนี่ยมันจะมีจุดที่เราจะต้องออกไปทางขวาก็จะมีรูปขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับก็เหมือนกับใน ION V แล้วก็สังเกตที่เส้นสีแดงเขาก็ชี้ไปยันโรงแรมนะครับคือชี้หาทิศทางปลายทางอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เลยส่วนทางด้านขวานะครับอันนี้จะเป็นช็อตคัทถึงแม้เราจะกดนำทางอยู่นี้ถ้าสไลด์ซ้ายออกมาก็จะขยับตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองขยับตรงนี้ให้ดูถ้าเก็บเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ในตอนนี้ที่ขับผมก็ใช้เป็นโหมดสบายหรือโหมดคอมฟอร์ตนั่นเองนะครับใน UT Premium เนี่ยแรงม้า204แรงม้าแค่ขับโหมดสบายแบบนี้แตะคันเร่งเบาๆก็พุ่งแล้วนะครับคราวนี้มาดูหน้าจอด้านหน้านะครับระหว่างที่รถติดอยู่ตอนนี้ถ้าเรากดนำทางเราสามารถดูแผนที่บนหน้าจอคนขับได้เลยนะครับแล้วก็การเปลี่ยนข้อมูลที่แสดงอยู่ตรงนี้เราสามารถเซตได้ที่ปุ่มดอกจันนะครับด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็ได้กดค้างนะครับที่ดอกจันผมกดค้างไว้ที่หน้าจอกลางเนี่ยจะมีเมนูขึ้นมาให้เราเซตได้นะครับว่าปุ่มดอกจันเนี่ยจะให้ทำงานเป็นคำสั่งอะไรนะครับตอนนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยผมเลือกไว้ให้เป็นการเปลี่ยนตัวหน้าจอด้านหน้าคนขับนะครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดถัดไปที่หน้านี้จะเอาไว้แสดงพวกเพลงที่เราเล่นอยู่นะครับแรงดันลมยางทริปที่แสดงอยู่บนหน้าจอเนี่ยจะเป็นทริปที่เขาจะรีเซ็ตเองถ้าเรากดล็อกรถนะครับเปลี่ยนมาอีกที่ตรงนี้จะเป็นจำลองรูปรถรอบๆคันนะครับคือจะเห็นด้านหน้าเป็นหลักเพราะว่าใช้กล้องตัวด้านหน้านะครับแล้วก็เวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยก็มีไฟเบรกให้เราได้เห็นด้วยนะครับด้านซ้ายที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนะครับก็คือ Blind Spot นั่นเองนอกจากจะติดอยู่บนกระจกมองข้างแล้วก็จะมีรูปรถขึ้นมาให้เราได้เห็นด้วยนะครับกดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่แผนที่นี่มีรูปบอกทางด้านขวานะครับว่าให้เราออกไปที่เลนขวาตรงด้านหน้านี้นะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็วบนหน้าจอ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS อยู่ประมาณ96ถึงเกือบ97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและที่ Google Map เนี่ยก็อยู่ที่96กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดูที่กระจกด้านหลังรถนะครับตอนนี้เราขับอยู่บริเวณที่ฝนตกกระจกด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าด้านท้ายเราสั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวลองปัดน้ำฝนให้ดูโอเคเลยนะครับมีที่ปัดน้ำฝนให้มาด้วยเนี่ยพอปัดแล้วก็มองไปด้านหลังได้ชัดเจนขึ้นนะครับตอนนี้เราขับมาได้ระยะทาง40กิโลเมตรพอดีแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% นะครับตอนที่ขับออกมาเนี่ยแบตเตอรี่มี99เกือบจะ 100% นะถ้าเราหารแบบคร่าวๆเลยนะครับ 1% เนี่ยก็ขับได้ประมาณ4กิโลเมตรนะครับแต่ว่าวันนี้เจอทั้งรถติดช่วงแรกแล้วก็เจอฝนตกนะครับทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันสูงสักหน่อยนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 15.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรสำหรับ40กิโลเมตรแรกที่เราขับมานะครับเพิ่งขับเข้ามาถึงถนนสายเอเชียนะครับดูบน Google Map นี่ก็แดงเลยไม่แน่ใจว่ารถติดอะไรนะครับมีอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่ามีอุบัติเหตุข้างหน้านะครับคราวนี้ผมจะให้ดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับวันนี้ขับรถออกมาจากที่บ้านเนี่ย1ชั่วโมงไม่ได้เปิดรับอากาศจากภายนอกเลยนะครับเพราะว่ารถติดเดี๋ยวกลิ่นไอเสียข้างนอกจะเข้ามาดูนะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยขึ้นมาที่เกือบ 3,000 ppm อันนี้มันก็จะส่งผลให้ถ้าเราขับไปอย่างนี้ยาวๆเนี่ยแล้วไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยนะครับมันก็จะเกิดอาการง่วงนอนได้ปกติแล้วถ้าผมขับทางไกลเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับถ้าเป็นช่วงที่รถไม่เยอะแบบนี้นะครับขับห่างๆจากคันหน้าแล้วก็ให้อากาศภายนอกเข้ามาเดี๋ยวช่วงที่ผมกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์อีกทีนะครับว่าเวลาคันนี้ถ้าเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามา
การรับอากาศของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับเป็นแบบรับเข้ามาเต็มๆหรือรับเข้ามาแค่บางส่วนนะครับมาถึงปั๊มปตท.ที่บางปะอินแล้วนะครับวันนี้ทั้งฝนตกและรถติดขับมา1ชั่วโมง20นาทีนะครับมาได้62กิโลเมตรอันนี้ถ่ายให้เห็นจุดชาร์จของ EV Station นะครับ6หัวชาร์จที่เขาเพิ่มใหม่เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะครับด้านซ้ายเนี่ยมีตู้ EV Station ของเดิมอยู่วันนี้วันที่19กรกฎาคมนะครับก็รอต่อไปนะครับว่าจะได้ใช้งานกันเมื่อไหร่สำหรับตรง EV Station จุดนี้นะครับ5:20 อยู่อยุธยา เหลืออีกประมาณ600กว่ากิโลเมตรนะครับตี2จะถึงหรือเปล่า Google Map บอกว่าถึงตี 1:46 นาทีนะครับอีก8ชั่วโมงแต่ว่าเราจะต้องแวะชาร์จตั้ง2รอบเลยนะครับวันนี้สำหรับรถที่เป็น500กิโลเมตร NEDC เนี่ยตอนนี้เห็นกล้องรอบคันแล้วก็กล้องด้านหลังนะครับมีน้ำมาเกาะอยู่แต่กล้องเนี่ยโดยรวมถือว่าชัดดีนะครับกดเป็นแบบ 3D โอ้โหอันนี้รถเราโปร่งแสงนะครับจอดเบี้ยวไหมเนี่ยมัวแต่พูดนะครับดูเป็นมุมกว้างก็ได้นะขยับใหม่นิดนึงจอดเบี้ยวหรือว่าเส้นตรงนี้มันเป็นจุดที่เส้นตีกลางพอดีไงมันเป็นจุดตรงโค้งต้องเลือกให้ขนานกับเส้นใดเส้นหนึ่งแล้วกันเนี่ยมันไม่ขนานกันอยู่แล้วไม่ได้เป็นที่กล้องใช่โอเคตรงนี้เป๊ะละเกียร์ที่พวงมาลัยเนี่ยผมชอบนะครับหลายคลิปที่เป็นรถที่เกียร์อยู่พวงมาลัยผมจะบอกว่าผมชอบเพราะว่ารถที่ใช้อยู่เกียร์ก็อยู่ตรงนี้เวลาเราหมุนพวงมาลัยอย่างเงี้ยมันมากดอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยหมุนแล้วก็ดันขึ้นง่ายดีแต่ถ้าคนที่เพิ่งมาใช้งานครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ชอบตรงเกียร์ที่อยู่ตรงคอพวงมาลัยนะครับเพราะมันไม่ชินปกติอาจจะต้องมาโยกเกียร์อยู่แถวนี้หรือกดปุ่มจะต้องขยับใช่จะปรับเกียร์แล้วเกียร์ไม่อยู่ใช่โอเคเดี๋ยวแวะซื้อเสบียงแล้วก็เข้าห้องน้ำก่อนนะครับเราขับมาทั้งหมด63กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 14.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยอยู่ในช่วงแถว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็รถเยอะด้วยคราวนี้มาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมให้ดูเนี่ยยังไม่ถึง 3,000 นะนี่ขึ้นมา 3,700 แล้วนะครับผ่านมาแค่1ชั่วโมง20นาทีแล้วเราไม่ได้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับทีนี้พอเราได้จอดพักรถแล้วก็ลงไปเนี่ยเราก็จะได้รับอากาศสดชื่นแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราจอดรถแล้วเนี่ยพวกค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมอยู่ในห้องโดยสารมันก็จะลดลงไปนะครับพอกลับมาขับใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมจากลมหายใจที่เราหายใจออกมานะครับส่วนใหญ่เวลาที่ผมขับเดินทางไกลเนี่ยก็จะรับอากาศภายนอกเข้ามาให้ค่าตัวนี้มันไม่สูงจนเกินไปนะครับ6โมงพอดีนะครับแวะอยู่นี่เกือบครึ่งชั่วโมงได้สรุปว่ากินข้าวเลยนะครับจะได้ไปต่อยาวๆคือเราจะไปแวะอีกทีก็น่าจะเป็นที่ EV Hub กำแพงเพชรเลยแล้วก็หลังจากจุดนี้ก็จะเป็นการทดสอบการใช้พลังงานนะครับฝนก็เริ่มค่อยลงแล้วแต่ทีนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ารถจะเยอะขนาดไหนหลายคันนี่คิดว่าจะได้ทดสอบแบบชิลๆพอขับออกไปรถเยอะนะครับพอรถเยอะเวลาเราทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยมันทำได้ไม่ต่อเนื่องตัวเลขที่ได้มามันพอเราขับไปกำลังจะครบ10กิโลมีรถมาขับช้าอยู่ด้านหน้าก็ต้องเทสใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะทดสอบได้สักกี่ช่วงความเร็วนะครับแต่หลักๆก็จะได้80แล้วก็100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ 11.5 ถึง 11.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเราใช้พลังงานอยู่ประมาณนี้จะขับได้ระยะทางประมาณ500กิโลเมตรโดยคำนวณเทียบกับแบตขนาด60กิโลวัตต์อเวอร์นะครับความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับได้ทดสอบการใช้พลังงานไปเรียบร้อยนะครับถ้าเรามาสรุปกันคร่าวๆนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ 1% จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ5กิโลเมตรและที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ 1% จะวิ่งได้ระยะทาง4ถึง 4.5 กิโลเมตรนะครับและที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถ้าเราวิ่งแบบ120ตลอดเลยนะครับไม่ชะลอเนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นแบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมอุณหภูมิภายนอกที่ทดสอบวันนี้ก็อยู่ประมาณ29ถึง30องศานะครับและแรงดันลมยางเนี่ยล้อหน้าอยู่ที่38 psi
ล้อหลังผมเติมเป็น40 psi นะครับแวะเติมลมยางเพิ่มตอนที่แวะปั๊มปตท.ตรงบางปะอินมานะครับวันนี้รถค่อนข้างโล่งเลยนะครับตั้งแต่กิโลเมตรที่160เป็นต้นมาเนี่ยผมใช้ความเร็ว110-120กิโลเมตรเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ยังใช้ความเร็ว120ได้ยาวๆเลยตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 56% นะครับขับมาแล้ว 187.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับวันนี้เรามาถึงด่านช่างตอน1:38 นาทีก่อนที่จะถึงนครสวรรค์นะครับด่านช่างวันนี้โล่งๆเลยน้ำหนักตัวรถเปล่าๆตามสเปคเนี่ยคือ 1,700 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวลองดูว่าที่เราบรรทุกน้ำหนักมาวันนี้รวมแล้วได้กี่กิโลกรัม 2,020 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมบรรทุกถุงปูนมา10ถุง200กิโลกรัมแล้วก็ผู้โดยสารอีก1ขับมาได้ระยะทาง208กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 50% พอดีเท่ากับว่าที่ขับมาก่อนหน้านี้นะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ4กิโลเมตรนะครับตั้งแต่กิโลเมตรที่160เนี่ยผมใช้ความเร็วส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างโล่งเลยวันนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับจากแบตเตอรี่ที่เหลืออีก 50% นะครับแล้วก็การใช้พลังงานที่เราทดสอบมาก่อนหน้านี้เนี่ยขับไปถึง EV Hub แค่ระยะทางประมาณ100กิโลเมตรเนี่ยก็ทำได้สบายๆนะครับไม่ได้น่าห่วงอะไรเลยสมมุติว่าเราขับแบบความเร็ว120ตลอดนะครับ 1% จะวิ่งได้ประมาณ 3-3.5 กิโลเมตรก็น่าจะใช้แบตอีกสักประมาณไม่เกิน30กว่า%นะครับตอนนี้ติดไฟแดงอยู่คันแรกพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบ0-100แบบมีถุงปูนตอนนี้เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเราจะลองเร่งออกจากไฟแดงดูนะครับไม่รู้ว่าระยะทางจะพอสำหรับ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 47% นะครับเวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อยเนี่ยการทำ0-100เนี่ยมันก็จะทำได้ไม่ใกล้เคียงกับสเปคที่เขาเคลมนะครับโอ้โหกดออกไปแล้วออกไปอย่างนุ่มนวลนะครับเพราะว่ารถเราหนัก2ตันเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูที่ความเร็ว 8.4 วินาทีนะครับที่แบตเตอรี่ 47% รวมน้ำหนักบรรทุกมาแล้วนะครับคือถ้าเราจะทดสอบให้ได้ใกล้เคียงกับสเปคที่เขาเคลม 7.3 วินาทีเนี่ยจะต้องเป็นการขับแบบคนเดียวแล้วก็แบตเตอรี่สัก 80-90% ขึ้นไปนะครับอันนี้ทดสอบที่แบตเตอรี่ 47 รวมน้ำหนักบรรทุกก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ1วินาทีกว่าๆข้างหน้านี้ติดไฟแดงพอดีนะครับผมลองเข้าไฟแดงแบบใช้ระบบช่วยขับแล้วเดี๋ยวเราจับเวลาดู stop and go นะครับตอนนี้ผมไม่ได้แตะพวงมาลัยแล้วก็ไม่ได้แตะเบรกและคันเร่งเริ่มจับเวลานะครับเดี๋ยวดูว่าหลังจากที่ไฟเขียวเนี่ยรถจะทำ stop and go ให้ได้อยู่หรือเปล่านะครับไฟเขียวแล้วเพิ่งผ่านมาแค่15วินาทีแค่15วินาทีเนี่ยบนหน้าจอก็ขึ้นว่าให้เราแตะคันเร่งเบาๆเพื่อให้รถเคลื่อนที่ออกไปนะครับแสดงว่าคันนี้ระยะเวลา stop and go น้อยนะครับมาดูที่กล้องรอบคันนะครับตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว105กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องรอบคันขึ้นมานะครับสามารถดูได้นะครับที่ความเร็วสูงก็สามารถเปิดดูกล้องไว้อย่างนี้ค้างได้เลยสามารถเลือกเป็นมุมกว้างได้นะครับมีมุมกว้างหน้ามุมกว้างหลังล้อหน้านะครับมุมซ้ายขวาของล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเราเลือกเป็น 2D ตรงนี้นะครับถ้า 2D เนี่ยตอนนี้เขาจะเปิดเป็นกล้องหน้าแต่ถ้าเมื่อกี้ที่เราจะเลือกเป็นจากกล้องหลังหรือกล้องหน้าได้นะครับกดที่คำว่ามุมกว้างหรือจะกดที่รูปตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้แยกเป็นให้ดูนะครับแต่ถ้าเรากดด้านข้างเนี่ยเขาจะให้ดูเป็นซ้ายขวาพร้อมกันนะครับแล้วก็ตรง 3D ตรงนี้ลองกดดูนะครับเราสามารถดูแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นเป็นรูปรถเราแบบนี้เอามือหมุนเปลี่ยนมุมได้เลยแล้วก็ดูตรงนี้นะครับถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเขาจะให้เราดูมุมทางด้านซ้ายของรถแล้วก็ถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวขวาก็จะเห็นเป็นมุมทางด้านขวาของรถนะครับสำหรับภาพจากกล้องเนี่ยบริเวณที่มืดๆตรงนี้ก็ถือว่ารายละเอียดของภาพนี้โอเคอยู่นะครับถึงแม้จะมี noise บ้างเนี่ยก็ยังทำให้เรามองเห็นรอบๆคันได้นะครับหากขับบริเวณที่มืดๆเดี๋ยวดูด้านหน้าตรงนี้หน่อยนะครับตรงนี้จะ
ไฟถนนน้อยหน่อยเนี่ยผมดูเป็นมุมกว้างเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะตอนนี้มันมีคราบน้ำนะครับที่ติดอยู่บริเวณกล้องหน้าก็เลยอาจจะมัวอยู่เล็กน้อยนะครับโดยรวมภาพจากกล้องเขาก็ถือว่าชัดดีนะครับแม้จะเป็นบริเวณที่มืดๆเนี่ยรายละเอียดของภาพก็โอเคอยู่เปลี่ยนเป็นดูที่มุมกว้างหลังนะครับคือถ้าเราเลือกเป็นมุมกว้างเนี่ยเราจะต้องกดเลือกมุมที่ด้านตรงบริเวณนี้นะครับจะกดที่ทางนี้ไม่ได้แล้วยกเว้นว่าเรากดแบบ 2D กับ 3D นะครับตอนนี้มาถึงที่สลกบาทแล้วนะครับจากปั๊มปตท.บางปะอินเนี่ยขับมา2ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับแล้วผมกดให้เป็นรับอากาศจากภายนอกนะครับดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารจะอยู่ประมาณ700กว่า ppm นะครับเทียบกับช่วงแรกที่ผมขับออกมาจากกรุงเทพเนี่ยกดเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับแค่ชั่วโมง20นาทีเนี่ยค่านี้ขึ้นไปที่ 3,000 กว่านะครับจะเห็นความแตกต่างว่าถ้าเรารับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะไม่สูงเกินทำให้การขับทางไกลเนี่ยมันจะไม่ค่อยง่วงนอนแล้วก็ความเมื่อยล้าน้อยลงหน่อยนะครับมันจะใกล้เคียงกับเวลาที่เราจอดแวะปั๊มแล้วก็ได้ลงไปสูดอากาศข้างนอกนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับบางช่วงที่มันจะมีกลิ่นข้างนอกเข้ามาแรงๆอันนั้นอาจจะต้องกดปิดไว้คันนี้เนี่ยถ้าเราดูจากค่าคาร์บอนไดออกไซด์นี้นะครับก็แปลว่าเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาพอสมควรเลยนะถ้ารับเข้ามาแบบเต็มๆนะครับมันจะลงไปอยู่สักประมาณ500อันนี้ก็เรียกว่าเกือบแล้วนะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์สมมติว่ารับ 100% นี่คือเต็มที่คันนี้ก็น่าจะรับสักประมาณ 80% เลยนะครับบางช่วงที่เราขับตามคันหน้านะครับแล้วก็มีควันไอเสียเนี่ยอันนั้นก็ต้องปิดเหมือนกันนะผมก็จะเปิดรับอากาศช่วงที่เป็นขับทางไกลแล้วก็ไม่ค่อยมีควันจากรถคันด้านหน้ารวมถึงถ้ามีกลิ่นข้างนอกแรงๆก็จะปิดไว้ชั่วคราวนะครับแล้วค่อยกลับมาเปิดใหม่มันก็จะทำให้การขับทางไกลเนี่ยเราจะไม่ง่วงนอนมากนะครับวันนี้โดยรวมแล้วรถค่อนข้างโล่งดีนะครับเรียกว่าช่วง50กิโลเมตรสุดท้ายก่อนที่จะถึง EV Hub เนี่ยความเร็วส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราขับมาแล้ว293กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานขึ้นมาอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับมาถึง EV Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับระยะทาง300กิโลเมตรพอดีเลยแล้วก็วันนี้ก็ยังโล่งๆนะครับเรามาถึง20:45 นาทีพอความเร็วต่ำลงมาเนี่ยเขาก็จะเปิดกล้องรอบคันนี้ขึ้นมานะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะทำไมเขาไม่เห็นด้านข้างถ้าเราแตะเข้าไปเนี่ยมันจะเปิดกล้องขึ้นมาเลยนะครับซึ่งถ้าเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะไม่ปิดเองนะครับเราจะต้องกดปิดลงไปเจ้าถิ่นอยู่เพียบเลยนะครับเจ้าถิ่น4ขาอ้าวผมลืมนะครับถ้าเป็นคันนี้เนี่ยเราจะต้องเอาหน้าเข้านะชินกับมาจอดชาร์จแล้วเอาหลังเข้านะครับลืมไปจะถอยเข้าซึ่งเวลาที่เราเอาหน้าเข้าเนี่ยเราจะต้องกดเปิดกล้องขึ้นมาเองนะครับทั่วไปเวลาเราเอาถอยหลังเข้านะเราใส่เกียร์ R เนี่ยกล้องมันก็จะเปิดขึ้นมาให้นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาหน้าเข้าเนี่ยจะต้องกดเปิดกล้องขึ้นมาเองนะครับจอดไม่ตรงเลยต้องถอยเข้ามาอีกสักทีหนึ่งเรียบร้อยนะครับระยะทางทั้งหมด300กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 27% นะครับก็เหลือมากกว่าที่ผมคาดก่อนหน้านี้นะทั้งที่วันนี้เราใช้ความเร็วสูงเป็นส่วนใหญ่นะครับในช่วงประมาณ140กิโลเมตรหลังนี้นะครับช่วง160กิโลเมตรแรกเนี่ยใช้ความเร็ว 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอตั้งแต่กิโลเมตรที่160เป็นต้นมาจะอยู่ในช่วง100แล้วก็120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักยิ่งช่วง50กิโลเมตรใกล้ๆจะถึงที่นี่เนี่ยเรียกว่า110-120เป็นหลักเลยนะครับและในคันนี้นะครับเขาจะมีโหมดที่เขาจะปรับสภาพของแบตเตอรี่เนี่ยหมายถึงเรื่องอุณหภูมินะครับให้มันเหมาะต่อการชาร์จนะผมก็ลืมกดนะเดี๋ยวลองดูนะครับเราไม่ได้กดเปิดฟังก์ชันตัวตั้งค่าอุณหภูมิการชาร์จเร็วล่วงหน้ามาเนี่ยดูการชาร์จว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือตัวฟังก์ชันนี้เนี่ยถ้าแบตเตอรี่เราร้อนเกินไปเขาก็จะพยายาม
ลดระดับความร้อนของแบตเตอรี่ลงมาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมหรือถ้ามันเย็นจนเกินไปนะครับเขาก็จะอุ่นแบตเตอรี่ขึ้นมาให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะแก่การชาร์จก็เปิดที่ฟังก์ชันนี้นะครับโดยการเปิดฟังก์ชันนี้เขาจะแนะนำว่าให้เปิดล่วงหน้าสัก30นาทีตรงนี้นะครับกดขึ้นมาเขาจะมีบอกซึ่งผมก็ลืมนะครับเดี๋ยวเรามาดูการชาร์จจากแบตเตอรี่ 27% นะครับจะขับไปที่ลำปางเถินเนี่ยมันอีกประมาณ200กิโลเมตรถ้าคำนวณแบบคร่าวๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยจะต้องได้แบตขึ้นมาอีกสัก40-50% นะครับสมมุติว่า 1% วิ่งได้4กิโลเมตรซึ่งมันจะเป็นการขึ้นเนินก็อาจจะวิ่งได้สัก3กิโลเมตรกว่าๆก็ได้ผมว่าชาร์จไปถึงสัก 70% ก็กำลังดีนะครับถ้าสมมุติ 1% วิ่งได้4กิโลเมตรเนี่ยก็จะใช้แบตทั้งหมด 50% แต่ถ้าใช้แบตมากกว่านั้นเนี่ยเรายังเหลืออยู่ตั้ง 27% ผมว่ามันน่าจะไปถึงอยู่นะครับถ้าดูแล้วจะไม่ถึงเราก็ค่อยขับช้าๆเอานะครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับถ้าเราจะจอดรถแต่ต้องการให้แอร์เนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลาแม้จะล็อกรถนะครับมาที่คงสภาพการใช้ไฟฟ้าเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับพอแบตเตอรี่ลดเหลือ 10% เนี่ยฟังก์ชันนี้จะไม่สามารถทำงานได้นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 27% นะครับตอนนี้ขึ้นมา 28% แล้วกำลังไฟเข้าที่94กิโลวัตต์เลยนะครับเพราะว่าตู้เนี่ยสามารถจ่ายกระแสไฟได้เต็มที่เลย300แอมป์รถคันนี้ต้องการกระแสไฟสูงสุดจะอยู่ประมาณสัก200แอมป์นิดๆนี้นะครับคูณกับแรงดันไฟของคันนี้ที่มันเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่400โวลต์ที่แรงดันสูงนะครับ470โวลต์ที่แบตเตอรี่ 29% แต่ถ้าเราเริ่มชาร์จจากแถวๆ 9% นะครับแรงดันมันจะอยู่ประมาณ450-460โวลต์ซึ่งถ้าไปเจอกับตู้ที่เป็น200แอมป์เนี่ยก็ยังได้90กิโลวัตต์อยู่ดีตอนนี้เราได้95กิโลวัตต์เลยนะครับเรียกว่าเต็มกำลังไฟเลยของคันนี้สเปคเขาบอกว่า80กิโลวัตต์แต่ชาร์จจริงเนี่ยได้สูงสุดถึง95กิโลวัตต์เลยนะครับแล้วก็ผมไปลองชาร์จมาก่อนหน้านี้แล้วนะจาก 9% ถึง 100% เนี่ยช่วง 9-47% เราสามารถรับกำลังไฟแบบ90กว่ากิโลวัตต์ได้ยาวๆเลยนะครับวันนี้เราเริ่มชาร์จจาก 27% นะครับผมคิดว่าเราน่าจะรับกำลังไฟระดับ90กิโลวัตต์ได้ยาวๆเลยนะครับถ้าอุณหภูมิแบตเตอรี่มันไม่สูงก่อนแต่ถ้าอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยมันสูงก่อนแล้วแบตเตอรี่เรายังไม่เกิน 80% เนี่ยเขาจะดรอปกำลังไฟลงเหลือ80กิโลวัตต์แล้วก็74กิโลวัตต์ผมไปทดสอบชาร์จมาเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอการชาร์จอยู่ในช่วงท้ายนะครับชาร์จมาแค่4นาทีนะครับกำลังไฟเนี่ยยังอยู่95กิโลวัตต์แล้วก็ตอนนี้เราได้แบตเตอรี่เพิ่มมาแล้ว 10% นะครับจาก27ขึ้นมาเป็น 37% ก็ถือว่าชาร์จได้เร็วมากเลยนะครับชาร์จมา13นาทีนะครับได้แบตเตอรี่มาแล้ว 30% กำลังไฟขึ้นไปสูงถึง96กิโลวัตต์เลยนะครับผมไปชาร์จกับตู้หัวเว่ยเนี่ยเห็นตัวเลขสูงสุดอยู่ที่ 95.2 กิโลวัตต์แต่ชาร์จกับ EV Hub นะครับขึ้นมาถึง96กิโลวัตต์เลยแล้วก็กระแสไฟเนี่ยขึ้นไปสูงสุดถึง 203.77 แอมป์เลยนะครับเรียกว่าตอนนี้เป็นตัวเลขที่สูงสุดเลยนะครับที่แบตเตอรี่ 58% เนี่ยอุณหภูมิแบตยังไม่ร้อนเกินนะครับกำลังไฟยังได้อยู่ที่96กิโลวัตต์แบตเตอรี่ 60% ตอนนี้กำลังไฟดรอปลงเหลือ81กิโลวัตต์แล้วนะครับเนื่องจากว่าเรารับกำลังไฟแบบเต็มที่มาตั้งแต่27ถึงเกือบ 60% เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบตเตอรี่มันยังไม่ร้อนเกินนะครับมันจะรับกำลังไฟได้ถึง90กิโลวัตต์เลยนะครับที่ผมเคยเอาไปชาร์จในช่วงที่พรีวิวคันนี้มาเนี่ยชาร์จจากแบตเตอรี่แถวๆ 56% ขึ้นไป 60-70% นะครับยังรับกำลังไฟได้90กิโลวัตต์แต่เมื่อกี้เรารับกำลังไฟที่สูงมาแต่ต้นนะครับพออุณหภูมิแบตเตอรี่เริ่มสูงเขาจะดรอปลงมาเหลือประมาณ80กิโลวัตต์ถ้ามันยังสูงอยู่อีกเนี่ยเขาจะดรอปลงมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับเหลือประมาณ74กิโลวัตต์แต่นี่ก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับคราวนี้ผมจะให้ฟังเสียงระหว่างที่เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าเรารับกำลังไฟมาเต็มที่ผมว่าคันนี้เนี่ยเสียงคอมแอร์เขาไม่ได้ดังมากนะครับตัวคอมแอร์จะอยู่ประมาณตำแหน่งตรงนี้ด้านใต้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไมค์เข้ามาประมาณแถวนี้นะครับให้ได้ยินเสียงคอมแอร์นะระหว่างที่ชาร์จเนี่ยก็เปิดแอร์ในรถไปด้วยนะครับรับกำลังไฟได้เต็มที่แล้วก็เสียงของแอร์เนี่ยไม่ได้ดังมากเลยมาดูที่อุณหภูมิรอบคันระหว่างชาร์จนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 66% กำลังไฟเนี่ยอยู่ประมาณ81กิโลวัตต์ในส่วนของความร้อนเนี่ยจะอยู่ในโซนด้านหน้านะครับอันนี้ก็เป็นปกตินะเพราะว่าคันนี้พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ด้านหน้าเป็นหลักเลยมอเตอร์ก็อยู่ด้านหน้านะครับดูที่บริเวณพอร์ตชาร์จกันก่อนนะครับ
อุณหภูมิสายตอนนี้ก็อยู่ประมาณ35องศาไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็มาดูบริเวณห้องเครื่องนะครับที่เราเห็นเป็นสีน้ำเงินดำๆเนี่ยมันจะเป็นพวกท่อน้ำยาแอร์นะครับมันเลยเย็นกว่าจุดอื่นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะมีน้ำยาแอร์ขึ้นมาบริเวณวาล์วแถวนี้เพื่อแลกเปลี่ยนอุณหภูมินะครับกับน้ำหล่อเย็นที่ลงไปเลี้ยงแบตเตอรี่ลงไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับวนกลับขึ้นมาแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกันระหว่างร้อนกับเย็นแล้วก็เอาน้ำเย็นกลับลงไปคูลิ่งระบบแบตเตอรี่รวมถึงมอเตอร์นะครับไล่มาทางด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเราจะเห็นพวกท่อน้ำยาแอร์ที่มันวิ่งลงไปตัวคอมแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านใต้บริเวณตรงนี้นะครับที่ผมถ่ายลงไปจะเห็นว่ามันจะมีท่อที่เป็นน้ำยาแอร์เย็นๆเนี่ยวิ่งขึ้นมาอยู่บริเวณนี้นะครับส่วนตัวมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้ซึ่งมีแบตเตอรี่12โวลต์เนี่ยบังอยู่นะครับเลยมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เราดูอุณหภูมิโดยรวมนะครับอยู่40กว่าองศามี60กว่าองศาด้วยนะครับในอุปกรณ์บางอย่างซึ่งมอเตอร์ที่มันอยู่ด้านใต้เนี่ยถ่ายให้เห็นได้ไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้เป็นแค่อุณหภูมิภายนอกนะ40กว่าองศาแล้วก็ดูที่ด้านหน้านะครับบริเวณแผงระบายความร้อนด้านหน้าก็30ถึง40กว่าองศาเสียงระหว่างที่ชาร์จเนี่ยไม่ได้ดังแรงเลยนะครับก็เรียกว่าการระบายความร้อนก็ทำได้ดีด้วยดูรอบๆคันนะครับระหว่างที่เราชาร์จอยู่ตอนนี้จะมีในบางส่วนนะครับที่เป็นกล้องเนี่ยกล้องก็อุณหภูมิจะสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราจะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับกล้องที่จุดนี้แบตเตอรี่ขึ้นมา 77% แล้วนะครับเราได้แบตเตอรี่เพิ่มมา 50%ใช้เวลาชาร์จไป23นาทีนะครับเร็วกว่าสเปคที่เคลมนะครับเขาเคลมว่า 30-80% เนี่ยใช้เวลาชาร์จ24นาทีอันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับได้แบตเตอรี่มา 50% เหมือนกันพอดีว่าเริ่มชาร์จที่ 27% ผมเลยเทียบให้ดูที่27-77% แทนนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จแค่ 80% ก็พอนะครับพอเกิน 80% ไปเนี่ยกำลังไฟจะดรอปลงเหลือ67กิโลวัตต์ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับแต่พอดีว่าเดี๋ยวเราจะไปชาร์จที่เถินแทนนะตอนแรกไม่ได้กะจะชาร์จขึ้นมาถึง 80% นะครับแต่ว่าจะให้ดูกำลังไฟว่าเราชาร์จจาก 27% ถึง 80% กับตู้ EV Hub เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ได้เห็นกันเลยนะครับนี่ขนาดว่าจะ 80% รับได้75กิโลวัตต์นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 80% แล้วนะครับจะเห็นว่ากำลังไฟเนี่ยดรอปลงเหลือ68กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมหยุดชาร์จที่25นาทีพอดีเลยดีกว่าจะได้นับง่ายๆนะปึ๊บ25นาทีพอดีนะครับแบตเตอรี่27ถึง 80% ค่าชาร์จ258 บาทนะครับเราใช้เวลาชาร์จไปแค่25นาทีเองนะครับจากแบตเตอรี่27ถึง 80% ถือว่าเร็วมากเลยแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับเราจะไปถึงเถินแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ไปถึงนั่นน่าจะใช้เวลาชาร์จไม่นานละเพราะว่าเราชาร์จจากที่นี่ไปเยอะนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นในแมปนะครับตอนนี้เขาคำนวณว่าที่แบตเตอรี่ 80% เนี่ยถ้าจะขับไปถึงที่เชียงใหม่นะครับจะเหลือแบตเตอรี่ 3.5 กิโลเมตรซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะอาจจะต้องขับที่ความเร็ว80นะครับถ้าจะไปถึงได้เนี่ยค่อยๆคลานไประยะทางบนหน้าจอนะครับโชว์ว่าจะวิ่งได้อีก400กิโลเมตรซึ่งเป็นมาตรฐาน NEDC นะไปถึงที่เชียงใหม่เนี่ยมันอีกประมาณ385กิโลเมตรนะครับเขาเอาตัวเลข NEDC เนี่ยคำนวณตรงๆกับระยะทางที่จะไปถึงเลยบอกว่าไปถึงแล้วแบตเตอรี่เหลือ6กิโลเมตรนะครับคันนี้เขาบอกที่จะไปถึงปลายทางเนี่ยเป็นกิโลเมตรที่เหลือไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับมาดูโหมดการขับขี่นะครับในคันนี้จะมีโหมดการขับขี่หลักอยู่3โหมดก็คือสบายสปอร์ตแล้วก็ประหยัดนะครับวันนี้ที่ผมขับมาเนี่ยใช้โหมดสบายเป็นหลักเลยนะครับอัตราเร่งในโหมดสบายเนี่ยก็รู้สึกว่ามันตอบสนองทันใจมากแล้วนะครับคันนี้เป็นรถไซส์เล็กแต่ให้พละกำลังมาถึง200แรงม้าเดี๋ยวผมลองขับที่ความเร็วสัก80นะครับแล้วจะลองเร่งความเร็วขึ้นมาดู80กดเร่งก็รู้สึกว่ามันออกไปได้เร็วเลยนะครับหน้านี้เชิดขึ้นมาเลยเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมา110 120แล้วขนาดว่าบรรทุกปูนมาด้วย200กิโลกรัมนะครับคราวนี้มาลองในโหมดสปอร์ตกันบ้างนะครับที่ความเร็วเท่าๆเดิมเลยนะครับจากประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลองกดอันเนี้ยอัตราเร่งจะมาเร็วกว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
เพราะในโหมดสบายเองเนี่ยเขาก็เซตมาให้อัตราเร่งมันตอบสนองได้เร็วอยู่แล้วด้วยนะครับคราวเนี่ยทางด้านขวาสุดนะครับที่เขียนว่าโหมดประหยัดจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ iPedal นะครับถ้าใน Ion Y เราจะเห็นว่ามันจะมีโหมด iPedal ก็คือคล้ายๆกับ One Pedal Drive ในรถบางรุ่นที่เขาให้มานะครับใช้แป้นคันเร่งอันเดียวเป็นได้ทั้งคันเร่งแล้วก็ใช้ชะลอความเร็วได้ก็คือเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถก็จะรีเจนแบบแรงสุดเลยนะครับผมลองใช้ดูเนี่ยจะรีเจนแบบลดความเร็วเราลงถือว่าสูงกว่าในโหมดอื่นๆเลยนะครับแถบการรีเจนเนี่ยใต้ความเร็วขึ้นเป็นเต็มสีเขียวเต็มขีดแถบทั้งหมดเลยแล้วก็ถ้าเรากดที่ตัว I ตรงนี้นะครับที่เป็น information เนี่ยเขาจะมีเขียนอธิบายบอกไว้เลยนะครับว่าประหยัดเนี่ยมันคือไอตัวแป้นคันเร่งเดียวก็คือใช้แป้นคันเร่งเป็นทั้งตัวเร่งความเร็วแล้วก็เป็นตัวชะลอความเร็วนะครับถ้าเราใช้งานจนชินแล้วเนี่ยอันนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับเวลาที่ขับในเมืองเนี่ยเราก็แตะคันเร่งแล้วก็ยกคันเร่งออกเบาๆนะครับเพื่อให้รถชะลอแต่ความแตกต่างคือถ้าเราปล่อยให้รถชะลอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเขาจะชะลอลงไปเหลือความเร็วประมาณ7กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถก็ยังไหลไปเรื่อยๆจะไม่เหมือนกับ One Pedal Drive อันนั้นเนี่ยจะลดความเร็วลงไปจนหยุดนิ่งนะครับส่วนของ iPedal เนี่ยเขาจะไหลต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับประหยัดสุดในโหมดประหยัดสุดเนี่ยอาจจะเอาไว้ใช้เวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วเรากลัวว่าจะไปไม่ถึงสถานีชาร์จนะครับโหมดประหยัดสุดเนี่ยเขาจะจำกัดความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็แอร์จะปรับเป็นโหมด Eco นะครับรวมถึงลมเย็นที่เบาะเนี่ยจะถูกปิดการทำงานลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับเขาจะมีคำอธิบายมาบอกว่าโหมดเนี่ยมันจะมีการทำงานยังไงบ้างนะครับตัดอะไรออกไปบ้างที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้กดเปิดความเร็วอยู่80นะครับกดคันเร่งลงไปเนี่ยการตอบสนองแบบช้าที่สุดเลยนะครับในโหมดประหยัดสุดแล้วก็ความเร็วเนี่ยคาอยู่ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้เลยนะครับกดเปิดดูที่แอร์นะครับเนี่ยเขาจะเปิดใช้งานโหมด Eco แอร์มันก็จะเย็นน้อยลงนะครับแต่ถ้าเราขับกลางคืนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับใครที่บางทีขับแล้วอาจจะกดไปโดนแอร์เป็นโหมด Eco นะครับแล้วรู้สึกว่าแอร์ไม่เย็นก็มาเช็คดูนะครับว่าแอร์อยู่ในโหมด Eco หรือเปล่าเลยทำให้มันเย็นไม่ค่อยฉ่ำนะครับวันนี้ที่ขับมาเนี่ยแอร์ก็ถือว่าเย็นดีเลยนะครับแต่ว่าวันนี้แดดไม่แรงมากนะเดี๋ยวค่อยดูอีกวัน2วันนะครับว่าแอร์เขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมปิดโหมดประหยัดสุดลงไปก่อนแล้วก็มาใช้โหมดสบายเหมือนเดิมนะครับคราวนี้มาดูที่การรีเจนนะครับการรีเจนจะมีปิดมีอ่อนแล้วก็กลางที่ขับมาวันนี้เนี่ยผมตั้งปิดรีเจนไว้เป็นหลักเลยนะครับชอบที่ขับแล้วก็ให้รถมันไหลไปเรื่อยๆเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งไม่มีการชะลอนะครับแต่ถ้าเราต้องการชะลอพอเราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยมันก็เป็นการรีเจนนั่นเองนะครับสังเกตที่แถบการใช้พลังงานได้เลยขีดสีเขียวๆเนี่ยถ้าเรากดเบรกลงไปหนักๆมันก็ขึ้นไปจนเกือบเต็มก็มีค่าคล้ายๆกันกับเวลาที่เราตั้งรีเจนไว้นั่นแหละครับคือถ้าเราเปิดรีเจนไว้เป็นอ่อนหรือกลางก็แล้วแต่พอรถมันชะลอความเร็วลงไปสุดท้ายเราก็เร่งความเร็วกลับขึ้นมาผมก็ใช้แบบปิดเป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวพอเราเหยียบเบรกมันก็รีเจนเหมือนกันแล้วก็เรามาลองแบบอ่อนดูนะครับใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ100นะครับยกเท้าออกจากคันเร่งแถบการรีเจนเนี่ยประมาณ 40-50% นะครับแล้วก็มาดูที่รีเจนแบบกลางความเร็ว100ยกเท้าออกจากคันเร่งอันนี้รีเจนประมาณ 90% เลยนะครับเรียกว่ารีเจนต่างกันแบบเท่าตัวเลยทีเดียวหลังจากที่ผมอธิบายเรื่องโหมดการขับขี่ไปเมื่อกี้นะครับก็รู้สึกว่าทำไมแอร์ไม่ค่อยเย็นพอกดมาดูที่เมนูแอร์นะครับปรากฏว่ามันยังค้างอยู่ในโหมด Eco ก็เป็นเพราะว่าตอนที่เราใช้โหมดประหยัดสุดนะครับแล้วเขาเปิดให้แอร์เป็นโหมด Eco เนี่ยไม่ได้ออกจากแอร์โหมด Eco นะครับถ้ารู้สึกว่าแอร์ไม่เย็นก็ให้มาสังเกตดูนะครับว่าออกจากโหมด Eco หรือยังขับมาถึงที่ตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 48% ใช้ไปแล้ว 32% นะครับระยะทางที่ขับมาจาก EV Hub กำแพงเพชร118 กิโลเมตรตอนที่เราชาร์จที่ EV Hub นะครับเราใช้เวลาชาร์จประมาณ13นาทีเนี่ยได้แบตเพิ่มมา 30% และตอนนั้นแบตเตอรี่เราเหลือ 27% นะครับถ้าจะขับมาถึงแค่ตากเนี่ยชาร์จสัก 10-13 นาทีก็มาถึงได้สบายๆเลยนะครับความเร็วที่ผมขับมาเนี่ย110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับ
ตอนนี้ระยะที่วิ่งได้ต่อ 1% เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 3.5 กิโลเมตรกว่าๆก็เหมือนกับตอนที่เราทดสอบการใช้พลังงานไปเลยนะครับถ้าใช้ความเร็วแถวๆ120เนี่ยมันก็จะวิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรแบบกลางๆนะครับและนี่เป็นการขับขึ้นเหนือด้วยมันจะใช้พลังงานมากกว่าช่วงที่เราทดสอบบริเวณทางราบนะครับอันนี้ผมก็คำนวณแบบเผื่อคร่าวๆไว้เลยนะว่าแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้สัก3กิโลเมตรจากตากไปลำปางเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นเนินขึ้นเขาแล้วนะครับมาดูเมนูระบบไฟส่องสว่างก่อนที่ผมจะถ่ายไฟหน้าระหว่างที่เราขับให้ดูนะครับในเมนูระบบไฟส่องสว่างเนี่ยก็จะมีไฟหน้าตรงนี้ที่เราเซตได้นะครับเป็นปิดเป็นไฟหรี่ไฟต่ำแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟออโต้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ไฟสูงอัจฉริยะนะครับก็จะเป็นระบบไฟสูงออโต้นั่นเองระหว่างที่ขับมาเนี่ยก็มีลองเปิดใช้มานิดนึงนะครับการทำงานของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่บางทีมีรถสวนมาก็ปิดลงช้าแล้วก็มีรถอยู่ด้านหน้าก็ยังเปิดขึ้นมานะครับอันนี้เดี๋ยวปิดไว้ก่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปรับระดับก้มเงยของไฟหน้านะครับปรับได้ทั้งหมด4ระดับนะครับ0 1 2 3 0นี่คือระดับมาตรฐานเลยแต่ว่าวันนี้ผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมด้านท้ายมันยุบลงแล้วก็หน้าเราเชิดขึ้นนิดนึงนะครับก็เลยปรับแก้มาอยู่ที่ระดับ1จะเป็นระดับที่ไม่ไปส่องโดนกระจกรถคันข้างหน้านะครับถ้าเป็นระดับ0เนี่ยมันจะยกขึ้นมาสูงหน่อยเดี๋ยวผมลองปรับขึ้นมาให้ดูนะครับระดับ0ไฟจะยกขึ้นไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็ระดับ3จะเห็นว่าเขาก้มต่ำลงมาเลยนะครับอันนี้ก็เอาไว้ปรับแก้ประมาณนี้นะครับถ้าเราบรรทุกหนักมาแล้วท้ายมันต่ำลงหน้ามันเชิดขึ้นมีปุ่มไฟตัดหมอกหลังอยู่ตรงนี้ด้วยก็เปิดใช้งานที่ตรงนี้นะครับไฟขับขี่ช่วงกลางวันอันนี้จะเป็นเรื่องของไฟ daytime running light นะครับเปิดปิดที่ตำแหน่งตรงนี้เลื่อนเวลาปิดไฟหน้าอันนี้ก็คือเวลาเราล็อกแล้วดับเครื่องแล้วเนี่ยไฟหน้าจะเปิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วค่อยดับไปนะครับคราวนี้ผมจะถ่ายให้ดูไฟหน้าระหว่างที่เราจอดอยู่ตอนนี้คันนี้ติดฟิล์มไฮคูลตัวเซรามิกซีรีส์มานะครับด้านหน้าเนี่ยความเข้ม 40% แล้วก็ด้านข้าง 60% นะครับด้านหน้าจะเป็น CR35 แล้วก็ด้านข้างจะเป็น CR15 ขับมาวันนี้ผมว่าฟิล์มตัวเนี้ยโอเคเลยนะครับถึงแม้จะเป็นขับในช่วงกลางคืนแล้วก็มืดๆเนี่ยมองเห็นไฟหน้าได้ดีแต่ส่วนหนึ่งคือไฟหน้าคันนี้สว่างดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเทียบให้ดูนะครับระหว่างที่มีฟิล์มกับไม่มีฟิล์มอันนี้ในรถนะครับมีฟิล์มแล้วก็ดูตรงนี้เห็นไหมครับไฟหน้าคันนี้สว่างดีมากเลยนะดูเทียบกันแบบนี้นะครับกับในรถเนี่ยต่างกันอยู่นิดเดียวเองพอได้ไฟหน้าที่สว่างดีเนี่ยฟิล์มก็ดีด้วยหมายถึงว่าไม่ลดแสงสว่างลงมามากแบบนี้ขับทางไกลโอเคเลยนะครับแล้วก็ดูฟิล์มที่เป็นความเข้ม 60% อันนี้ที่ด้านกระจกด้านข้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้คือฟิล์มเซรามิกตัวเนี้ยมองจากด้านนอกแล้วมันก็เรียกว่าทำให้ดูเข้มดีนะครับแต่ว่ามองออกมาจากห้องโดยสารเนี่ยก็สว่างดีตอนเนี้ยเราเปิดไฟภายในห้องโดยสารนะครับเลยมองเห็นข้างในได้ชัดเจนหน่อยแต่ถ้าเป็นกลางวันจะเห็นว่าฟิล์มเนี่ยดำเข้มดีเลยนะครับดูในส่วนของไฟหน้า Angry Bird เรานะครับสว่างดีมากเลยนะแล้วเดี๋ยวไปดูระหว่างที่ขับดูนะครับว่าแสงสว่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูนะครับจะเห็นว่าแสงเนี่ยสว่างออกไปทางด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าได้ไกลดีเลยมาดูแสงสว่างไฟหน้าของ ION UT กันนะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูไปเมื่อกี้ก็บอกว่าแสงสว่างที่เขาส่องไปเนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยองศาดีเลยนะครับแล้วก็ความเข้มของแสงเนี่ยขนาดว่าตอนนี้ในรถติดฟิล์มอยู่นะครับยังมองออกไปได้เห็นทัศนวิสัยได้ไกลดีเลยเนื่องจากในตอนนี้ที่ผมปรับแก้ให้เขาก้มต่ำลงมานิดนึงเนี่ยความไกลที่ส่องออกไปเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับถ้าไม่ได้บรรทุกหนักมาแล้วตั้งไว้เป็นระดับมาตรฐานที่ระดับ0น่ะผมว่ามันน่าจะส่องออกไปไกลกว่านี้อีกได้อีกนิดนึงโดยที่ไม่ส่องไปหากระจกคันด้านหน้านะครับเรียกว่าโดยรวมไฟที่เขาให้มาเนี่ยโอเคเลยนะครับขับทางไกลกลางคืนแม้จะติดฟิล์มมาแบบนี้แล้วเนี่ยยังมองทัศนวิสัยได้ดีเลยนะครับในส่วนของไฟสูงที่ผมบอกไปนะการทำงานของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับผมเลยต้องปิดไว้เดี๋ยวช่วงถนนที่มืดๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู
ความสว่างของไฟสูงนะครับโดยการกดเปิดเองวิธีเปิดเนี่ยก็คือดึงก้านด้านซ้ายมือเข้ามาหาตัวเรานะครับจะเป็นการเปิดไฟสูงเดี๋ยวลองเปิดไฟสูงให้ดูนะครับตรงนี้เป็นทางโค้งแล้วก็มืดพอดีไฟสูงสว่างดีเลยนะครับอันนี้กดเปิดเองให้ดูนะครับเวลาที่เราขับในช่วงถนนที่มันมืดๆเนี่ยได้ไฟสูงมาเพิ่มอีกนี่ยิ่งสว่างดีเลยนะครับไฟต่ำที่เขาให้มาเนี่ยก็โอเคละเสียดายว่าการทำงานของไฟสูงออโต้เนี่ยยังทำงานได้ไม่แม่นยำนะครับเลยต้องใช้วิธีเปิดใช้งานเองไปก่อนมาถึงปั๊ม PT ที่เทิร์นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะชาร์จกับตู้ Elex PT by eGat ตัว150กิโลวัตต์ที่เป็น400แอมป์นะครับขอมองเข้าไปดูหน่อยมีคนชาร์จอยู่หรือเปล่าไม่มีใครชาร์จนะครับตอนนี้เที่ยงคืน5นาทีพอดีแบตเตอรี่เหลือ 22% นะครับโอเคจุดนี้ผมจะต้องไม่ลืมแล้วว่าเราต้องเอาหน้าเข้านะเดี๋ยวจะถอยหลังเข้าอีกแล้วขับที่เป็นชาร์จด้านหลังมาซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ยเวลาที่เราเข้าจุดชาร์จนะครับกล้องเขาจะไม่เปิดขึ้นมานะไม่เหมือนเวลาเราถอยหลังเข้าต้องกดเปิดกล้องขึ้นมาเองนะครับจริงๆกดที่ดอกจันขวามือก็ได้เพราะผมเซตไว้แล้วแต่เมื่อกี้มากดเปิดที่บนหน้าจอนี้นะครับระยะทางรวมที่เราขับมาตอนนี้510กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 15.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงจากกำแพงเพชรมาถึงที่เถินเนี่ยใช้ความเร็ว110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักแล้วก็เราขับมาระยะทาง210กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 58%ถ้าคิดออกมาเป็นต่อเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็วิ่งได้ประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะครับโดยประมาณใกล้เคียงกับตอนที่เราทดสอบความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ใช้ความเร็ว110-120แต่เป็นการวิ่งขึ้นเนินขึ้นเขาเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 22% นะครับตอนนี้ขึ้นมา 23% แล้วกำลังไฟอยู่ที่93กิโลวัตต์นะครับเราจะต้องขับไปอีกประมาณ180กิโลเมตรถ้าใช้พลังงานเหมือนกับที่เราขับมาก่อนหน้านี้นะครับ 1% วิ่งได้ประมาณ 3.5 กิโลเมตรอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมีแบตเตอรี่ประมาณ 60% นะครับถึงจะไปถึงที่เชียงใหม่เดี๋ยวผมอาจจะชาร์จขึ้นไปสัก 60-70% นะครับแล้วก็ขับยาวไปถึงเชียงใหม่เลยคิดว่าไปถึงแล้วให้แบตเหลือน้อยเราเสียบชาร์จกับโรงแรมนะครับเช้ามาแบตเตอรี่เต็มก็เดินทางต่อได้พอดีชาร์จที่โรงแรมเนี่ยเป็นแบบเหมาจ่าย350บาทถ้าแบตเตอรี่เราเหลือน้อยๆเนี่ยก็จะชาร์จคุ้มนะครับชาร์จมาแล้ว12นาทีนะครับกำลังไฟยังอยู่ที่95กิโลวัตต์แบตเตอรี่เพิ่มเข้ามาแล้ว 30% นะครับจาก22ขึ้นมาเป็น 52% แล้วก็มาฟังเสียงของคอมแอร์นะครับตอนนี้พอชาร์จมา12นาทีเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่น่าจะเริ่มสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วคอมแอร์ทำงานหนักขึ้นนะครับได้ยินเสียงชัดเจนเลยคราวนี้ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยในรถก็เปิดแอร์อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแอร์ก็เลยทำงานหนักขึ้นทั้งทำความเย็นให้กับในห้องโดยสารแล้วก็ระบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่นะครับกำลังไฟก็ขึ้นมาสูงสุดถึง96กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะคราวที่ผมไปชาร์จกับตู้หัวเว่ยผมเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ต่ำมากๆนะครับ 9% พอถึง 47% เนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันเริ่มสูงเลยดรอปกำลังไฟไปก่อนนะครับวันนั้นผมเลยไม่เห็นตัวเลข96กิโลวัตต์เพราะว่ามันจะต้องรอให้แรงดันไฟเนี่ยขึ้นมาถึง473โวลต์ก่อนพอไปคูณกับแอมป์ถึงมันจะได้ประมาณ96กิโลวัตต์นะครับโดยรวมเนี่ยการชาร์จคันนี้ทำได้ดีเลยนะครับเขาจะคงกำลังไฟที่ประมาณ90กิโลวัตต์ได้นานสัก15-16 นาทีนะครับวันนี้นี่ชาร์จมาได้ถึง15นาทีเกือบ16นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะชาร์จได้ระดับ90กว่ากิโลวัตต์ได้กี่นาทีตอนนี้กำลังไฟดรอปลงเหลือ80กิโลวัตต์แล้วนะครับแสดงว่าโดยรวมเนี่ยเขาจะรับกำลังไฟเกิน90กิโลวัตต์ได้นานสักประมาณ16นาทีนะครับพอแบตเตอรี่อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นเขาเลยต้องลดกำลังไฟให้ต่ำลงเหลือ80กิโลวัตต์แบตเตอรี่ 65% แล้วนะครับเราใช้เวลาชาร์จมา18นาทีกว่าเดี๋ยวผมพอแค่ 65% ก็พอแล้วนะครับใช้เวลาไป19นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 22% ขึ้นมาที่ 65% อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่27องศานะครับ
แต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะทำไมรอบนี้เสียงคอมแอร์เนี่ยทำงานแรงขึ้นก่อนหน้านี้ที่เราชาร์จกำลังไฟสูงๆที่ EV Hub ก็ไม่ได้ดังขนาดนี้หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราขับมาต่อเนื่องนะครับยาวๆคือวันเนี้ยผมไม่ได้ดับเครื่องรถเลยนะครับตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพเวลาจอดเนี่ยก็กดให้มันคงสภาพการใช้ไฟฟ้าไว้นะครับอันนี้ก็น่าจะมีส่วนวันที่ผมไปทดสอบชาร์จ9 ถึง 100% เนี่ยรับกำลังไฟสูงๆนานๆเสียงคอมแอร์ก็ไม่ได้ดังมาขนาดเมื่อกี้เลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราขับใช้งานต่อเนื่องมายาวๆระหว่างที่ชาร์จเมื่อกี้ผมลืมถ่ายให้ดูแผนที่ของตัวรถนะครับตอนเนี้ยเขาคำนวณว่าเราขับไปถึงที่เชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ144กิโลเมตรนะครับขับไปอีก175กิโลเมตรซึ่งเขาเอาระยะทางที่เราต้องการจะขับไปเนี่ยมาลบกับระยะทางที่เหลือบนหน้าจอกันแบบตรงๆเลยนะครับแล้วมันก็เป็น NEDC ซึ่งเราก็อาจจะต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับถ้าเราขับเร็วขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คำนวณให้ใหม่แบบเป็นไดนามิกนะแต่ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยกับรถเราแล้วเนี่ยก็อาจจะมาดูที่ตัวเลขตรงนี้ก็ได้นะครับว่าชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นไป 20-30% แล้วหรือ 60% แล้วเนี่ยหน้าจอเขาคำนวณว่าไปถึงปลายทางแล้วแบตเตอรี่จะเหลือกี่กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็พอใช้เป็นไกด์ไลน์ได้แต่ถ้าเราใช้งานจนคุ้นเคยกับรถเราแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าแบตเตอรี่ที่มีอยู่เนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณกี่กิโลเมตรนะครับอาจจะไม่ต้องดูบนหน้าจอตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพาลองใช้งานระบบช่วยขับนะครับวิธีใช้งานเนี่ยกดก้านเกียร์ลงไป2ครั้งนะครับจะเป็นการเปิดใช้งานตัวระบบช่วยขับที่ควบคุมให้รถอยู่กลางเลนรวมถึงช่วยเลี้ยวโค้งให้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ระบบ Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าถ้าหมุนสกอร์ด้านขวานี้นะครับจะเป็นการเพิ่มความเร็วทีละ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้ากดไปซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นการปรับระยะห่างกับคันหน้านะครับปรับได้4ระดับแล้วก็จะมีระดับแบบออโต้ด้วยนะครับเขาก็จะปรับระดับตามความเร็วโอ้โห เมื่อกี้เข้าโค้งให้แรงนะครับแต่ยังไม่หลุดออกจากระบบนะครับคือผมเซตความเร็วไว้ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับการใช้ระบบช่วยขับดูโค้งนี้นะครับโอ้ตรงนี้พอดีว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับคันนี้เนี่ยถ้าเราจับพวงมาลัยนิ่งๆเนี่ยเขาจะเตือนให้เราจับพวงมาลัยพอดีเมื่อกี้ผมมองแต่ด้านหน้านะไม่ได้มองหน้าจอว่าเขาเตือนให้เราจับพวงมาลัยหรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดใช้งานระบบช่วยขับอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้กดออกจากระบบนะความเร็ว110นะครับแล้วก็ตรงนี้มืดสนิทเลยนะครับลอง110ก่อนนะผมจับพวงมาลัยไว้ใกล้ๆนะครับแต่รถเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยวโค้งให้เรา110เข้าโค้งได้เนียนๆแต่ว่าเขาเห็นรถบรรทุกนะครับทั้งที่ไม่ได้ค่อมเลนแต่ว่าเมื่อกี้มีการชะลอเล็กน้อยดูตรงจุดกลับรถนะครับตรงจุดนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะถ้าเป็นช่วงต้นๆก่อนถึงตากเนี่ยบางจุดกลับรถนะครับเขาอาจจะมีอาการออกขวาไปนิดนึงตามลูกศรที่พื้นนะครับอันนี้เขาเตือนให้ผมจับพวงมาลัยแล้วทั้งที่มือซ้ายผมจับอยู่แบบประคองนะครับถ้าเราจับไว้นิ่งเกินเนี่ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเตือนให้เราหมุนพวงมาลัยนิดนึงเดี๋ยวลองดูด้านหน้านะครับด้านหน้านี้จะเป็นโค้งตรงนี้เป็นโค้งไม่เยอะนะครับก็เข้าโค้งให้ได้โอเคเลยโดยรวมเนี่ยระบบช่วยขับก็ถือว่าไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับวันนี้ที่ผมขับมาก็ใช้งานระบบช่วยขับอยู่หลายครั้งเหมือนกันเดี๋ยวดูจุดกลับรถข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปเป็น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูตรงนี้ผมปล่อยมือจากพวงมาลัยนิดนึงนะครับเนี่ยตรงนี้ไม่เป็นอะไรนะครับรู้สึกว่าจุดกลับรถทางลำปางเนี่ยเวลาทดสอบแล้วไม่ค่อยมีอาการแบบเป๋ออกไปทางด้านขวานะครับไม่แน่ใจว่าความแตกต่างจากจุดก่อนหน้าเนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเรื่องสัญลักษณ์ลูกศรที่พื้นเวลาเข้าโค้งที่เป็นโค้งแบบไม่ได้เยอะมากที่ความเร็ว120ก็โค้งให้ได้เนียนอยู่นะครับดูโค้งหน้าอีกสักทีนึงเขาค่อยๆเลี้ยวขวาไปให้เรานะครับด้านหน้ามีรถบรรทุกอยู่นะครับรอบนี้ก็ไม่มีอาการชะลอนะผมเลยบอกว่าวันนี้ก็ใช้งานระบบนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ไม่ค่อยเจออาการว่าจะเบรกแบบกระทันหันมีเจออยู่ครั้ง2 ครั้งคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะถนนมันมืดเกินไปหรือเปล่าเราเห็นรถบรรทุกอาจจะนึกว่าเขาคล่อมเลนมาทั้งๆที่เขาอยู่ในเลนของเขาตามปกตินะครับการจับเลนทำได้ดีนะครับเดี๋ยวดูจุดข้างหน้านี้หลายคันมีหลุดนะเนี่ยพอมันเป็นจุดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ารถเขาจับมาหาเส้นทึบทางด้านขวาหรือเปล่าไม่รู้อะตรงจุดเมื่อกี้เป็นปกติเลยนะครับหลายๆคันก็จะมีอาการคล้ายๆจะหลุดนิดนึงอ่ะให้โค้งหน้านี่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับทดสอบมาหลายโค้งแล้วนะอ๋อถ้าโค้งหนักๆแล้วความเร็วสูงแบบนี้เนี่ยจะหลุดอยู่นะครับเนี่ยเป็นโค้งเยอะๆไปแบบนี้เลยผมว่าถ้าเป็นความเร็วสัก100อาจจะโอเคนะพอความเร็วสูงมากแล้วมันเจอโค้งเยอะๆเนี่ยก็มีอาการหลุดออกจากระบบนะครับผมเซตเป็น110ละดูโค้งนี้บ้างโค้งนี้เป็นโค้งซ้ายนะครับใกล้เคียงกับโค้งที่ผ่านมาเหมือนกันนะเนี่ยพอความเร็ว110เนี่ยสมูทขึ้นกว่าเดิมนะครับ120อาจจะเร็วไปนะโอเคเลยนะครับ110เข้าโค้งได้เนียนๆมาเจอจุดกลับรถก็ผ่านได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับแสงสว่างหน้าจอเวลาที่ขับถนนมืดๆทางไกลกลางคืนแบบนี้นะครับตัวแสงสว่างหน้าจอเขาสามารถปรับลงได้ต่ำสุดเลยนะครับแล้วก็หน้าจอด้านหน้าคนขับกับหน้าจอกลางสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าแสงกำลังโอเคเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแยงตาในส่วนของจอกลางเนี่ยเขาสามารถปิดได้ด้วยนะครับเรากดออกมาที่หน้าจอแล้วก็มาดูที่ช็อตคัทนะครับผมมือไปโดนปรับแสงสว่างหน้าจอนะครับคันนี้เขาไม่มีปรับแสงสว่างหน้าจอแบบออโต้นะครับเราจะต้องปรับแสงเองตรงนี้จะมีเมนูปิดหน้าจอในคันนี้ปิดหน้าจอคือปิดจริงๆนะครับมืดสนิทเลยในบางคันเนี่ยเรากดปิดหน้าจอเขาจะเป็นการเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นสีดำแล้วก็ลดแสงลงสุดแต่เนี่ยคือปิดไปเลยหน้าจอมืดสนิทนะครับเหลือแต่หน้าจอด้านหน้าคนขับซึ่งก็จะเห็นแค่ข้อมูลสำคัญนะครับที่เขาทำให้เป็นสีขาวแล้วก็ลดแสงลงให้มันออกเทาๆนิดนึงขับถนนมืดสนิทแบบนี้นะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแยงตาเลยนะและถ้าต้องการเปิดจอกลางกลับขึ้นมาใหม่ก็แค่เอานิ้วแตะที่หน้าจอนะครับก็เปิดกลับขึ้นมาให้ใช้งานได้แล้วนะครับถึงที่พักแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 16%เครื่องชาร์จก็ยังว่างอยู่นะครับแบตเตอรี่เหลือ 16% นะครับระยะทางทั้งหมด681กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับคำนวณเป็นพลังงานที่ใช้ไปทั้งหมดได้เท่ากับ111กิโลวัตต์อเวอร์หรือ111หน่วยคำนวณเป็นค่าไฟนะครับผมเทียบเป็นค่าไฟของ Elex by EGAT ที่ 7.5 บาทอันนี้เราคำนวณแบบแพงไว้ก่อนเลยนะครับเอา111คูณกับ 7.5 จะได้ 832.5 บาทหารกับระยะทาง681กิโลเมตรก็ตกกิโลเมตรละ 1.22 บาทนะครับอันนี้ถ้าเราคำนวณแบบ 100% แรกเราชาร์จมาจากบ้านมันก็จะถูกกว่านี้อีกนะครับอันนี้ผมคำนวณแบบคร่าวๆไว้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 16% เดี๋ยวเสียบชาร์จกับ AC ชาร์จของโรงแรมเป็นแบบเหมาจ่าย350 บาทอันนี้ก็คุ้มแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปรอชาร์จข้างนอกเลยนะครับเสียบชาร์จไว้ทั้งคืนตื่นเช้ามาแบตเตอรี่เต็มแล้วก็ขับเที่ยวต่อได้เลยนะครับเสียบชาร์จ AC จากแบตเตอรี่ 16% ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาทั้งหมด9ชั่วโมง17นาทีนะครับแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่230โวลต์กระแสไฟอยู่ที่30แอมป์คูณกันออกมาก็จะได้ประมาณ 6.9 กิโลวัตต์นะครับดูการรีเจนที่แบตเตอรี่ 100% นะครับขับอยู่ในโหมดสบายแล้วก็ตั้งการรีเจนไว้ที่กลางนะครับสังเกตตรงแถบพลังงานใต้ความเร็วตอนนี้เป็นสีฟ้าเราเร่งความเร็วผมยกเท้าออกจากคันเร่งแถบการรีเจนขึ้นมาแบบนิดเดียวเองนะครับยิ่งตอนที่เต็ม 100% เลยเนี่ยแทบจะไม่รีเจนให้เลยนะครับและเดี๋ยวผมลองเลือกเป็นตัวโหมดประหยัดนะครับที่เป็น iPedal เร่งความเร็วแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งแถบการรีเจนขึ้นมาเพียงนิดเดียวเองนะครับแล้วผมลองกดเหยียบเบรกเพิ่ม
ก็ไม่มีการรีเจนหนักขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เรายังเยอะอยู่ตอนนี้กำลังขับออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางนะครับพอผมบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม200กิโลกรัมเนี่ยแล้วขับทางตรงยาวๆบนถนนคอนกรีตอย่างนี้นะครับเทียบระหว่างไม่มีน้ำหนักมาเพิ่มเนี่ยอันนี้มันจะรู้สึกว่ารถนิ่งขึ้นนะครับตอนที่ไม่ได้ใส่น้ำหนักเนี่ยแล้วผมลองขับดูนะครับถ้าเป็นความเร็วตั้งแต่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปมันจะรู้สึกว่าตัวรถลอยๆและยิ่งเวลาเจอถนนที่เป็นคลื่นแล้วรถมันมีอาการเด้งนะครับช่วงที่มันเด้งเนี่ยยิ่งจะรู้สึกถึงอาการเหมือนว่ารถมันลอยนะครับเพราะว่าโชคมันยืดขึ้นอย่างเงี้ยครับพอเราบรรทุกหนักขึ้นมาเนี่ยก็เป็นปกติที่รถมันจะมีความนิ่งขึ้นมาแล้วก็เวลาที่รถมีอาการยุบนะครับที่ผ่านคลื่นเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องอัตราเร่งนะครับถึงแม้จะบรรทุกน้ำหนักมาเยอะขนาดนี้เนี่ยในโหมดสบายนะครับแต่คันเร่งเบาๆออกไปเนี่ยความรู้สึกนี่คือเหมือนกับเราขับรถที่ไม่ได้บรรทุกน้ำหนักมาเลยนะครับรถไซส์เล็กขนาดนี้แล้วได้พละกำลัง200แรงม้ามาเนี่ยเรื่องพละกำลังเนี่ยหายห่วงเลยโหมดสปอร์ตนี้แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเราคงใช้โหมดสปอร์ตช่วงที่ขับขึ้นดอยอ่างขางนะอันนั้นเป็นทางชันมากๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องเสียงของไฟเลี้ยวนะครับคือถ้าเปิดไฟเลี้ยวที่ความเร็วสูงแล้วเขาไม่ได้เปิดกล้องขึ้นมาด้วยเนี่ยบางทีก็สงสัยว่าเอ๊ะตกลงเราเปิดไฟเลี้ยวหรือยังเพราะว่าสัญลักษณ์มันก็จะเป็นรูปไฟเลี้ยวเล็กๆเสียงมันก็เบามากหรือบางทีเปิดไฟเลี้ยวไว้ลืมปิดก็มีนะครับสัญลักษณ์มันเล็กมากเลยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เล็กๆอยู่มุมขวาแล้วก็มุมซ้ายนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะระหว่างเดินทางคันนี้เนี่ยด้านในเนี่ยเขาจะมีให้เลือก2สีนะคะสีที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นสีเบจและอีกตัวเลือกหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งตั้งแต่ในงานเปิดตัวแล้วก็ตอนที่เรานั่งอยู่เนี่ยเชงเคยเห็นแต่สีเบจนะแล้วก็รู้สึกว่าสีเบจเนี่ยมันสวยแล้วก็เข้ากับตัวรถมากเลยจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เบจสีเดียวนะเขาจะใช้การลูกเล่นสีระหว่างเบจเป็นหลักแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ2สีแต่ว่ามีการเล่นพวก texture ต่างๆนะคะให้มันดูสนุกยิ่งขึ้นไม่น่าเบื่อนะนี่ก็ขับมาก๊อฟนี่อยู่กับคันนี้มาเกิน1,000 กิโลเมตรแล้วนะคะถ้ารวมกับครั้งก่อนหน้าที่ได้ลองขับด้วยนะเป็นไงบ้างนั่งเบาะคันนี้เบาะนั่งสบายดีนะครับรถเล็กแต่ว่าเบาะทำมานั่งสบายแล้วก็จะเห็นว่ามันมีปีกเนี่ยโอบรับเรานะครับขับเส้นทางภาคเหนือเนี่ยนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกมั่นใจดีนะครับในส่วนของเบาะนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างเขาจะเซ็ตมานุ่มหน่อยนะครับซึ่งตัวเบาะนะคะเขาดีไซน์เป็นแบบ butterfly shape seat นะคะก็คือออกแบบให้มีรูปทรงคล้ายกับผีเสื้อนะคะก็จะโอบรับตัวเราได้ดีอย่างที่ก๊อฟบอกเลยนะคะสำหรับคนนั่งเนี่ยเชงก็รู้สึกว่าตัวเบาะส่วนตรงนี้ออกแบบมาได้ดีเลยแล้วก็ตัววัสดุของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังพรีเมียมนะคะตัว headrest เนี่ยสามารถปรับระดับได้แบบแมนนวลนะคะก็สามารถที่จะยกขึ้นลงให้เหมาะสมได้ส่วนตัวที่นั่งมาเนี่ยรู้สึกว่า headrest เนี่ยมันดันศีรษะไปนิดนึงสำหรับเชงนะคะก็ตรงนี้เนี่ยยังดีที่ตัวเนี้ยมันปรับระดับได้เองนะคะก็เราก็เลยปรับระดับให้มันเหมาะสมได้เข้ามานั่งแล้วเนี่ยนะคะจุดที่เด่นที่สุดเนี่ยแน่นอนนะก็คือตัวหน้าจอซึ่งให้มาเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะคะ 14.6 นิ้วแล้วก็สำหรับหน้าปัดของคนขับเนี่ยขนาด 8.8 นิ้วเมื่อคืนตอนที่ขับมาเชียงใหม่เนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันจะมีช่วงที่ไม่มีไฟทางหลวงเลยนะก็คือมืดสนิทเลยเป็นไงบ้างหน้าจอ2หน้าจอนี้มันยังตามไหมก็สามารถปรับแสงลงได้ต่ำสุดเลยนะครับแล้วก็สำหรับผมไม่รู้สึกว่ามันแยงตานะที่ได้ถ่ายให้ดูระหว่างขับมานะครับจอกลางก็สามารถปิดได้โอเคเลยนะครับใช่แล้วเวลาปิดเนี่ยแค่แตะอีก1ทีก็เปิดเลยนะคะนี่ก็สะดวกดีกรณีที่เราปิดไปแล้วเราอยากจะรีบกดเปิดขึ้นมาเพื่อใช้งานบางฟังก์ชันนะคะถัดจากหน้าจอลงมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวช่องแอร์ซึ่งช่องแอร์เนี่ยปรับแบบแมนนวลนะคะอันนี้ก็คือชอบเลยนะเพราะว่ามันปรับง่ายนะไม่ต้องมานั่งกดที่หน้าจอแล้วก็สำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะคะก็จะมีช่องแอร์ให้ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลางนะคะช่องใหญ่ดีแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยที่นั่งจากกรุงเทพเชียงใหม่มาเนี่ยก็แอร์เย็นฉ่ำดีนะคะตรงนี้เป็นดีไซน์นะคะไม่ได้มีไว้ทำอะไรต่อมาช่องนี้นะคะเป็นช่องเก็บของค่ะเวลาเปิดเนี่ยไม่ใช่เป็นการดึงนะคะจะต้องเป็นการบิดแล้วก็เปิดตรงนี้
นะคะ ก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้นะคะของกระจุกกระจิกหรือยังสมมติพวกอุปกรณ์ต่างๆที่มันมีความหนาเนี่ยสามารถเก็บไว้ในนี้ได้เขาทำตะข่ายกันของหล่นด้วยนะคะถัดลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะมีถาดสำหรับวางของนะคะซึ่งขนาดเนี่ยก็สามารถวางของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นของอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราวางเป็นขนมตัวผลไม้นะคะแล้วก็ตัวสันของถาดเนี่ยเขาทำมาสูงดีเลยนะคะอันนี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้ของเนี่ยตกไปที่บริเวณที่วางเท้าของคนขับและด้านใต้ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีช่อง power outlet 12 โวลต์แล้วก็ช่อง USB A 1 ช่อง USB C 1 ช่องนะคะด้านหลังเนี่ยเขาจะให้ USB A มาอีกช่องหนึ่งนะส่วนตัวเสียดายนิดนึงนะอยากให้ด้านหลังเนี่ยให้ช่องชาร์จมาเพิ่มอีกสักช่องหนึ่งเป็น USB C และด้านบนเนี่ยตรงนี้นะคะมีไวเลสชาร์จให้นะคะแล้วก็ดีไซน์ช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก2ช่องนะคะซึ่งขนาดเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะคะอย่างตอนนี้ซื้อน้ำมาวางเนี่ยอันนี้ก็พอดีเลยนะคะตรงนี้ยังมีที่เก็บของอีก1อันกดเปิดตรงนี้เลยนะคะอันนี้เนี่ยความกว้างเนี่ยน่าจะไม่ได้กว้างมากนะคะแต่ว่าความยาวเนี่ยถือว่ายาวพอสมควรเลยนะคะ20 กว่าเซนแล้วก็ค่อนข้างลึกด้วยนะคะอย่างตอนนี้เราก็วางตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำคลิปอีกจุดหนึ่งด้านหน้าที่ชอบมากนะคะก็คือคันนี้เนี่ยเขายังให้ตัวช่องเก็บของด้านหน้ามาอยู่นะคะนี่อันนี้เป็นตัวเสื้อสะท้อนแสงนะคะใส่กรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเราต้องลงจากรถเนี่ยก็อย่าลืมใส่ตัวแจ็คเก็ตสะท้อนแสงด้วยนะคะนี้ตามมาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ช่องนี้เนี่ยลึกมากเลยนะคะอันนี้ชอบมากคือใส่เอกสารได้เลยนะคะสบายๆดีมากรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ให้ไฟมานะคะถ้าที่มองที่ดูตอนนี้นี่จะไม่เห็นเนาะไม่มีไฟและถัดจากช่องเก็บของด้านหน้านะคะก็จะเป็นที่แขวนถุงนะคะเดี๋ยวเชงแขวนให้ดูเลยถุงผลไม้เมื่อกี้อันนี้ก็สะดวกอยู่นะสมมุติว่าไปตลาดซื้อถุงแกงซื้อของอะไรเงี้ยก็แขวนได้นะคะพอดีเลยและเรื่องของพื้นที่สำหรับวางเท้านะคะคันนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นรถคันเล็กเนี่ยแต่เรียกได้ว่ากว้างขวางเลยนะคะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าทั้ง2ที่นั่งเลยนะคะทั้งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งของคนขับเนี่ยจะปรับยกขึ้นลงได้นะครับส่วนของฝั่งผู้โดยสารได้แค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงปรับเอนนะคะอันนี้จะเฉพาะในรุ่นพรีเมียมนะครับมาดูที่ทางด้านประตูกันบ้างนะคะดีไซน์2สีนะคะแล้วก็มีการเล่นลวดลาย texture เนี่ยถือว่าสวยรับกันเลยนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยจะไม่มีปุ่มล็อกเปิดปิดนะคะเวลาเปิดประตูกรณีที่ล็อกอยู่ก็คือเป็นการปลดคันโยก2ครั้งนะคะแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เป็นการเปิดปิดกระจกช่องตรงนี้นะคะใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำได้อีกสบายๆเลยนะคะตรงนี้มีแบ่งเป็น1ล็อกแล้วก็ล็อกยาวๆตรงนี้1อันนะคะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยใส่ทั้งขวดน้ำขวดเล็กขวดใหญ่ก็ยังมีช่องเหลือนะคะใส่พวกกล่องแว่นแล้วก็อื่นได้อีกนะคะแม้ว่ารถจะคันเล็กเนี่ยแต่ถือว่าเขาดีไซน์ภายในมาได้ดีเลยนะคะให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งแล้วก็มีพื้นที่เก็บของเนี่ยหลายจุดเลยนะคะเพื่อให้รถเนี่ยไม่รกนะคะด้านบนนะคะตรงนี้ก็จะมีตัวแฮนเดิลที่จับให้เรานะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวที่บังแดดตรงนี้นะคะตัวกระจกเนี่ยทำมากว้างดีเลยนะคะขนาดของกระจกเนี่ยถูกใจเลยค่ะแล้วก็มีไฟให้2ข้างนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยตอนกลางคืนลองเปิดใช้แล้วนะใช้งานได้ดีเลยนะคะไฟส่องสว่างดีเวลาที่เราเปิดส่องกระจกตอนกลางคืนถัดมานะคะเป็นระบบไฟส่องสว่างใช้เป็นระบบกดนะคะตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวไฟฉุกเฉินอันนี้เป็นปุ่มกดดับรถนะคะแล้วก็ตรงนี้นะที่เหมือนจะเป็นช่องเก็บแว่นเนี่ยไม่ใช่นะคะพอเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของกระจกที่มีความนูนนะคะเพื่ออะไรนะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นผู้โดยสารด้านหลังนะคะอย่างกรณีที่เรามีผู้โดยสารด้านหลังหรือมีเด็กๆอยู่นะคะเราก็สามารถกดอันนี้เปิดมาเพื่อมองเด็กๆได้เลยนะคะว่ากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ตรงนี้นะกระจกมองหลังและสำหรับรุ่นพรีเมียมนะคะหลังคาเนี่ยเป็น Panoramic Glass Roof และในราคา 649,900 บาทเนี่ยเขาให้ม่านไฟฟ้ามาด้วยเลยนะอันนี้ก็ถูกใจเลยก
การเปิดปิดม่านไฟฟ้าเนี่ยจะกดเปิดปิดผ่านทางหน้าจอนะคะนี่ก็เขากดเปิดแล้วนะคะแล้วก็เวลากดปิดเนี่ยถ้ากรณีต้องการปิดครึ่งบานนะไม่ได้ปิดเต็มบานเนี่ยก็กดค้างเอาป่ะครับแล้วก็หยุดเอาแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็ปิดเข้ามาแล้วก็พอเรากดอีกปุ่มหนึ่งเขาก็จะหยุดเคลื่อนที่เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยนะคะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กนะคะที่บริเวณตรงพวงมาลัยแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้และให้แอร์แบ็กนะคะที่บริเวณเสามาด้วยนะคะเป็นม่านแอร์แบ็กอันนี้เรามีอินเสิร์ตภาพเกี่ยวกับเรื่องของแอร์แบ็กไว้ให้นะคะในคลิปที่เขาไปรีวิวขับคนเดียวนะคะสามารถที่จะไปดูในคลิปนั้นเพิ่มเติมได้ ION UT เนี่ยเขาให้ลำโพงมาทั้งหมด6ตัวนะคะก็จะอยู่ที่ตามประตูเนี่ย4แล้วก็ด้านหน้านะคะที่เสา A เนี่ยซ้ายขวานะคะอีก2สำหรับการรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายเนี่ยคันนี้รองรับแล้วนะคะส่วน Android Auto เนี่ยจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ค่ะนี่นะครับ Apple CarPlay ก็ลื่นดีแล้วเวลาเปิดมาเขาจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ยังมีเมนูของรถให้กดใช้งานได้อยู่ด้านล่างนะครับเปิดตัว Google Map เมื่อกี้ผมใช้ Google Map อยู่จากที่ลองใช้มาจริงๆแล้วเนี่ยการ user interface ของหน้าจอเนี่ยถือว่าทำได้ดีอยู่นะก็โอเคนะใช่แล้วก็มีปุ่มใหญ่เพียงพอใช่มีปุ่มลัดอยู่ตรงนี้ให้ใช้งานได้สะดวกปุ่มลัดก็อยู่ทางขวามือนะคะเพื่อให้คนขับเนี่ยกดได้ง่ายนะคะจะมีในเรื่องการแปลภาษาไทยนะครับบางเมนูบางฟังก์ชันก็อาจจะยังสื่อได้ไม่ตรงสักเท่าไหร่ก็อาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์มานะครับให้เขาแก้ไขให้คำมันตรงมากกว่านี้เมื่อวานได้พาดูโหมดการขับขี่แล้วนะครับทีนี้เขาจะมีการตั้งเกี่ยวกับเบรกแล้วก็พวงมาลัยอยู่ที่พลังงานขับเคลื่อนของแชสซีนะครับการตอบสนองของเบรกเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตถ้ามาตรฐานเนี่ยเราจะกดเบรกลงไปลึกหน่อยนะครับมันจะเบรกแบบนุ่มนวลแต่ถ้าเป็นแบบสปอร์ตเนี่ยแตะลงไปเบาๆยิ่งถ้าเป็นช่วงความเร็วต่ำนะครับถ้าเรากะน้ำหนักไม่ดีเนี่ยอาจจะเบรกแบบหัวทิ่มได้แล้วก็เขามีโหมดตรงนี้มาด้วยนะครับเพื่อเบรกแบบให้มันไม่หัวทิ่มนะครับแต่ภาษาไทยแปลว่าที่จอดรถสะดวกสบายนะครับถ้าผมปิดตรงนี้สังเกตว่าถ้าเราไม่เปิดตัวนี้เรา แตะเบรกลงไปเนี่ยหัวทิ่มเลยนะครับพอเปิดใช้งานฟังก์ชันเนี่ยทำให้การเบรกเนี่ยมันจะนุ่มนวลขึ้นและที่การตั้งค่าของพวงมาลัยนะครับก็จะมี2อย่างสบายแล้วก็สปอร์ตสำหรับสบายเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับพวงมาลัยก็จะเบาหน่อยแต่ขับมาต่างจังหวัดเนี่ยผมเลือกใช้งานเป็นสปอร์ตนะครับขับมาเส้นทางโค้งวันนี้ก็โอเคดีเลยนะครับเวลาช่วงเข้าโค้งช่วงล่างก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันย้วยมากนะครับทั้งที่รถมันนิ่มเพราะว่าเรามีน้ำหนักกดมาอีก200กิโลกรัมนะครับแต่ถ้าไปเจอบริเวณที่มันถนนไม่เรียบเนี่ยแล้วมันมีอาการเด้งมาด้วยอันนั้นอ่ะจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงถนนเรียบๆนี้โอเคเลยตอนนี้ขับอยู่ในโหมดสบายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงรถคันด้านหน้านี้ให้ดูความเร็วประมาณ70นะครับโอ้โหมันแรงมากเลยนะครับแค่ในโหมดสบายเนี่ยตรงนี้เป็นเนินอยู่นิดนึงด้วยนะครับเมื่อกี้โหมดสบายใช่นึกว่าโหมดสปอร์ตใช่พอเหยียบคันเร่งลงไปลึกๆนี่ยังกับโหมดสปอร์ตเลยอัตราเร่งดีมากนะครับถ้าเป็นถนนเรียบๆนะโอเคนะครับแต่ถ้ามาเจอเนี่ยมีเนินมีคลื่นนะครับก็จะมีอาการเด้งขึ้นมาบ้างแต่ผมว่าอาการเด้งของคันนี้มันโอเคกว่าเด้งใน S05 นะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดสำหรับเริ่มต้นขับขึ้นอ่างขางแล้วนะครับกับ ION UT Premium คันนี้เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับขึ้นเขาเป็นยังไงบ้างกับน้ำหนักที่บรรทุกมาอีก200กิโลกรัมนะครับใช่ค่ะซึ่งคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาที่204แรงม้าแต่คันเขากระทัดรัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงม้าที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่มีฝนแต่ว่าถ้ามองไปที่ยอดเขาเนี่ยเมฆครึ้มมากเลยนะคะก็มีลุ้นๆเหมือนกันว่าจะเจอฝนหรือเปล่านะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองขึ้นดอยอ่างขางกันเลยค่ะน้ำหนักที่เราบรรทุกมาทั้งหมดก็คือถุงปูน10ถุงนะครับถุงละ20กิโลกรัมอยู่บริเวณที่วางเท้าผู้โดยสารด้านหลัง4ถุงเรียงกันนะครับอีก6ถุงเนี่ยอยู่ที่ด้านท้ายผมเรียงไว้ให้มันชิดกับเบาะให้น้ำหนักเนี่ยมันใกล้เคียงกับเวลาที่ผู้โดยสารนั่งมาเต็มคันนะครับ
ขับมาจากเชียงใหม่ระยะทาง145กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 61% นะครับก่อนขับขึ้นดอยอ่างขางระยะทางที่โชว์บนหน้าจอเหลืออีก304กิโลเมตรสำหรับคันนี้แบตเตอรี่ 1% เนี่ยแทนระยะทาง5กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ 61% เนี่ยมันก็ประมาณ305กิโลเมตรพอดีว่าจอดแล้วเปิดแอร์อยู่ตรงนี้ระยะทางเลยลดไป1กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่บนหน้าจอทางด้านขวาเนี่ยทริปตัวนี้มันจะรีเซ็ตถ้าเราล็อกรถไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับระยะทางเลยไม่ได้ตรงกันกับทริป B ส่วนแรงดันลมยางที่เขาโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับการโชว์เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือเวลาที่เราเติมลมยางเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าทั้ง4ล้อเราเติมไว้38 psi เราจะต้องมากดปุ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับกดค้างคู่กันไว้เขาจะรีเซ็ตให้เป็น 100% นะครับหลังจากนั้นเวลาที่เราใช้งานไปเนี่ยถ้ามันมีแรงดันลมยางล้อไหนลดลงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์บอกเรานะครับตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเขาฟิกตัวเปอร์เซ็นต์นี้มานะครับปรากฏว่าลองกดค้างดูเนี่ยมันสามารถรีเซ็ต 100% ได้นะครับว่าเราจะเซ็ต 100% ไว้ที่แรงดันลมยางที่เท่าไหร่จากจุดนี้พาชมวิวสวยๆก่อนที่เราจะเริ่มขึ้นทางชันนะครับเดี๋ยวเลยไปอีกนิดนึงพอข้ามห้วยแม่งอนไปแล้วเนี่ยเราจะเจอป้ายที่เขาเขียนบอกนะครับว่ามันจะเป็นขึ้นทางชันต่อเนื่องถ้าใครเพิ่งมาครั้งแรกแล้วขึ้นทางฝางก็เตรียมตัวได้เลยนะครับที่จะขึ้นเนินชันๆตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะครับฝนยังไม่ตกแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับผมเซตไว้ที่สบายรีเจนปิดเลยนะครับผมชอบขับแบบปิดรีเจนนะมันรู้สึกว่ารถไหลลื่นดีตรงจุดนี้นะครับห้วยแม่งอนเราจะได้พบกับเนินชันแล้วนะครับด้านหลังไม่มีรถตามมานะครับเราน่าจะทดสอบบริเวณเนินชันได้นานอยู่นะตรงนี้ก่อนเลยนะครับตรงนี้ชันๆความเร็วลดเหลือ3210รถถอยหลังลงนะครับแล้วก็ถ้าผมเหยียบเบรกปล่อยเบรกก็จะไหลลงแต่ถ้าผมย้ำเบรกลงไปตอนนี้ไม่ได้เปิดออโต้โฮนะครับเขาหยุดอันนี้เป็นระบบช่วยออกตัวทางชันนะครับหยุดไว้ประมาณ2วินาทีถ้าเรากดเบรกค้างไว้โอ้มีรถตามหลังมาพอดีเราต้องขึ้นไปก่อนนะครับขับในโหมดสบายนะครับเร่งขึ้นได้สบายสมชื่อโหมดเขาเลยนะโหมดนี้อัตราเร่งก็แรงดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทดสอบเนินชันข้างบนแทนเพราะว่ามีรถตามมาเดี๋ยวเสียจังหวะเขาขึ้นในโหมดสบายก่อนเลยนะครับโอ้โหอัตราเร่งนี่เหลือเลยอะผมว่าคันนี้ขึ้นได้สบายเลยต้องบอกว่ามอเตอร์ที่อยู่ใน Ion UT รุ่นพรีเมียมเนี่ยเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกันกับ Ion V เลยนะครับ Ion V เราเอามาทดสอบขับขึ้นแล้วก็ไม่เจอปัญหาอะไรแล้วก็น้ำหนัก Ion V เนี่ยหนักกว่า Ion UT อีก200กิโลกรัมนะครับในเมื่อเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกันแต่น้ำหนักเบากว่า200กิโลกรัมเนี่ยก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วในการขับขึ้นเขานะครับนอกจากนั้นไอตัวมอเตอร์ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในรถไฟฟ้า Toyota BZ3X ด้วยนะครับที่ GAC เขาผลิตให้ทาง Toyota เรียกว่าใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันเลยนะครับคือถ้า Ion V ขึ้นไม่ไหวเนี่ยคันนี้ถึงจะขึ้นไม่ไหวนะแต่ Ion V ขึ้นได้สบายๆเลยถึงแม้เขาจะเคลมแรงบิดมา210นิวตันเมตรเนี่ยแต่พอเอามาขึ้นเขานะครับเนี่ยขึ้นได้สบายๆเลยนะครับหลบให้รถคันด้านหลังก่อนบริเวณจุดนี้เขาจะได้ไม่เสียตอนเขาส่งกำลังนะครับเร่งขึ้นไปเราทดสอบเป็นเนินชันตรงนี้แล้วกันผมใช้ตัว iPedal นะครับที่เขาเขียนว่าประหยัดเนี่ยเดี๋ยวลองดูตรงนี้เนินชันนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งเขาจะชะลอความเร็วแล้วก็รถก็จะถอยหลังลงเลยนะคะต้องกดคันเร่งลงไปนะครับคือถ้าเราไปกดคันเร่งสวนช่วงที่รถกำลังถอยหลังลงเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะต้องอัตราเร่งมันจะหนืดหน่อยไม่เหมือนกับเวลาที่เราเหยียบเบรกไว้นะครับแล้วก็เร่งขึ้นไปมันจะไหลลื่นขึ้นไปเลยคราวนี้ผมมาใช้โหมดสปอร์ตแทนนะครับเดี๋ยวตอนลงเนี่ยเราต้องใช้ที่เขาเขียนว่าโหมดประหยัดซึ่งมันคือโหมด iPedal นะครับ
มันจะรีเจนแรงสุดลองเข้าโค้งตรงนี้นะครับผมว่าคันนี้เนี่ยถึงแม้ช่วงล่างจะรู้สึกนุ่มเวลาที่เราขับในเมืองนะครับแต่เวลาเอามาขับเข้าโค้งเนี่ยอาการโยนของตัวรถมันน้อยนะครับเข้าโค้งดีอ่ะโอเคแหละวันนี้เรามีน้ำหนักบรรทุกมา200 กิโลกรัมแต่คันอื่นเราก็บรรทุกมาเหมือนกันนะครับถ้าคันที่มันมีอาการโครงเนี่ยมันก็ยังโครงอยู่นะรู้สึกเสียวๆนิดนึงใช่แต่คันนี้ไม่เป็นไม่เป็นนะครับถ้าใครนั่งกันมาเต็มคันเนี่ยมาเที่ยวเส้นทางโค้งแบบนี้จะได้ฟีลลิ่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับกับตอนที่ขับคนเดียวมันจะมีอาการแค่ตอนที่มันผ่านบริเวณที่ถนนไม่เรียบนั่นแหละที่โชว์เขาจะยุบลงไปลึกนะครับแล้วมันก็จะเด้งแค่นั้นเองเนี่ยเข้าโค้งได้มั่นใจดีอยู่นะครับใช่วันนี้เชงนั่งมาแล้วเป็นยังไงบ้างไม่มึนเลยนะคือแล้วก็เวลาเข้าโค้งก็ไม่มีอาการโยนแบบหวาดเสียวอะไรเงี้ยไม่มีใช่ครับกลายเป็นว่าอาการโยนมันเรียกว่าน้อยมากเนี่ยผมเข้าโค้งตรงนี้แรงๆดูดิคือมันเข้าโค้งดียิ่งเจอถนนเรียบๆโค้งเรียบเนียนนะเข้าโค้งได้ดีเลยนะครับขับสบายดีอ่ะเรียกว่าขับสบายดีเลยนะครับคือถ้าใครอยากให้มันช่วงล่างแน่นขึ้นมากว่านี้นิดนึงก็อาจจะไปอัปเกรดช่วงล่างเพิ่มนะครับผมว่ามันแค่นุ่มในส่วนของช่วงล่างด้านหลังแต่ถ้าใครใช้งานในเมืองนะครับแล้วขับเส้นทางที่มันเป็นฝาท่อเยอะๆถนนขรุขระเนี่ยใช้ความเร็วสักไม่เกิน 5-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเมืองเนี่ยน่าจะชอบเลยนะครับมันนุ่มสบายดีนะผมไม่ย้อยไปใช่ผมใช้งานในเมืองมาแล้วแบบความเร็ว 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไม่ได้บรรทุกน้ำหนักนะครับมันโอเคเลยแต่ถ้าเราขับที่ความเร็วสัก100-120ขึ้นไปสำหรับรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะลอยๆหน่อยนะครับเวลาเราขับความเร็วสูงอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่ารถมันแรงแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเขาเซ็ตมานุ่มนะครับยิ่งเวลาไปเจอถนนที่ขรุขระหรือเป็นคลื่นแล้วเราขับผ่านแรงๆเนี่ยมันก็จะยุบลงไปแล้วก็คืนกลับมานะครับตรงนั้นทำให้ขับแล้วมันรู้สึกว่ารถมันเด้งแล้วก็ลอยๆหน่อยแต่พอบรรทุกน้ำหนักมานี้โอเคเลยครับเรื่องอัตราเร่งนะครับระหว่างทางที่ขับมาเมื่อกี้ก็ที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะการเร่งแซงเนี่ยทำได้หายห่วงเลยนะแม้จะเป็นโหมดสบายนะครับอัตราเร่งก็มาไวมากจะมีเรื่องตอนที่รถหยุดตรงกลางทางชันแล้วก็ขึ้นต่อเนี่ยก็คือกอบแนะนำว่าน่าจะเหยียบเบรกลงไปลึกก่อนใช่ไหมเพื่อให้เบรกเนี่ยมันทำงานหยุดรถเนี่ยอย่างน้อย2 วินาทีแล้วช่วงนั้นเนี่ยก็เหยียบคันเร่งสวนขึ้นไปใช่จริงๆมันมีออโต้โฮนะครับเดี๋ยวเราค่อยลองเปิดออโต้โฮเอาปรากฏว่าตอนนี้ฝนเริ่มปลอยๆมาแล้วนะครับน่าจะได้เจอฝนมองขึ้นไปบนดอยนี่ก็เป็นหมอกเต็มเลยจริงๆเราอาจจะเปิดใช้ออโต้โฮไว้ก็ได้เดี๋ยวนะทีนี้ออโต้โฮอยู่ตรงไหนหรืออยู่นี่นะครับอยู่ที่พลังงานขับเคลื่อนของแชสซีเราเปิดออโต้โฮไว้ก่อนแล้วเราจะไปลองดูที่เนินชันหน้านะครับอาจจะแตะเบรกลงไปลึกหน่อยออโต้โฮก็ทำงานทีนี้พอเรากดคันเร่งออกไปเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเลยมันจะได้ไม่มีอาการรถถอยหลังลงใช่มันจะต่างกันกับตอนเมื่อกี้ที่ผมใช้โหมด iPedal เนี่ยคือรถมันกำลังถอยหลังอยู่แล้วเราไปเหยียบคันเร่งสวนคือมอเตอร์มันจะต้องไปสวนจากอาการที่มันกำลังถอยหลังอยู่มันเลยรู้สึกว่าเราต้องเหยียบลงไปลึกโอ้โหดูครับตรงนี้เหลืออัตราเร่งนี่สุดยอดมากโอ้โหคือถ้าเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับทุกๆคันผมจะบอกไว้เสมอช่วงที่เราเร่งออกตัวทางชันมันอาจจะรู้สึกนุ่มนวลหน่อยแต่พอมันทำความเร็วขึ้นไป40 50 60ได้แล้วเนี่ยเราแตะคันเร่งอย่างเงี้ยดึงหลังติดเบาะไปเลยนะครับขึ้นเนินแบบนี้เนี่ยโอ้โหเบาะก็ดีไซน์มาได้ดีเลยนะคะคือมีความโอบรับตัวเราเวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆขับเส้นทางโค้งไปมาเนี่ยตัวเรามันไม่ได้โยกถลายจะหลุดเบาะไปนะครับมันรับเราไว้ดีมากเลยที่ชอบก็คือเบาะลมเย็นนะครับช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยได้เบาะลมเย็นก็ขับสบายดีนะครับเดี๋ยวมาถึงทางชันเลี้ยวโค้ง
ทดสอบเสียงแตรของคันนี้หน่อยว่าดังขนาดไหนนะครับ แล้วก็เป็นช่วงโค้งหักศอก เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค ตามรูปทรงรถนะอาจจะไม่ได้เสียงหนักแน่นมากแต่ก็โอเคตรงเนินชันตรงนี้นะครับถ้าเราปล่อยให้ความเร็วเหลือ0ไม่เหลือนะครับไหลๆไปเพราะมันไม่ได้ชันมากหยุดอยู่กับที่ต้องกดเบรกลงไปนิดนึงออโต้โฮจะทำงานถ้าเร่งออกตัวไปเลยโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยช่วงออกตัวมันจะออกตัวนิ่มๆก่อน40-50นี่จะเนี่ยถ้าผมกดต่อนี่คือหน้าเชิดเลยนะครับอาการดึงมาเต็มที่แล้วคราวนี้ผมว่าสบายๆนะดูดิโอ้โหหายห่วงครับหายห่วงเร็วเกินไปไหม เพิ่งเริ่มขึ้นเองเดี๋ยวลองดูกันต่อนะครับโอ้โหล้อฟรีนะครับ เหยียบจัดเต็มใช่คือปกติถ้าเรามาขึ้นเขาคงไม่ได้ทดสอบแบบนี้นะครับนี่เป็นการทดสอบแบบหนักๆเลยนะครับบรรทุกน้ำหนักมาแล้วก็มาเร่งออกตัวตามเนินชันเนี่ยเป็นการโหลดมอเตอร์กว่าการใช้งานแบบปกตินะครับปกติเราอาจจะขับขึ้นไปเงี้ย40-50ขึ้นไปเรื่อยๆมอเตอร์ก็ไม่ได้ทำงานหนักมากนะครับอันนี้แค่ทดสอบดูสมรรถนะของมอเตอร์นะครับหากลองแบบโหลดกำลังเยอะๆเนี่ยการระบายความร้อนจะเป็นยังไงบ้างนะครับลองอีกสักเนินหนึ่งนะครับที่เราลองกันประจำตรงนี้หยุดอยู่กับที่เนี่ยอย่าเบรกให้ความเร็วเป็น0นะครับเขาจะมีระบบช่วยออกตัวทางชันคือไม่ให้รถไหลลงอยู่2วินาทีเร่งขึ้นไปเลย40-50เนี่ยพอ50ผมกดต่อมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะพุ่งอย่างเดียวนะครับลองกดให้ดูนะ80โอ้โหแต่อาจจะไม่ได้ดึงกระชากเหมือนรถที่เป็น2มอเตอร์นะครับถ้ามันเป็นจุดที่ชันมากๆแต่ถ้าเทียบกับเวลาที่เป็นรถน้ำมันนะครับและไซนี้เนี่ยไม่มีที่จะดึงขนาดนี้นะครับทีนี้เรามีคำถามนี้เราก็เปิดออโต้โฮแล้วนี่เพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดกลางทางชันแล้วเหยียบเบรกค่อนข้างลึกแต่ออโต้โฮมันก็จะต้องทำงานอยู่แล้วไหมก็คือมันก็จะต้องไม่ถอยหลังลงอยู่แล้วใช่ถ้าเหยียบลงไปลึกๆนะเมื่อกี้พอดีเหยียบลงไม่ลึกแต่ตอนนี้ผมว่าทำไมกำลังน้อยๆพอเป็นจุดที่ชันมากๆนะครับพอคุณโหลดมอเตอร์หรือเปล่าพอผมไปใช้มอเตอร์หนักหน่วงสปอร์ตปิดเปอร์เซ็นต์แบตก็มีส่วนนะครับแบตเตอรี่เหลือ 51% เนี่ยถ้าเราเจอรถข้างหน้านะครับก็ต้องค่อยๆขึ้นไปแบตเราลดไป 11% แล้วนะครับตอนนี้อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงนะครับคือแบตเตอรี่เหลือต่ำๆเนี่ยมันก็มีผลต่ออัตราเร่งเหมือนกันนะครับถ้าแบตเหลือน้อยกำลังไฟที่จ่ายออกมาเนี่ยมันก็น้อยลงนะตรงนี้เรายังมองไม่ระยะนิดนึงใช่โอ้ต้องระวังหินทางด้านซ้ายด้วยขับขึ้นจริงเราก็จะขับกันประมาณแบบนี้นะครับ40-50ถ้ามีรถอยู่ข้างหน้าด้วยเนี่ยก็ไปแบบนี้นะครับอุณหภูมิมอเตอร์มันจะไม่ร้อนเท่ากับที่เราทดสอบมาก่อนหน้านี้นะมีระยะเวลาให้ระบบคูลิ่งทำงานได้เราก็จะต้องมีการชะลอตามโค้งนะครับขึ้นจุดชันนี้ก็ชันมากก็ขึ้นสบายอยู่ใช่ครับก็อันนี้คือการขึ้นแบบปกตินะครับเราก็กดคันเร่งไปเรื่อยๆขึ้นไปได้เลยมาถึงจุดพักรถแล้วนะครับตรงนี้เราจะต้องมีการชะลอตามรถคันหน้านะครับก็ตามสถานการณ์จริงเลยนะคะข้างบนนี้อากาศอยู่ที่26องศานะครับแล้วก็หมอกเพียบเลยข้างหน้าตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเนินชันยาวๆนะครับโอเคเขาให้เราแซงแล้วนะครับมองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าไกลพอดีไม่มีรถมานี่ครับไปต่อกันเรื่อยๆเห็นไหมครับเวลาที่ผมหักเข้าโค้งเมื่อกี้รถมันก็ไม่ได้มีอาการแบบย้วยโครงแรงๆนะเพราะว่าเรามีน้ำหนักบรรทุกมาด้วยเข้าโค้งได้โอเคเลย
จุดนี้ก็ชันมากนะครับแล้วก็ดูตรงเนินนี้ผมจะลองไม่ชะลอความเร็วเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้มันจะมีอาการ กระเด้งประมาณนี้นะครับก็รับได้นะใช่ใช่หลังจากที่ผ่านจุดที่มันขรุขระไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการเด้งต่อใช่คือโชคเขารู้สึกว่ามันยุบลงไปลึกนะครับแรงปื๊ดขึ้นไปเลยโอ้มีรถลงมาพอดีด้วยตรงนี้ชะลอหน่อยแล้วก็โอ้โหมีดินสไลด์ลงมาพอดีด้วยตรงนี้จุดนี้ต้องระวังแล้วก็เวลาที่เราขึ้นตามไม่ใช่ครับต้องบอกว่าเวลาที่เราขับตามถนนที่มันโค้งเยอะๆแบบเนี้ยจะต้องปิดพวกระบบเลนคีปไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าโค้งมันอาจจะมีขับไปใกล้ๆเส้นแบ่งแล้วระบบเขาจะเตือนนะครับทุกๆคันเหมือนกันมาขับทางภาคเหนือที่เป็นเส้นทางโค้งเยอะๆไม่งั้นระบบจะเตือนอยู่เรื่อยๆไม่ก็ดึงเรากลับเข้าเลนนะครับใช่ทำให้เราควบคุมรถไม่ได้ตามที่ต้องการลองเข้าโค้งตรงนี้ใกล้ๆดูนะครับตรงนี้ก็ชันตอนนี้มันจะเป็นการเร่งขึ้นแบบเบาลงมานิดนึงนะผมว่าส่วนหนึ่งคือแบตเตอรี่เราเหลือ 46% นะครับเนี่ยพอความเร็วขึ้นมา60 70ไปแล้วนะครับพุ่งไปแล้ว 75% โอ้เร่งต่อนี่แรงเลยนะชะลอก่อนใช่โค้งแล้วนะครับคือคันเนี้ยผมลองขับจนแบตใกล้จะหมดเลยนะครับถ้าแบตเตอรี่มากกว่า 20% อยู่เนี่ยเวลาเราขับแล้วก็กดคันเร่งลงไปเนี่ยอัตราเร่งมันจะดีอยู่แต่ถ้าแบตเตอรี่เริ่มต่ำกว่า 20% ลงไปนะครับเวลาเราเหยียบลงไปจะรู้สึกว่าต้องเหยียบสุดถึงอาการดึงมันจะมาพอแบตเตอรี่เหลือต่ำแรงดันไฟกำลังไฟที่จ่ายออกมาแบตเตอรี่มันน้อยลงนะครับทำให้กำลังมอเตอร์เนี่ยมันลดน้อยตามอันนี้ก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับขึ้นมาได้เรียบร้อยจะมีที่ช่วงเนินชันๆเนี่ยที่รู้สึกว่าต้องเหยียบคันเร่งให้มันลึกสักหน่อยแต่ไม่ได้มีอาการมอเตอร์ร้อนอะไรขึ้นมาเลยนะครับในสเปคมอเตอร์เนี่ยถ้าเราส่องดูที่ด้านหน้านะครับผมส่องดูเนี่ยมอเตอร์จะเป็น Class H แล้วก็ทนความร้อนได้สูงสุดที่ประมาณ180องศานะครับขับขึ้นมาถึงแบตเตอรี่เหลือ 45% อากาศกำลังดีเลยนะครับฝนยังไม่ตกแล้วก็เดี๋ยวเราลองเลี้ยวดูตรงนี้คันนี้เป็นรถเล็กวงเลี้ยวก็จะไม่กว้างนะลองดูนะครับกลับรถปุ๊บมาที่บริเวณตรงนี้อยากจะบอกว่า X เผิง X9 กับรถเท่ากับคันนี้เลยคันนั้นเขาก็ทำวงเลี้ยวมาได้แคบดีจริงทั้งที่เป็นรถใหญ่ใช่ครับแต่ตอนที่เอาอย่าง Tesla เนี่ยหักรถกลับมาต้องถอยนิดนึงนะแล้วก็ถึงจะมาอย่างนี้ได้นะครับ Tesla นี่วงเลี้ยวกว้างอยู่นะครับไร้ปัญหานะครับสำหรับ Ion UT รุ่นพรีเมียมขึ้นดอยอ่างค้างผ่านนะคะอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่23องศานะครับแบตเตอรี่เหลือ 45% เราใช้แบตเตอรี่ไป 16% ช่วงที่ขับขึ้นมานะครับแล้วก็ระยะทางมาดูที่ตรงนี้ทริป B นะครับ159กิโลเมตรขับขึ้นมาระยะทางประมาณ14กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 20.6 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับขึ้นด้วยโหมดสปอร์ตรีเจนเนี่ยผมปิดไว้เลยเดี๋ยวผมลองถ่ายดูอุณหภูมิมอเตอร์จากด้านนอกนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะพอเห็นหรือเปล่าคือเราไม่สามารถดูอุณหภูมิมอเตอร์ผ่านคาร์สแกนเนอร์ได้นะมันจะอยู่ด้านใต้นะครับลองส่องดูว่ามีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติหรือเปล่าแต่มันเป็นเพียงแค่ภายนอกนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยการระบายความร้อนของมอเตอร์ที่เขาระบายด้วยน้ำนะครับมันจะระบายความร้อนได้เร็วมากเลยถ้าเรามาจอดอยู่กับที่แบบนี้นะครับถ้าดูจากอุณหภูมิภายนอกก็ไม่มีอุณหภูมิตัวไหนที่มันจะสูงมากนะอยู่ประมาณ40กว่า50องศานะครับใน Ion UT มีฟังก์ชัน V2L ให้มาด้วยนะครับสำหรับปล่อยกระแสไฟออกมาใช้งาน220โวลต์เราเซตตรงนี้ไว้ได้นะครับว่าให้เสียบตัว V2L เนี่ยแล้วให้เขาปล่อยกระแสไฟออกทันทีผมเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับอุปกรณ์ V2L นะครับมาเสียบอันนี้ผมซื้อมาเองนะที่ได้ทดลองให้ดูกับในรุ่น Ion V นะครับก็ใช้ด้วยกันได้กับ Ion UT นะครับเสียบเข้าไปไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เขาปล่อยไฟ220โวลต์ออกมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะครับบนหน้าจอก็จะมีแสดงข้อความนะครับกระแสไฟที่เราใช้แรงดันไฟที่ปล่อยออกมาตอนนี้
220 โวลต์เวลาที่เราไปแคมปิ้งนะครับมีพวกอุปกรณ์220 โวลต์อาจจะเป็นกาต้มน้ำหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเอามาเสียบใช้งานได้เลยนะครับหรือเดินทางไปบ้านที่ต่างจังหวัดที่เรามีอยู่แล้วบริเวณจุดนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็เอารถของเราเนี่ยปล่อยไฟออกมาใช้ได้เลยนะครับเวลาที่ไฟดับอาจจะต่อเข้าไปให้พัดลมภายในบ้านหรือแสงสว่างก็ใช้ตัวนี้แทนได้ตอนนี้นี่เราก็อยู่ในห้องนั่งเล่นส่วนตัวนะคะชมวิวดอยอ่างขางรอบทิศทางเลยทั้งจากนี่นะคะด้านซ้ายขวาด้านหน้าแล้วก็ที่ตัว Panoramic Glass Roof ด้วยนะคะ Ion UT เนี่ยเขาสามารถที่จะเลื่อนเบาะด้านหน้านะคะไปด้านหน้าสุดแล้วก็พับเบาะลงมาเชื่อมกับเบาะหลังนะคะแล้วก็นั่งเป็นโซฟาแบบนี้ได้เลยสำหรับเบาะเนี่ยเมื่อเราพับลงไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบนะครับแต่ผมเห็นว่าใน Shopee เนี่ยเขามีตัวที่นอนนะครับมาวางเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้มันเรียบนะครับขายเป็นต่ออันนะครับต่อฝั่งหนึ่งเนี่ยพอเราพับเบาะลงไปแล้ววางอุปกรณ์ตัวนั้นมันจะราบเรียบแล้วก็นอนได้เลยไม่ต้องไปพับจากด้านหลังนะครับใครสนใจก็ลองเปิดดูใน Shopee ได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวหน้าจอเนี่ยเขารองรับ Apple CarPlay แต่ยังไม่รองรับ Android Auto นะครับผมเอาตัวกล่อง AI Box มาลองใช้งานเนี่ยใช้งานได้นะครับตอนนี้เปิด YouTube เดี๋ยวเราเปิดลองให้ดูนะครับนี่ดูช่อง CG Go พาไปเที่ยวเสียงลำโพงของคันนี้เนี่ยผมว่าดังโอเคเลยนะสวัสดีค่ะสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go นะคะอยู่กับช่อง CG Go กันอีกแล้วที่ประเทศออสเตรียและข้างหลังใครจะมานั่งชิลๆแคมปิ้งเปิดดูหนังแล้วก็เปิดแอร์ไปนะครับคันนี้มีแอร์ตรงนี้ให้ด้วยเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ปรับแอร์พุ่งไปหาตัวได้เลยนะใช่ก็ถือว่าสะดวกเลยนะคะหรือจะนั่งทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จโน้ตบุ๊กด้วย USB-C ได้นะคะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมีพอร์ต USB-C ให้ด้วยเมื่อคืนที่ขับมาจากกรุงเทพที่บอกว่าฟิล์มคันเนี้ยตอนกลางวันเห็นไหมครับมันมืดสนิทเลยนะมองจากด้านนอกฟิล์มด้านหน้าที่เป็น 40% เนี่ยขนาดมองอย่างนี้ก็ยังรู้สึกว่าเข้มเลยนะครับแต่ขับตอนกลางคืนเนี่ยปรากฏว่าโอเคเลยนะครับมันไม่ได้ลดแสงสว่างด้านหน้าลงไปเยอะขับทางไกลรวมถึงไฟหน้าของคันนี้ที่สว่างดีเนี่ยเรียกว่าไม่มีปัญหาในการขับกลางคืนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเทียบให้ดูนะระหว่างข้างนอกนะครับตรงนี้ฟิล์มด้านข้างเนี่ยจะเป็น 60% นะครับของ Haiku ตัว Ceramic Crystal Series ด้านข้างเนี่ยจะเป็น CR 15นะครับส่วนด้านหน้าจะเป็น CR 35ความเข้ม 40% นะครับดูเทียบกันเนี่ยด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับเรียกว่ามองจากด้านในเนี่ยถือว่าสว่างดีเลยนะครับแล้วก็มองจากด้านนอกฟิล์มเข้มดีมากให้ความเป็นส่วนตัวเวลาที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถพับลงไปได้นะครับแต่เมื่อพับแล้วเนี่ยมันไม่ได้ราบเรียบเพราะว่าไปติดเบาะนั่งด้านล่างเวลาเราต้องการเอามานอนแคมป์เนี่ยพับเบาะหลังอาจจะไม่สะดวกนะครับถ้าใช้ตัวอุปกรณ์ที่ผมบอกเอาไปปูที่เบาะหน้าแล้วนอนเนี่ยผมว่าพื้นที่มันจะได้ยาวกว่าแล้วก็นอนได้สบายกว่านะครับดูจอด้านหน้าได้เลยจะลุกขึ้นมานั่งพิงตรงนี้ก็ได้แล้วก็ตรงนี้ปรับได้2ระดับนะครับตัวเบาะระดับที่1กดลงไปอีกตรงนี้ระดับที่2นะครับเดี๋ยวลองดันไปดูนะครับตรงนี้มันจะเป็นเนินอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้ราบเรียบไปเลยเพราะว่าติดตัวเบาะทางด้านล่างนะครับผมเห็นว่าถ้าเป็น Ion Y เนี่ยเขาถอดเบาะตัวล่างนี้ออกได้ด้วยคันนี้ก็เหมือนจะถอดได้นะแต่ถ้าเราถอดออกมาเนี่ยมันจะต้องไปหาที่เก็บนะครับแล้วมันจะต้องมีสายไฟที่เราต้องปลดออกด้วยอาจจะไม่สะดวกนะครับทางที่ดีเนี่ยซื้ออุปกรณ์ที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นคล้ายๆแผ่นโฟมวางพาดที่นั่งด้านหน้ามาหาด้านหลังแล้วก็เป็นแบบเรียบๆเลยนะครับ
ถ่ายให้ดูบนหน้าจอนะครับพอดีว่าเราขับขึ้นมาอยู่บนดอยอุณหภูมิภายนอกเหลือ23องศาแรงดันลมยางเนี่ยอาจจะลดลงจากตอนที่ผมรีเซ็ตไว้ตอนนี้สังเกตว่าทุกล้อเนี่ยเป็น 99% นะครับผมจะลองรีเซ็ตให้มันเป็น 100% ให้ดูนะครับกดปุ่ม2อันคู่กันไว้กดค้างไว้นะครับจะมีข้อความขึ้นว่ากำลังเริ่มต้นทุกล้อเนี่ยจะเป็น 100% นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเซตแรงดันลมยางนะครับแต่ว่าเขาโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์นะสมมุติว่าเราเซตล้อหน้าเป็น36 psi ล้อหลังเป็น38 psi ถ้าเกิดแรงดันลมยางล้อไหนเนี่ยมันลดลงเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงนะครับเวลาที่ยางรั่วเราก็ดูเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะอัปเดตเปลี่ยนให้เป็น psi แทนหรือเปล่าอันนี้ก็คือเขาทำมาให้เราสามารถเซตได้เองนะครับว่าเราจะเซต 100% ไว้ที่แรงดันลมยางเท่าไหร่แต่ถ้าลมยางมันลดลงเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงตามนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่เราจะขับลงจากดอยอ่างขางนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าอยู่ประมาณ33นะครับไม่เกิน35องศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังนะครับจานเบรกหลังนี้ไม่ถึง30องศาเลยอุณหภูมิจานเบรกหลังฝั่งขวานะครับ31องศาด้านขวาเนี่ยจอดตากแดดนะครับอุณหภูมิจานเบรกเลยสูงกว่าฝั่งซ้ายนิดนึงรวมถึงจานเบรกหน้าก็อยู่ประมาณไม่เกิน35องศานะครับที่เห็นเข้าไปลึกๆอันนั้นมันจะเป็นบริเวณในห้องเครื่องที่ระบายลมร้อนออกมานะครับคราวนี้เราจะขับลงกันแบบยาวๆเลยนะครับใน Ion UT เนี่ยไม่มีระบบ Hill Descent Control มาให้ซึ่งในรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้ระบบ Regen มาช่วยชะลอความเร็วระหว่างที่ขับลงนะครับและมาดูที่การตั้งค่าการขับขี่นะครับที่เมื่อวานขับมาผมลองให้ดูนะในโหมดต่างๆประหยัดเนี่ยมันจะเป็น I Pedal Dive นะครับคล้ายๆกับ One Pedal Dive แต่ว่าจะไม่ชะลอจนหยุดนิ่งมันจะเป็นโหมดที่รีเจนหนักที่สุดเราจะใช้โหมดนี้ในการขับลงดอยอ่างขางวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูก็ได้นะครับระหว่างออนกับกลางช่วงที่เราขับลงเนินชันนะครับตอนนี้ผมตั้งเป็นออนไว้ก่อนก็ได้ขับในโหมดสบายนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 44% นะครับก่อนที่เราจะขับลงไปจนถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยระยะทางทั้งหมดประมาณ14กิโลเมตรนะครับและช่วงก่อนออกจากเชียงใหม่ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับถ้าแบตเตอรี่คันนี้ 100% เนี่ยรีเจนนี่น้อยมากแทบจะไม่รีเจนเลยนะครับถ้าเราเอารถไฟฟ้ามาขับขึ้นเขาแล้วมีพวกสถานีชาร์จหรือว่าจุดชาร์จตามที่พักนะครับไม่ควรจะชาร์จเกิน 80% แล้วก็ขับลงเขานะครับพอแบตเตอรี่มันเยอะขึ้นเนี่ยการรีเจนมันจะทำได้ต่ำลงนะครับลองขับที่ความเร็วต่ำแล้วดูค่าการรีเจนนะครับที่ไม่เกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหยียบเบรกแถบการรีเจนก็ขึ้นอยู่นะครับรีเจนได้ตามปกติช่วงนี้ไหลลงนะครับก็เป็นการรีเจนแบบค่อยๆถ้าเหยียบเบรกรีเจนก็ขึ้นมาประมาณ 50-60% นะครับถ้าดูจากขีดการรีเจนที่การรีเจนแบบอ่อนเนี่ยรถนี้แทบจะไหลลงเลยนะครับเพราะว่าเขารีเจนแบบต่ำมากผมเลือกเป็นรีเจนแบบกลางนะครับเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมเนี่ยช่วงที่มันลงเนินมันก็จะมีน้ำหนักมาทำให้รถมันไหลได้เร็วขึ้นนะครับตรงเนินชันตรงนี้นะครับตั้งรีเจนไว้กลางเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเราเหยียบเบรกลงไปก็จะเป็นการรีเจนเพิ่มขึ้นมานะครับถ้ารีเจนเขาไม่สามารถหน่วงความเร็วรถได้พอเนี่ยเขาก็จะเอาเบรกเข้ามาช่วยถ้าเหยียบเบรกก็จะเป็นการรีเจนถึงผมจะตั้งเป็นปิดไว้นะครับตอนนี้รถมันจะไหลนะแต่ถ้าผมเหยียบเบรกลงไปแถบการรีเจนก็ขึ้นมาตามปกตินะครับในหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันถึงแม้เขาจะมีฟังก์ชันให้เราปิดรีเจนเนี่ยแต่ถ้าเราเหยียบเบรกก็จะเป็นการใช้รีเจนเนี่ยมาหน่วงความเร็วก่อนนะครับถ้าไม่สามารถหน่วงไว้ได้พอเขาก็จะเอาเบรกเข้ามาช่วยก็คือทั้งรีเจนแล้วก็เบรกทำงานร่วมกันแต่ว่าไม่ได้ใช้เบรกเป็นหลักนะครับทำให้การลงเขาแบบระยะทางไกลๆเนี่ยตัวจานเบรกมันจะไม่ร้อนมากนะครับทีนี้เรามาใช้โหมดประหยัดตรงนี้จะเป็น I Pedal Dive นะครับเนี่ยโอเคอันเนี้ยรู้สึกว่ารีเจนหนักใช้ได้แล้วเข้ามาช่วยหน่วงให้ความเร็วลดลงด้วยใช่แต่เราก็ยังต้องคอยเหยียบเบรกนะครับเพราะว่าถึงแม้จะเป็นรีเจนแบบหนักสุดของคันนี้เนี่ย
ถ้าบริเวณจุดที่มันชันมากๆรถก็จะไหลเพิ่มความเร็วขึ้นโอ้กระลอกข้ามถนนนะครับผมจะลองให้ดูจุดนี้นะครับตรงเนี้ยไม่ได้ชันมากแบบเนี้ยรถจะชะลอความเร็วลงเรื่อยๆ15 14 13แล้วก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับที่ผมบอกว่าใน iPedal Drive เนี่ยที่แตกต่างจาก One Pedal Drive ก็คือเขาจะไม่ชะลอจนหยุดนิ่งนะครับรถจะยังไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ในจุดนี้นะครับลองดูความเร็วของรถนะถ้าเราไม่เหยียบเบรกเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหลเร็วลงไปเรื่อยๆแถบการรีเจนตอนนี้อยู่ประมาณ 80% นะครับกะด้วยสายตาเขาไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่บอกเป็นกิโลวัตต์โอ้โหความเร็วเพิ่มเรื่อยๆนะครับต้องแตะเบรกเพิ่มลงสักความเร็วไม่เกิน50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกำลังเป็นความเร็วที่ปลอดภัยนะครับเราค่อยๆแตะเบรกลงไปให้รถชะลอความเร็วนะครับเวลาที่รีเจนนะครับในกราฟิกตรงนี้เนี่ยรูปมอเตอร์จะกลายเป็นสีแดงนะครับแต่ถ้าเราใช้พลังงานเนี่ยแตะคันเร่งจะกลายเป็นสีฟ้านะครับเราก็จะมีแอนิเมชันให้เราดูว่ากระแสไฟเนี่ยมันวิ่งเข้าแบตหรือว่าจ่ายออกมาจากแบตเตอรี่นะครับเวลาที่ลงเขาเนี่ยเราอาจจะเปิดกระจกไว้ด้วยก็ได้นะเผื่อว่าอุณหภูมิจานเบรกเรามันร้อนเกินนะครับถ้าเป็นเวลาที่เราใช้รถน้ำมันเนี่ยมาลงเขามันจะใช้พวก Engine Brake แล้วก็เบรกเป็นหลักจะไม่มีมอเตอร์รีเจนมาช่วยแบบนี้ลงทางชันไกลๆนะครับอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยมันอาจจะร้อนมากได้คือถ้ามันร้อนจนถึงจุดที่มันร้อนมากๆแล้วเนี่ยจะทำให้เบรกไม่อยู่นะครับถ้าเรามาเที่ยวดอยอ่างขางช่วงเทศกาลจะมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ตามจุดที่มันสามารถจอดพักรถได้นะครับถ้าเขามองเห็นจานเบรกเราเนี่ยเริ่มร้อนละมีควันขึ้นหรือได้กลิ่นเนี่ยเขาก็จะให้เราจอดพักก่อนนะครับถ้าเป็นไม่ใช่ช่วงเทศกาลแบบนี้ก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่นะแล้วก็ถ้ารถไม่เยอะเนี่ยเราลงไปด้วยความเร็วประมาณแบบนี้แตะเบรกปล่อยแตะเบรกปล่อยถ้าเป็นรถน้ำมันนะครับมันก็อาจจะไม่เจออุณหภูมิจานเบรกที่มันร้อนมากๆแต่ส่วนใหญ่เทศกาลเนี่ยรถมาเยอะๆแล้วแต่ละคันถ้าไปแตะเบรกแช่ไว้นะครับมันจะเป็นการเลียเบรกยาวๆอุณหภูมิจานเบรกมันก็จะเพิ่มขึ้นสูงอันนี้เราก็ใช้รีเจนลงไปเรื่อยๆนะครับนี่เราลงมาได้เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 2% นะครับเดี๋ยวไปดูบริเวณจุดเริ่มต้นอีกทีว่าเราจะได้แบตเตอรี่กลับมาทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์และสำหรับใครที่จะนำคันนี้มานอนแคมปิ้งนะครับแบตเตอรี่คันนี้เนี่ย 100% คือ60 กิโลวัตต์อเวอร์ส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูรถไฟฟ้านะครับเวลาที่เราจอดแล้วก็เปิดแอร์เนี่ยมันจะใช้ไฟประมาณ 0.6 ถึง 1 กิโลวัตต์นะครับเวลาที่เราจอดอยู่แล้วก็ถ้าตีเป็น1ชั่วโมงเนี่ยก็คือประมาณ 0.6 กิโลวัตต์อเวอร์แบตเตอรี่ของคันนี้ 1% มันก็ประมาณ 0.6 กิโลวัตต์อเวอร์พอดีนะครับคำนวณแบบคร่าวๆถ้าเราจอดแล้วก็เปิดแอร์เป็นเวลา1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ก็น่าจะหายไปประมาณ 1% นะครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกแล้วก็อุณหภูมิแอร์ที่เราตั้งไว้นะครับอันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆนะครับเท่าที่ผมดูในรถไฟฟ้าแต่ละคันมาเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ประมาณนี้นะขนาดว่า X เผิงที่เป็นรถคันใหญ่เนี่ยวันนั้นเอามานะครับเราสามารถต่อคาสแกนเนอร์ดูไฟที่เขาใช้ตอนที่เราจอดเปิดแอร์ได้มันก็จะอยู่ประมาณ 0.6 ถึง 1 กิโลวัตต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยถ้าอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเนี่ยมันได้ที่แล้วมันก็จะไม่ได้กินไฟสูงอยู่ตลอดเวลาก็1ชั่วโมงมันก็อาจจะกินมากสุดก็คือ 1% หรือต่ำกว่านั้นนะครับถ้าเป็นรถโล่งๆแบบนี้ก็ขับลงได้สบายๆเลยนะครับใช้ตัว iPedal Drive เนี่ยที่มันเป็น Regen แบบแรงสุดนะความเร็วไม่ให้เกิน 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆแตะเบรกนะครับถ้ารู้สึกว่ารถมันเร็วเกินหรือในบางโค้งเนี่ยเราต้องขับให้มันช้าลงนะลงมาถึงจุดนี้แล้วนะครับขาลงนี่แป๊บเดียวเองการขับขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาของรถไฟฟ้าเนี่ย
ทำให้ขับขึ้นลงได้ง่ายขึ้นนะครับตอนลงเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอุณหภูมิจานเบรกมากเพราะว่ามีมอเตอร์รีเจนเข้ามาช่วยแล้วยังได้ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่มาด้วยนะครับขาขึ้นเนี่ยพละกำลังก็เหลือๆนะเหยียบขึ้นแต่ละเนินได้สบายๆเลยถึงจุดนี้แล้วนะครับลองกดเบรกลงไปกดเบรกนี่ก็จะเต็ม 100% ตลอดเลยนะครับดูเป็นกิโลวัตต์ไม่ได้ก็ไม่รู้จะดูยังไงว่าคันนี้รีเจนได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับโอ้โหพอเป็นช่วงทาง เร็วเลยนะเนี่ย เร็วใช่รถมันไหลดีมากๆเลยถ้าได้มาขับคันนี้ดูนะครับในโหมดอันนี้คือเธอไม่ได้กดคันเร่งเลยใช่ปะมีแตะนิดนึงแต่มันลงเนินอยู่ทั้งที่อยู่ในโหมดประหยัดนะไอตัว iPedal ไหลเลยเนี่ยตอนนี้คือไม่กดคันเร่งนะขนาดว่าเขารีเจน 100% อยู่นะครับไหลลงไปเลยนะให้รีเจนเยอะๆไว้เดี๋ยวเราไปวัดดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับผมพยายามเหยียบเบรกเพิ่มไปด้วยนะแต่เท่าที่ลองดูตั้งแต่ Ion Y นะเขาก็มีการใช้เบรกเข้ามาช่วยนะครับอุณหภูมิจานเบรกก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนะแต่ผมว่าไม่น่าจะถึง100 องศาหรอกมั้งเดี๋ยวลองวัดดูกันนะครับไม่แน่ใจแต่ละรุ่นก็อาจจะเซตมาต่างกันนิดหน่อยเพราะนี้ก็ลาดลงต่อเนื่องเลยใช่ครับถึงแม้อุณหภูมิจานเบรกจะขึ้นมาใกล้ๆ100 องศาหรือ100กว่าเนี่ยอันนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าขึ้นไประดับ 300-400 องศานั้นเริ่มอันตรายแล้วก็ขึ้นอยู่กับผ้าเบรกในแต่ละรุ่นด้วยเหมือนกันนะการทนความร้อนนะครับมีรุ่นหนึ่งที่ผมเอามาขับลงแค่จุดพักรถ ควันขึ้นเลยวันนั้นผ้าเบรกไหม้นะครับใกล้จะถึงตรงไล่ส้มชมัยพรแล้วนะครับที่เราจะวัดอุณหภูมิจานเบรกกันวันนี้โชคดีเลยนะครับทั้งขึ้นและขับลงเนี่ยยังไม่เจอฝนทำให้ทดสอบได้หลายอย่างนะครับทั้งพาพับเบาะดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ขอบขึ้นมาแค่70 องศาเองนะไม่ได้เยอะเลยนะครับที่อยู่จากประมาณ30ขึ้นมา70ก็ขึ้นมาประมาณ40กว่าองศานะครับแล้วก็ลองดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังนี่สูงสุดประมาณ70นะครับอันนี้น่าจะเกี่ยวกับที่ผมเปิดใช้ฟังก์ชันเบรกแบบสมูทด้วยนะเวลาขับแล้วเบรกเนี่ยอาจจะใช้เบรกหลังมากกว่าทำให้อุณหภูมิจานเบรกหลังสูงกว่าอุณหภูมิจานเบรกหน้าสักหน่อยนะครับอุณหภูมิจานเบรกหลังฝั่งซ้าย50-65 องศานะครับแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหน้าก็สูงสุดไม่เกิน70 องศานะครับพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วมีระบบรีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วเวลาที่เราขับลงเขาก็ทำให้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยมันไม่ร้อนมากเกินนะครับข่าวนี้ขับลงต่อยาวๆไปจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะครับแล้วเราค่อยมาดูว่าได้แบตเตอรี่กลับมาทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ก็ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกไปแล้วนะครับขับลงเขาเนี่ยหายห่วงเลยนะว่าอุณหภูมิจานเบรกเราจะสูงเกินถ้าเราใช้พวกเบรกเป็นหลักนะครับแค่ลงมาจุดพักรถเนี่ยที่ลงมาได้สัก2 กิโลนะอุณหภูมิจานเบรกมันก็ขึ้นไป150 องศาได้เลยนะครับพอดีว่าคันนี้ไม่มี Hill Descent Control มาเลยไม่ได้ทดสอบให้ดูแต่ก็จริงๆแล้วไม่มี Hill Descent Control มาก็โอเคนะครับเผื่อว่าบางคนไม่รู้เนี่ยไปใช้ Hill Descent Control แล้วก็ลงทางชันยาวๆอุณหภูมิจานเบรกมันจะร้อนมากนะครับวันนี้ได้ดูวิวสวยๆเลยนะนี่ทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับโชคดีนะพยากรณ์อากาศบอกว่าพายุกำลังจะมาในอีก 1-2 วันนี้นะครับจากจุดนี้ก็จะเป็นการลงเนินยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับใกล้จะถึงจุดที่เราทดสอบหยุดบริเวณเนินชันตอนแรกแล้วแบตเตอรี่ตอนนี้เพิ่มกลับมาที่เท่าไหร่นะเวลาจะดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับต้องกดมาที่เมนูนี้ตัว V2L นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 49% แล้วจาก44นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมา 5% แล้วตอนที่เราขับมาเนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 39% ถ้าแบตเหลือขนาดนี้ก็ขับไปถึงเชียงใหม่ไม่น่าห่วงนะเพราะว่าขากลับเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่น้อยกว่านะครับ
แต่ถ้าใครขับมาแคมปิ้งที่อ่างขางเนี่ยแล้วมีการใช้พวก V2L ไฟที่เหลือในรถอาจจะกลับไปถึงที่เชียงใหม่ไม่พอก็แวะชาร์จที่เชียงดาวได้นะครับรวมถึงฝางก็มีที่ชาร์จแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะเราก็ชาร์จแค่พอวิ่งกลับไปถึงเชียงใหม่ได้ก็โอเคแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับที่เราหยุดตรงเนินชันก่อนที่จะขับขึ้นจะอยู่ในช่วงต้นๆอย่างเช่นตอนนี้ที่เราขับตามมอเตอร์ไซค์ลงเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ดีเจนเนี่ยเราก็จะต้องเบรกอยู่เรื่อยๆถ้าแตะเบรกแช่นานๆอุณหภูมิจานเบรกก็จะสูงขึ้นได้นะครับถ้าเป็นตอนที่เป็นรถน้ำมันนะแล้วมีรถที่ขับช้าๆอยู่ด้านหน้าเราก็อาจจะต้องจอดให้เขาขับไปไกลๆก่อนแล้วเราค่อยขับลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเจอรถคันใหญ่หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับช้าๆถ้าแตะเบรกแช่ค้างตามลงมาเรื่อยๆเนี่ยรถเราเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็จะสูงได้นะอันนี้หมายถึงตอนที่เป็นรถน้ำมันนะครับพอตอนเนี้ยเป็นรถไฟฟ้ามีมอเตอร์ในการรีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วเขาก็ไม่ได้ใช้เบรกเป็นหลักมันก็จะไม่ได้ร้อนมากนะครับแต่เบรกลงมาอย่างที่ได้ทดสอบให้ดูเมื่อกี้อุณหภูมิจานเบรกก็ยังขึ้นมาแค่40องศาเองนะครับสรุปว่าได้แบตเตอรี่คืนมา 6% นะครับจาก44เพิ่มขึ้นมาเป็น 50% กับระยะทางที่เราขับลงมาประมาณ 13-14 กิโลเมตรแล้วก็ขับลงมาด้วยการใช้โหมดประหยัดหรือว่า iPedal นั่นเองเดี๋ยวผมจะลองกดตรงนี้ให้ดูนะครับเขาจะมีเขียนอธิบายบอกไว้ที่ตรงนี้นะครับโหมดประหยัดพลังงานเป็นแบบเหยียบแป้นเดียวและยกแป้นคันเร่งขึ้นเพื่อดำเนินการเร่งความเร็วและลดความเร็วตามลำดับก็คือ iPedal Drive นั่นเองแต่ว่าภาษาไทยเขาเขียนว่าโหมดประหยัดนะครับตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นโหมดประหยัดแต่ก็สงสัยนะครับทำไมเอาโหมดประหยัดเนี่ยมาไว้อยู่หลังโหมดสปอร์ตปกติในรถรุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นประหยัดสบายแล้วก็สปอร์ตสรุปว่าตรงนี้คือ iPedal Drive นะครับวันนี้ระหว่างที่ขับกลับยังไม่มืดมากนะครับถ่ายให้ดูวิวสวยๆกันไปด้วยแล้วก็จะให้ดูช่วงที่ขับถนนเรียบๆลาดยางนะครับรวมถึงการเข้าโค้งต่างๆถ้าเป็นพื้นเรียบอย่างนี้นะครับขับนิ่งดีเลยนะครับคือเรามีน้ำหนักบรรทุกมาด้านหลังเนี่ยมันช่วยกดทำให้รถนิ่งขึ้นที่ความเร็วสูงๆนะครับ100-120แต่ว่าเส้นทางแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องใช้ความเร็วสัก50-60นะครับเพราะว่าโค้งเยอะดูช่วงเข้าโค้งนะครับเข้าโค้งได้ดีเลยนะเนี่ยที่ผมบอกว่าอาการโค้งมันน้อยกว่าที่คิดไว้นะครับเข้าโค้งได้ดีเลยใครที่ได้ไปทดลองขับก็อาจจะรู้สึกว่ารถมันเบาๆหรือว่าข้างหลังมันนิ่มๆนะครับแต่พอมีน้ำหนักกดมาช่วยเนี่ยก็ดีขึ้นเลยนะก็อาจจะต้องไปอัปเกรดในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะครับถ้าขับแบบธรรมดาแล้วจะให้มันไม่นุ่มเกินไปแต่ถ้าใครใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับขับตามถนนซอกซอยที่ถนนไม่ดีเนี่ยช่วงล่างเดิมๆที่ความเร็วแบบ50-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันนุ่มดีเลยนะครับขับแล้วไม่ตึงตังผมเข้าโค้งแต่ละโค้งให้ดูนะครับเข้าโค้งได้ดีเลยขับเส้นนี้เนี่ยจะสนุกก็ต่อเมื่อไม่มีรถอยู่ด้านหน้านะครับไม่เจอรถบรรทุกถ้าเจอรถบรรทุกกว่าจะแซงได้ก็นานหน่อยนะครับเราก็พูดถึงเรื่องการขับขึ้นเขาวันนี้นะช่วงท้ายๆเนี่ยแบตเตอรี่มันเริ่มลดต่ำกว่า 50% ถ้าเอาไปเทียบกับตอนที่ผมเอา S05 REEV มาเนี่ยผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะครับพอแบตเตอรี่เราเหลือน้อยลงเนี่ยกำลังไฟที่มันส่งออกมาให้มอเตอร์มันก็ต่ำนะครับทำให้แรงเวลาที่เรากดเร่งที่มันเป็นเนินชันๆมันอาจจะรู้สึกว่าน้อยลงไปสักหน่อยแต่มอเตอร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรนะช่วงท้ายก็จะเห็นว่าเราเร่งขึ้นไปที่ความเร็วระดับ 70-80 ก็ยังได้อยู่นะครับเป็นคนละอาการกับบางคันที่เอามาขึ้นแล้วมอเตอร์มันร้อนเกินนะครับอันนั้นถ้ามอเตอร์มันร้อนเกินไปแล้วเนี่ยถึงแม้เราจะเร่งความเร็วขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ได้ความเร็วที่สูงขึ้นแบบนั้นนะครับถ้าจะขึ้นเขาให้ได้พละกำลังดีๆเนี่ยก็
เอาแบตมาแบบเยอะๆเลยนะครับจะเห็นว่าช่วงแรกที่เราลองหยุดตามเนินชันต่างๆเนี่ยกดขึ้นเนินได้สบายๆเลยอาจจะต้องรอนะสำหรับอ่างขางให้อีกหน่อยเนี่ยมีจุด DC Fast Charge แรงๆอยู่แถวฝางหรือว่าชัยปราการนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เชียงดาวนะครับก็สร้างปั๊มปตท.วันนี้สร้างเสร็จแล้วนะเดี๋ยวขาผ่านกลับเนี่ยอาจจะพาเลี้ยวเข้าไปผ่านนิดนึงนะครับผมเห็นว่าเขาเปิดให้ใช้บริการแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นตัวจุดชาร์จของ EV Station นะครับผมว่ามันก็น่าจะมีแหละปั๊มใหม่ๆแล้วก็ปั๊มใหญ่เลยนะครับโอ้วันนี้รถโล่งยาวเลยนะขับเข้าโค้งได้สบายดีนะครับขับเข้าโค้งสนุกดีด้วยถ้าได้วิ่งบนถนนเรียบๆแบบนี้เนี่ยคันนี้นี่ไปได้สบายเลยข้างหน้ามีมานะดูครับการเข้าโค้งเนี่ยมันคือถ้ารถมันมีอาการเยอะๆนะเวลาเราเข้าโค้งเราจะไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ดูคันนี้เนี่ยเวลาเข้าโค้งแบบไปมาได้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องพยายามมากเลยนะข้างหน้าเราก็จะเจอรถแล้วนะครับได้ลองมาให้ดูแบบยาวๆแล้วก็ดูวิวไปด้วยกันเลยนะนี่เร่งขึ้นเนินนะครับใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับแนะนำให้ไปทดลองขับดูแล้วก็ถ้ามีเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวนะครับพาไปด้วยลองแบบนั่งเต็มคันดูนะครับแล้วก็เทียบกับขับคน2คนเนี่ยความรู้สึกจะต่างกันหน่อยด้านหน้าเรานี่เป็นปตท.เชียงดาวที่ผมบอกนะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จตอนนี้เปิดแล้วเดี๋ยวพาเลี้ยวเข้าไปดูสักหน่อยนะครับมี KFC ด้วยนะครับผมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวน่าจะมีสถานีชาร์จนะนี่นะครับโล่งมากเลยนะใหญ่แล้วก็โล่งมากๆสถานีชาร์จนี้ต้องมาลงแล้วนะครับเดี๋ยวพาวนรอบดูสักหน่อยตอนนี้ยังไม่เห็นตำแหน่งที่น่าจะเป็นสถานีชาร์จเลยนะครับเดี๋ยวค่อยพามาอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่ามันจะมีสถานีชาร์จมาลงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะครับถ่ายให้ดูรอบๆสถานีชาร์จ KFC เนี่ยยังไม่เสร็จดีนะครับวันนี้วันที่20กรกฎาคมแต่ผมว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะพาวนรอบดูอีกทีนะครับนี่นะครับพาดูคร่าวๆไว้พามาอัปเดตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขับกลับมาถึงเชียงใหม่แบตเตอรี่เหลืออยู่ 18% นะครับระยะทางที่เราขับไปทั้งหมดวันนี้313กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับขากลับเนี่ยช่วงที่ใกล้ๆถึงตัวเมืองมันจะมีทางตรงบริเวณนั้นใช้ความเร็วประมาณ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ 18% เนี่ยระยะทางที่เหลือบนหน้าจอก็คือ89กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่แรงดันลมยางที่ผมรีเซ็ตตอนอยู่ดอยอ่างขางนะครับมันเป็น 100% พอเราวิ่งมาเนี่ยอุณหภูมิที่ยางมันสูงขึ้นนะครับแรงดันในลมยางมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 30.5 องศาเซลเซียสนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะมีอัปเดตในจุดนี้ให้มันโชว์เป็น PSI ตามแบบปกติทั่วไปหรือเปล่าทดสอบชาร์จกับตู้ EV Station 120กิโลวัตต์200แอมป์รับกำลังไฟได้92กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 19% นะครับและถ้าแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นกว่านี้เนี่ยแรงดันไฟตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นตามนะครับเหมือนที่ผมถ่ายให้ดูช่วงขับมาเชียงใหม่ไม่ต้องไปหาตู้ชาร์จที่แรงกว่านี้ก็ชาร์จได้กำลังไฟสูงแล้วนะครับสำหรับ ION UT ที่แรงดันไฟเขาอยู่ที่468โวลต์เดินทางไกลเนี่ยถ้าเจอตู้ EV Station โล่งๆแวะเข้าไปชาร์จได้เลยนะครับถ้ารับกำลังไฟได้ประมาณ 92-93 กิโลวัตต์แบบเนี้ยประมาณ4นาทีเราจะได้แบตเตอรี่ขึ้นมาแล้ว 10% นะครับชาร์จแรงมากเลยนะครับสำหรับ ION UT
ดี๋ยวถ่ายให้ดูแสงไฟรอบคันของคันนี้นะครับ ตอนนี้เปิดไฟหน้าไว้ดูที่ไฟหน้านะครับแล้วก็จะมีที่เป็นแมทริกคิ้วด้านล่างนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีไฟ4จุดตรงนี้คราวนี้ลองเปิดไฟสูงดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแสงไฟที่ส่องไปทางกำแพงต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับนี่เวลาที่เปิดไฟสูงขึ้นมานะครับด้านบนแล้วก็เวลาที่ปิดไฟสูงนะครับก็จะเห็นคัตออฟของไฟหน้าคันนี้นะครับชัดเจนมากเลยแล้วก็แสงไฟสว่างดีมากนะครับที่ถ่ายให้ดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตอนนี้ด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูเวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินนะครับก็จะเห็นเป็นเนี่ยไฟกระพริบนะครับบริเวณกระจกด้านข้างแล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ที่จะเป็นไฟสีขาวอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นไฟเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟฉุกเฉินนะครับดูแบบใกล้ๆนะครับที่โคมไฟหน้าดีไซน์สวยดีแล้วก็ไฟสว่างดีด้วยนะครับตัวแมทริกคิ้วด้านล่างดูจากไกลๆเนี่ยก็เห็นได้ชัดดีคราวนี้ไปดูที่ด้านหลังบ้างนะครับตอนนี้ผมเปิดไฟตัดหมอกไว้นะครับไฟตัดหมอกเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งด้านใต้ตรงนี้นะครับมันจะอยู่คู่กับไฟถอยนะครับแล้วก็ด้านหลังตอนนี้เวลาที่เหยียบเบรกนะครับก็จะมีตัวไฟแมทริกคิ้วด้านในเนี่ยติดสว่างขึ้นมานะครับรวมถึงตำแหน่งด้านบนตรงนี้ดวงที่3ด้านบนนะครับตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวอยู่บริเวณตรงนี้ให้ดูที่ใกล้ๆตรงนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยนะครับมันจะมีไฟนี่ตรงนี้ติดขึ้นมาตำแหน่งเนี่ยเขาอยู่ต่ำหน่อยแต่ว่าแสงสว่างเนี่ยมันสว่างมากเลยนะครับคือตำแหน่งต่ำแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้แต่ว่าพอตำแหน่งมันต่ำไปหน่อยนะถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นได้ยากหน่อยนะครับถ้าอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้คราวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในห้องโดยสารนะครับเริ่มจากด้านหลังก่อนเลยดูแสงสว่างตอนกลางคืนนะครับอันนี้บริเวณที่เก็บของของเรานะครับตรงนี้มีไฟส่องมาก็ทำให้เห็นของที่เราเก็บไว้ด้านหลังเวลากลางคืนนะครับเวลาที่จะมาหยิบเอาของแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ยเวลาที่เปิดขึ้นเนี่ยจะส่องออกไปทางด้านหลังตรงนั้นนะทางด้านนี้นะครับไม่ได้ส่องลงมาบริเวณพื้นคราวนี้มาดูในห้องโดยสารนะครับข้างในเนี่ยสว่างดีเลยนะครับเพราะว่าโทนของเบาะเนี่ยมันเป็นสีสว่างด้วยสีเบจเจอกับไฟสีขาวที่ส่องลงมาภายในห้องโดยสารอย่างเงี้ยกลางคืนก็ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยสว่างสวยดีนะครับเป็นสีขาวเนี่ยมันจะสว่างดีแต่ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเรามองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดขึ้นเวลาไฟส่องไปที่เบาะนะครับสำหรับรถที่ด้านในเนี่ยเป็นสีสว่างแบบนี้นะครับมาดูที่ด้านหลังบ้างบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็คือไฟเนี่ยเขาให้มาครบทั้ง4ตำแหน่งเลยนะครับด้านหลังก็จะมีไฟส่องลงมาอันนี้ก็เห็นทุกอย่างในห้องโดยสารได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเบาะเป็นสีสว่างนะครับจอดรถตากแดดไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอุณหภูมินอกรถแล้วก็อุณหภูมิภายในรถที่เราจอดตากแดดไว้นะครับถ้าเป็นบริเวณที่สีเข้มๆหรือสีดำเนี่ยอุณหภูมิจะสูงอุณหภูมิอยู่ประมาณ50กว่าองศานะครับ60กว่าองศาคือบริเวณสีดำๆแล้วก็บริเวณหลังคาจะอยู่ประมาณ50เกือบ60องศาสำหรับด้านนอกนะครับคราวนี้เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะครับที่กระจกด้านหน้าเนี่ยอุณหภูมิขึ้นไปเกือบ70องศาอันนี้เราจอดตากแดดแล้วก็ยังไม่ได้สั่งให้ระบบแอร์เนี่ยทำงานนะครับตัวรถเขาสามารถสั่งเปิดแอร์จากแอปไว้รอได้เลยนะครับถ้าเราต้องการจะกลับมาขับรถก็ให้แอร์ทำงานรอไว้ก่อนได้เลยอันนี้ผมจะถ่ายให้ดูอุณหภูมิเวลาที่จอดไว้กลางแดดนะครับดูกระจกด้านข้างจะอยู่ประมาณ50องศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิหลังคานะครับ60องศาอันนี้เราปิดม่านอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดม่านบังแดดต่างกัน10กว่าองศาเลยนะครับม่านบังแดดตัวนี้ที่สามารถกันความร้อนได้แล้วก็เราติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเวลาที่จอดกลางแดดนะครับแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยเย็นขึ้นนะครับคราวนี้มาดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับผมเปิดแอร์เป็นแบบแรงสุดแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด
ตอนนี้ผ่านมาประมาณ8นาทีนะครับเปิดไว้ยังไม่นานมากมาดูอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิที่เบาะกันก่อนเบาะนี่ผมก็เปิดเป็นเบาะลมเย็นไว้นะครับเราจะเห็นจุดที่เป็นสีเข้มๆนี่คือบริเวณที่ลมเย็นเป่าขึ้นมานะครับเนื่องจากเรายังเปิดแอร์ไว้ไม่นานเนี่ยอุณหภูมิมันก็ยังไม่ได้เย็นมากนะอยู่ประมาณ30ต้นๆนะครับแต่บริเวณเบาะที่ไม่ได้มีลมเป่ามาเนี่ยอุณหภูมิต่างกันอยู่พอสมควรนะครับระหว่าง30ต้นๆกับ30ปลายๆนะครับแล้วก็ดูบริเวณหลังคาหลังจากที่เราเปิดแอร์นะครับอุณหภูมิโดยรวมเนี่ยก็ลดลงมาแล้ว57นะครับแล้วก็บริเวณม่านเนี่ยลงไปเหลือ30กว่าแล้วม่านช่วยได้เยอะเลยนะครับยิ่งพอเราเปิดแอร์ขึ้นมาแล้วมันก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วถ้าเราขับรถเส้นทางต่างจังหวัดเนี่ยมีลมมาช่วยระบายความร้อนอุณหภูมิมันก็ต่ำลงอีกนะครับสำหรับกระจกด้านหน้าเนี่ยก็ยังร้อนเป็นปกติเหมือนเดิมนะถ้าเราจอดรถอยู่กับที่นะครับมันไม่มีลมมาช่วยระบายอากาศดูตำแหน่งของแอร์นะครับอุณหภูมิออกมาประมาณ12องศาตั้งแอร์ไว้แบบต่ำสุดเลยแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับเปิดห้องโดยสารด้านหลังตรงนี้ที่แอร์ออกมาเนี่ยโอ้โหอุณหภูมิที่ออกมาจากแอร์ด้านหลังนะครับต่ำสุดอยู่ที่8 ถึง 9องศาแรงลมก็แรงดีเลยนะครับคือพอเราเปิดเบอร์แรงสุดข้างหน้าก็แรงข้างหลังก็แรงแล้วก็ปรับแยกกันได้นะครับปรับองศาซ้ายขวาแต่ว่าขึ้นลงเนี่ยต้องปรับไปด้วยกันนี่นะครับอุณหภูมิโดยรวมภายในห้องโดยสารพาดูห้องเครื่องด้านหน้านะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายมือก่อนเลยตรงนี้จะเป็นพวกชุดวาล์วต่างๆนะครับที่คอยทำงานเกี่ยวกับให้น้ำยาแอร์แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นนะครับมาแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกันบริเวณนี้ด้านใต้เนี่ยจะมี heat exchanger อยู่ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับระบบน้ำยาหล่อเย็นต่างๆเนี่ยก็จะลงไประบายความร้อนให้แก่แบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ที่อยู่ด้านใต้นี้นะครับและที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ Unlock อันนี้เอาไว้ปลดล็อกพอร์ตชาร์จถ้าหากว่ามีปัญหาเราไม่สามารถปลดล็อกหัวชาร์จได้นะครับก็ดึงที่ตำแหน่งนี้จะสามารถปลดล็อกหัวชาร์จได้สังเกตเข้าไปที่ด้านในจะเห็นสายสีส้มๆอันนี้จะเป็นสายไฮโวลต์นะครับเวลาที่เราเสียบชาร์จ AC เนี่ยจะมีชุดหนึ่งวิ่งเข้ามาทางด้านนี้มาหา On-board Charger ที่อยู่ด้านใต้นี้นะครับ On-board Charger แล้วก็มอเตอร์จะอยู่ที่ตำแหน่งด้านใต้นี้เลยนะครับถัดมาตรงนี้เป็นที่เติมน้ำยาล้างกระจกแล้วก็อันนี้ที่เติมน้ำมันเบรกนะครับสำหรับโคมไฟเราสามารถปรับตำแหน่งได้นะครับถ้ามันสูงหรือว่าต่ำเกินไปปรับหกเหลี่ยมมีตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ใช้หกเหลี่ยมหมุนปรับถัดมาด้านใต้นะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะมีรุ่นรหัสมอเตอร์เขียนอยู่ทางนู้นแล้วก็มีสเปคอยู่ทางนี้นะครับต้องส่องดูดีๆรหัสมอเตอร์เนี่ยเป็นตัวเดียวกันกับ Ion V เลยนะครับสำหรับมอเตอร์ที่มาใน Ion UT รุ่นพรีเมียมนี้แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับตำแหน่งนี้อยู่ด้านหน้าทำให้การเปลี่ยนเนี่ยก็สะดวกนะครับตรงนี้จะเป็น EVCC นะครับอุปกรณ์ที่สื่อสารกับ Wall Charger แล้วก็ตู้ชาร์จเวลาที่รถทำการชาร์จแบตนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตลงไปตรงนี้จะเห็นสายไฟจากแบตเตอรี่นะครับที่เป็นไฮโวลต์วิ่งกลับขึ้นมาที่บริเวณตำแหน่งนี้นะครับที่เป็นทั้งพวก On-board Charger แล้วก็อินเวอร์เตอร์รวมถึงมอเตอร์ที่อยู่ด้านใต้ตรงนี้ขวามือด้านล่างตรงนี้อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องฟิลวันนี้เชงมาลองขับบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ปรับเรื่องของตำแหน่งพวงมาลัยตำแหน่งเบาะแล้วก็กระจกเรียบร้อยแล้วนะคะตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะปรับได้แค่ขึ้นลงนะจะไม่สามารถดันเข้าออกได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยการปรับขึ้นลงเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคได้แต่ว่าพอมันปรับเข้าออกไม่ได้เนี่ยแล้วเป็นคนตัวเล็กมันเลยจะเห็นว่าตรงศอกเนี่ยอาจจะแบบแอบติดตรงปีกใกล้ไปนิดนึงนะคะตอนนี้ก็เลยต้องมีถ้าจังหวะที่พอดีเนี่ยจะประมาณนี้มันก็จะติดนิดหน่อยเลยต้องมีการถอยเบาะออกมานิดนึงนะคะส่วนตัวเบาะเองเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับความสูงต่ำได้ตอนนี้เนี่ยก็ปรับสูงสุดอยู่นะคะในแง่ของทัศนวิสัยที่ใกล้ตัวรถเนี่ยตรงมุมรถเนี่ยจะมองไม่เห็นนะคะสำหรับคนสูง152เซนแต่เนื่องจากรถคันไม่ใหญ่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอกะระยะได้เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะว่าเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของตำแหน่งกระจกมองข้างกับกระจกมองหลังเนี่ยสามารถที่จะปรับในองศาที่พอเหมาะได้นะคะ
โอเคก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าอันนี้ใช้โหมดอะไรอยู่เหมือนเหยียบเบรกแล้วมันจะค่อนข้างที่จะน่าจะตั้ง เหยียบ เบรก เบรก เป็น ไม่ลึกแต่ว่ามันรู้สึกว่า Sport มันลึกเลย ใช่ตั้งเปลี่ยนเป็นมาตรฐานเพราะว่าเมื่อวานขับทางไกลเหมือนเบรกมันจะค่อนข้างตื้นปะหรือเพราะเรายังไม่ได้ใช่เพราะยังไม่ชินด้วยแล้วว่าส่วนหนึ่งก็ใช่แหละพอเรากดลงไปมันจะจึกหน่อยเพราะว่าขนาดตอนนี้ใช้การตอบสนองของเบรกแบบมาตรฐานแล้วก็เปิดที่จอดรถสบายแล้วด้วยโอ้ยเหยียบนิดนึงก็ไปแล้วนะเนี่ยอันนี้ driving mode อะไรเนี่ยสปอร์ต ยังตั้งสปอร์ตไว้อยู่เพราะว่ามีคนสอบถามมาว่าตัวคันเนี้ยถ้าเราตั้งโหมดการขับขี่ไว้แล้วดับรถกลับมาขับเนี่ยเขาจะจำไหมสำหรับการรีเจนแล้วก็โหมดการขับขี่เขาจะจำค่าไว้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกระบบเลนคีป Emergency Lane Keep พวกนั้นเขาจะไม่จำค่าเราจะต้องปิดใหม่ทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบความปลอดภัยเขาเลยตั้งให้เวลากลับมาขับเนี่ยพวกระบบความปลอดภัยยังคงเปิดทำงานนะครับตอนนี้ขับอยู่บนถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมจะวัดเสียงภายในห้องโดยสารให้ดูนะครับบนถนนคอนกรีตเนี่ยเสียงจะดังเข้ามามากกว่าบนถนนลาดยางนะครับเสียงที่ดังเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ60ต้นๆแล้วก็ขึ้นไปถึง60กลางๆกว่าๆช่วงที่ผ่านพวกรอยต่อนะครับแล้วก็มีต่ำกว่า60ลงมาด้วยในช่วงที่เป็นช่วงเรียบๆไม่มีรอยต่อนะครับแต่ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงลมพัดผ่านทางกระจกด้านข้างนะครับเป็นเสียงลมเบาๆสำหรับรถในระดับราคานี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนเชงรู้สึกว่าเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยมีพอสมควรนะคะคือไม่ได้ดังมากๆแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเงียบนะแล้วก็อย่างที่ก็บอกไปค่ะก็คือเมื่อความเร็วเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเสียงจากลมนะคะที่พัดมาทางด้านข้างเนี่ยจะได้ยินชัดมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยส่วนใหญ่เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็จะมาจากด้านข้างกับด้านล่างนะคะเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ไม่ปิดเลยเหรอมันไม่มีเสียงเลยนะคือมันเบามากจนไม่ได้ยินเลยแบบเดียวกันกับผมเลยนะครับเวลาที่ขับอยู่แล้วสักพักมันมีเสียงไฟสปอร์ตเตือนเพราะว่าเราลืมปิดไฟเลี้ยวแล้วรถเขาวิ่งมาด้านข้างนะครับหรือบางจังหวะเนี่ยผมจะเปิดใช้งานระบบช่วยขับคือถ้าไฟเลี้ยวมันค้างอยู่มันจะเปิดไม่ได้นะครับใช่เสียงไฟเลี้ยวนี่เบาเลยแต่จริงๆแล้วในที่หน้าจอมันก็จะมีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวนะคะคือถ้ากดเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ที่มุมขวาบนถ้ากดเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ซ้ายบนแต่สัญลักษณ์เนี่ยมันจะเล็กมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูให้เชงลองเปิดไฟเลี้ยวขวาดูหน่อยเนี่ยมันเป็นเล็กๆอยู่แค่ตรงนั้นเองใช่มันเลยไม่ได้ดึงดูดความสนใจขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็หวังว่าถ้าในอนาคตเขาปรับเรื่องของอินเทอร์เฟซในซอฟต์แวร์รุ่นถัดไปได้เนี่ยก็อยากจะให้อย่างน้อยเนี่ยตัวมันใหญ่ขึ้นมานะคะเราก็จะมองเห็นชัดขึ้นว่าไฟเลี้ยวมันทำงานอยู่หรือเสียงดังขึ้นมันก็พอได้ยินนะอันนี้เสียงมันเบาไปใช่คือจะทำให้ขนาดภาพใหญ่ขึ้นหรือว่าเสียงดังขึ้นเนี่ยก็ช่วยละตอนนี้ขับอยู่ในโหมดสบายนะคะแต่ฟีลการขับเนี่ยรู้สึกว่าพละกำลังมันเหลือๆเลยนะมันไม่ได้แบบว่าสบายแบบอีโคแบบว่าใช้พลังน้อยๆคือรู้สึกว่าไอ้204แรงม้าที่ให้มากับรถไซส์นี้มันแรงอยู่นะใครได้ขับครั้งแรกก็ว่าแรงครับสำหรับคันนี้แต่คันเร่งเบาๆนี่ก็พุ่งเลยนี่ขนาดว่าเราบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมนะครับใช่เพราะเวลาถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าความแรงมันลดลงทันทีเลยนะเพราะว่าตั้งรีเจนไว้ที่กลางแต่ถ้าลองรีเจนปิดรีเจนนะแล้วเดี๋ยวถอยเท้าออกจากคันเร่งนิดนึงมันก็จะสมูทฟีลแบบขับรถสอนดาบเลยมันจะไหลไปเลยนะจริงๆแล้วในโหมดแบบปิดรีเจนแต่ผมชอบนะครับขับแบบปิดรีเจนรู้สึกว่ารถมันไหลดีแต่เดี๋ยวช่วงขึ้นเขาเนี่ยเชนก็จะเปลี่ยน driving mode นะคะมาเป็นโหมดประหยัดหรือ i-pedal นะคะเพื่อใช้ประโยชน์จากเรื่องของการรีเจนสูงโหม
วันนี้นี่บรรยากาศดีเลยนะคะท้องฟ้าสดใสสีฟ้านะแล้วก็มีเมฆ ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเพราะว่าในพยากรณ์อากาศเนี่ยเดี๋ยววันที่22กรกฎาคมก็คือพรุ่งนี้พายุจะเข้าทางโซนภาคเหนือนะครับเมื่อวานที่เราไปอ่างค้างเนี่ยก็ลุ้นๆ โชคดีมากเลย ใช่ เมื่อวานนี้ ปรากฏว่า ที่ฝนไม่ต แบ ก บอากาศดีเลยนะครับแดดออกแล้วก็วิวสวย รวมถึงวันนี้ที่เรากำลังขับกลับนะครับก็ยังแดดดีอยู่คราวนี้มาดูอุณหภูมิระหว่างที่เราขับรถนะครับกระจกหน้าเนี่ยจาก 60-70 องศาก็ลดเหลือ 39-40 องศานะครับเพราะว่าระหว่างที่เราขับรถเนี่ยมีลมมาช่วยระบายความร้อนแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิหลังคานะครับอุณหภูมิหลังคาเนี่ยอยู่ที่30องศาต้นๆคราวนี้เดี๋ยวผมลองเปิดเป็นอุณหภูมิกระจกให้ดูนะครับอุณหภูมิภายนอก 33.5 องศานะอุณหภูมิหลังคาเวลาที่เราขับรถเนี่ยก็จะอยู่ไม่ถึง40องศาเลยนะครับเนี่ยสูงสุดก็40พอดีเพราะมันมีทั้งฟิล์มกันความร้อนแล้วก็มีลมที่พัดผ่านนะครับช่วยระบายความร้อนตัวม่านเนี่ยก็ถือว่ากันความร้อนได้ดีเลยนะครับที่ผมถ่ายให้ดูตอนที่เราจอดรถเนี่ยช่วยลดอุณหภูมิความร้อนจากกระจกได้ถึง10องศาตอนนี้เนี่ยอยู่บนดอยขุนตาลนะคะแล้วก็เปลี่ยน driving mode มาเป็นโหมดประหยัดแล้วนะคะหรือว่าจริงๆมันคือ iPedal นะพอดีเขาแปลมันเป็นประหยัดก็เลยจะงงๆนิดนึงแล้วก็การทำปุ่มลัดไว้ที่ทางขวามือเนี้ยสะดวกมากเลยนะคะทำให้การเปลี่ยนโหมดเนี่ยแค่กดตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องเข้าไปในเมนูต่างๆแล้วก็จากที่ลองขับเนี่ยรู้สึกว่าคือช่วงที่ทางตรงนะคะแต่ว่าเป็นคลื่นเนี่ยมันเด้งใช้ได้อยู่นะอันนี้ก็คือฟีลการขับของเชงเนี่ยมาบนเงื่อนไขว่ามีบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม200กิโลกรัมด้วยนะคะแต่พอเข้าโค้งเนี่ยช่วงดอยขุนตาลซึ่งถนนเขาเรียบดีอ่ะเฮ้ยการเข้าโค้งอ่ะมันรู้สึกว่ามั่นใจเลยนะคะมันไม่ได้มีอาการเด้งเหวี่ยงโยนอะไรที่ทำให้รู้สึกหวาดเสียวเลยแต่ถ้าโค้งเป็นคลื่นเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลองนะนี่นะคะเดี๋ยวลองเข้าโค้งมาด้วยกันเลยที่ความเร็วประมาณ68-70พอเป็นโหมด iPedal เนี่ยเขาก็ช่วยลดความเร็วให้เราอยู่แล้วเวลาลงทางชันนะคะก็เลยแทบไม่ต้องใช้เบรกเลยด้านหน้านี่น่าจะเป็นพื้นแบบช่วงคอสะพานนะคะนี่มันก็ผ่านไปแบบไม่ค่อยเด้งมากนะกอบอันเมื่อกี้ขึ้นอยู่กับความต่างระดับของพื้นถ้าเกิดเป็นคลื่นแบบสูงๆหน่อยถึงจะเด้งแล้วก็ถ้าเป็นคอสะพานเนี่ยถ้าเป็นคอสะพานแบบมันขึ้นไปแบบเนินดีๆสมูทมันก็โอเคแต่ถ้ามันเป็นแบบคอสะพานที่มันต่างระดับกันเยอะๆหน่อยมันก็จะตึ้งเลยดูนี่เลยนะคะก็ที่เข้าโค้งใหญ่ๆนะคะที่ความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าถนนเรียบดีนี่รู้สึกมั่นใจเลยนะคะรู้สึกว่าสามารถควบคุมรถได้ตามต้องการเลยแต่อย่างว่านะเวลาเดินทางเนี่ยเราเลือกไม่ได้นะคะว่าพื้นถนนเนี่ยมันจะเรียบดีหรือว่ามันจะเป็นคลื่นเพราะฉะนั้นในช่วงที่ถนนเป็นคลื่นและเข้าโค้งเนี่ยควรจะต้องชะลอความเร็วนะคะคือถ้าเราใช้งานคันนี้สักระยะหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่าเราเห็นถนนข้างหน้าที่มันเป็นคลื่นแบบไหนควรที่จะชะลอนะครับคือช่วงล่างของคันนี้ผมขับใช้งานในเมืองเนี่ยถนนซอกซอยที่มันเป็นแบบครุขระกลายเป็นว่ามันนุ่มดีนะครับคือมันไม่ได้นุ่มเกินไปมันนุ่มแบบเราขับผ่านแล้วสบายอ่ะไม่มีอาการตึงตังใช่นุ่มนวลไม่ได้นุ่มแบบโครงเพลงไปเลยแบบนั้นนี่จะเป็นแบบนี้เพราะถ้าเห็นคันข้างหน้าเขาเด้งนิดหน่อยอ่ะเตรียมตัวได้เลยของเราก็จะเด้งแน่ๆแต่ถ้าขับตามคันหน้าอยู่นะครับแล้วเห็นว่าเขาเด้งเนี่ยเราเตรียมเด้งตามได้เลยโชคหลังเราจะแบบนุ่มๆนะครับมาดูระบบหมุนเวียนอากาศแล้วก็ระบบฟอกอากาศนะครับคันนี้เขามีระบบฟอกอากาศให้มาด้วยแล้วก็เรามาดูที่ค่า PM 2.5 ภายในรถจะอยู่ที่2นะครับค่า PM 2.5 ตอนนี้ผมกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาด้วยนะครับขับทางไกลนานๆเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายนอกห้องโดยสารมันจะได้ไม่สูงนะครับที่เราหายใจออกมาเนี่ยมันเป็นค่าคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับคันนี้นะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูไปตั้งแต่ขาที่เราขับมาจากกรุงเทพ
ถ้ากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถจะอยู่ประมาณ700 ppm นะครับแล้วก็ถ้าเกิดข้างนอกกลิ่นแรงๆเนี่ยก็จะได้กลิ่นเข้ามาเขาจะมีทั้งหมด3โหมดนะครับมีรับอากาศจากภายนอกเป็นออโต้ด้วยแล้วก็มีแบบถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คืออากาศหมุนเวียนภายในรถจะไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยถ้าเราขับนานๆเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันจะสะสมขึ้นไปสูงเรื่อยๆส่งผลให้เราง่วงได้นะครับที่ถ่ายให้ดูช่วงขามาเนี่ยมีขึ้นไประดับ 3,000 แต่ถ้าตั้งอยู่ที่ออโต้นะครับบางเวลาเนี่ยเขาจะรับอากาศภายนอกเติมเข้ามาบ้างถ้าเราขับในเมืองแล้วได้กลิ่นข้างนอกเข้ามาก็มาสังเกตที่บริเวณนี้ดูก่อนก็ได้นะครับอาจจะเป็นตั้งออโต้ไว้แล้วเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับอีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือตัวขนาดของพวงมาลัยนะคะตัวความหนาของเขาเนี่ยกำลังดีนะคะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปทำให้เวลาที่ขับทางไกลเนี่ยจับพอดีมือแล้วก็ไม่เมื่อยนิ้วใช่ครับผมใช้งานพวงมาลัยคันนี้ก็โอเคเลยนะครับสำหรับขนาดเนี่ยความอ้วนของเขาแล้วก็ขนาดของพวงมาลัยด้วยขับทางไกลมาตั้งแต่กรุงเทพมาเชียงใหม่รู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยขนาดกำลังพอดีเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งของแป้นเบรกเนี่ยจัดมาพอดีนะคะทำให้เราสามารถที่จะวางส้นเท้าไว้บนพื้นได้นะคะไม่ต้องยกขาลอยในการเหยียบนั้นเวลาขับทางไกลเนี่ยมันก็รู้สึกสบายนะคะไม่เมื่อยมากเสียดายนิดนึงนะคะตรงที่เบาะเนี่ยไม่มีตัวที่ดันหลังมาให้นะคะสำหรับคนขับใช่ครับคันนี้เสียดายนิดนึงจริงๆว่ายังไม่สามารถปรับดันหลังได้ผมนั่งขับมาไกลๆเนี่ยโดยรวมเนี่ยเบาะโอเคเลยแหละแต่มันรู้สึกว่าอยากจะปรับให้มันดันหลังขึ้นมาอีกสักนิดนึงแล้วก็ด้วยความที่เบาะนะครับมีลมเย็นมาให้แล้วผมเป็นคนแบบว่าร้อนง่ายนะพอเบาะลมเย็นมีมาด้วยเนี่ยขับรถนานๆขับรถทางไกลเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลยนะครับตัว headrest นะคะหรือที่รองศีรษะเนี่ยของเบาะคนขับเนี่ยพอดีสำหรับเชงเลยนะคะเพราะก่อนอันนี้บอกไปว่าถ้านั่งที่นั่งข้างๆคนขับเนี่ยจะรู้สึกว่ามันดันศีรษะแต่พอมันเป็นคนขับเนี่ยตำแหน่งกำลังโอเคเลยเดี๋ยวรับหน้าที่นั่งเบาะหลังกันบ้างนะคะวันนี้เนี่ยพอเข้ามานั่งเนี่ยรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยก็กว้างขวางระดับหนึ่งนะคะไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลยโดยเฉพาะพื้นที่ของการวางเท้าเนี่ยมีพื้นที่เยอะกว่าที่คิดเลยนะคะสำหรับรถไซส์นี้พอดีไซน์ตัวภายในเราเลือกเป็นสีเบจอะมันเป็นสีอ่อนด้วยแหละมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็โปร่งโล่งดีแล้วก็ตรงดีไซน์ตรงนี้ก็รับกันดีเลยนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยช่องแอร์จะมีเฉพาะตรงคอนโซลกลางนะคะซึ่งก็จะปรับแยกได้ระหว่างคนนั่งซ้ายกับคนนั่งขวานะคะอันนี้ถือว่าโอเคเลยและด้านปลายก็มีช่อง USB-A 1 ช่องแล้วก็มีที่วางของอีกนิดหน่อยนะคะเป็นถาดอยู่ตรงนี้ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็วางของได้เยอะอยู่นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็วางน้ำไซส์ขนาดประมาณ 500-600 มิลลิลิตรเนี่ย2 ขวดนะคะจริงๆวาง3 ขวดได้เลยนะเพราะว่าเนี่ยที่ยังเหลือสบายๆแล้วก็ตรงนี้ที่วางแขนนะคะตรงนี้เขาทำมาค่อนข้างสั้นนิดนึงนะเพราะฉะนั้นถ้าวางแก้วน้ำเนี่ยก็จะวางแขนไปพร้อมกันไม่ได้นะคะมันจะติดนิดนึงความสูงตำแหน่งตรงนี้นี่ก็กำลังดีเลยนะคะสำหรับเชงและเบาะคันนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นรถไซส์เล็กเขาก็สามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะปรับเอนได้2 ระดับนะอย่างตอนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยคือเอนสุดแล้วเดี๋ยวนั่งทางไกลนะคะขอปรับเอนไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าเวลานั่งไปเนี่ยชมวิวไปด้วยแล้วพักหนึ่งเนี่ยก็คงน่าจะได้นอนด้วยอย่างนี้นะคะก็โยกกลับขึ้นมาแล้วก็ดันกลับลงไปถือว่าปรับได้ง่ายเลยนะคะมาดูการใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบช่วยขับนะครับสำหรับการเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control แบบอย่างเดียวนะครับที่ยังไม่ให้เขาควบคุมพวงมาลัยเนี่ยกดก้านเกียร์ลงไปแค่1 ครั้งจะเป็นรูปวงกลมสีฟ้านะครับอันเนี้ยเขาจะยังไม่ควบคุมพวงมาลัยให้เรานะจะเป็นการรักษาความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าถ้าหากว่าเราตั้งความเร็วไว้สูงนะครับการตั้งความเร็วเนี่ยเราหมุนที่ตรงนี้จะปรับขึ้นทีละ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเช่นรถบรรทุกคันด้านหน้าเนี่ยเขาขับช้าอยู่ตอนนี้ก็รักษาความเร็วให้สัมพันธ์กันนะครับแต่ถ้าข้างหน้าโล่งๆเนี่ยรถก็จะทำความเร็วไปตามที่เราตั้งไว้แล้วก็การปรับระยะห่างนะครับกดที่ตรงนี้ดันแบบซ้ายขวานะครับถ้าซ้ายเนี่ยก็จะทำให้ระยะห่างใกล้ขึ้นปรับได้ทั้งหมด4 ระดับนะครับอันนี้เป็นระดับที่ใกล้สุดแล้วถ้าผมกดไปทางขวาเพิ่มเป็นระดับ4นะครับ
รถจะค่อยๆชะลอความเร็วเพื่อทิ้งระยะให้ห่างจากคันหน้าเขาชะลอความเร็วด้วยการรีเจนนะครับผมเห็นว่าแถบการรีเจนเนี่ยเป็นสีเขียวระหว่างที่รถชะลอความเร็วตอนที่เราใช้ Adaptive Cruise Control นะครับและถ้าเราต้องการใช้งานระบบช่วยขับกดก้านเกียร์ตรงนี้ลงไป2ครั้งลูกพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับทีนี้เขาจะช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนและวันที่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ผมทดสอบการใช้งานในช่วงกลางคืนให้ดูการอยู่ในเลนเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทดสอบใช้งานช่วงกลางวันบ้างนะครับผมเซตความเร็วเป็นเมื่อกี้ช่วงที่เป็นเส้นถนนไม่ชัดเจนนะครับมันตัวรถก็สับสนนิดนึงเขาก็จะยกเลิกระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนออกไปก่อนเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาจะยกเลิกระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนออกไปชั่วคราวแล้วก็พอเราเข้ามาอยู่กลางเลนเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับพอรถเขาจับเส้นเลนได้เรียบร้อยเนี่ยลูกพวงมาลัยติดขึ้นมาเป็นสีฟ้ารถก็ช่วยควบคุมให้ตัวรถเนี่ยอยู่กลางเลนแล้วนะครับเราสามารถกดมาดูที่กราฟิกหน้านี้ได้ที่เป็นรูปจำลองรถนะครับถ้าเส้นเลนเนี่ยเป็นสีฟ้าแสดงว่าเขาช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนแล้วนะครับดูช่วงเข้าโค้งรถเข้าโค้งให้เราที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับการยกเลิกเนี่ยสามารถแตะที่เบรกเบาๆ1ครั้งเขาก็จะยกเลิกนะครับลองแตะเบรกให้ดูออกจากระบบนะครับเปิดใช้งานใหม่อีกวิธีหนึ่งก็คือดันก้านเกียร์ขึ้นไปเบาๆครับ1ทีเป็นการยกเลิกเหมือนกันนะครับทำได้ทั้ง2อย่างเปิดใช้งานอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเรารอดูช่วงที่มันผ่านจุดกลับรถอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมทำให้ดูนะช่วงกลับรถตอนกลางวันเนี่ยเวลาที่ผ่านจะมีอาการยังไงบ้างนะครับระหว่างที่ระบบช่วยขับทำงานอยู่นะครับถ้าเราหักพวงมาลัยเนี่ยรถก็จะออกจากระบบช่วยขับนะครับเดี๋ยวผมให้เขาโค้งก่อนตรงนี้นิดนึงแล้วผมหักพวงมาลัยอันเนี้ยเขาจะออกแล้วก็พอเขากลับมาจับเส้นได้เหมือนเดิมเนี่ยเราไม่ได้ควบคุมแล้วเขาก็กลับมาทำงานให้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกดเปิดการทำงานใหม่ข้างหน้าจะมีจุดกลับรถนะครับเดี๋ยวลองดูอาการเมื่อวิ่งผ่านจุดกลับรถดูตรงนี้นะครับแบบนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับแล้วก็มันเป็นช่วงที่ลงเนินพอดีเมื่อกี้ความเร็วรถมันกำลังจะเพิ่มขึ้นตัวรถเนี่ยเขาก็ชะลอด้วยการรีเจนนะครับไม่ให้ความเร็วเกินที่เราเซตไว้115 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรับเพิ่มเป็น120นะครับดูโค้งข้างหน้าตรงนี้เขาจะมีการชะลอนะครับเพราะว่าตัวรถเขาเห็นว่ามีรถบรรทุกอยู่ตำแหน่งด้านหน้าเราพอดีเป๊ะเลยชะลอจาก120ลงมาเหลือ110นะครับไม่ได้ชะลอแรงมากดูโค้งซ้ายตรงนี้นะครับ อย่างนี้จะมีอาการหลุดนะที่ความเร็ว120ตั้งแต่วันที่ขับไปเชียงใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะถ้า120ต้องคอยระวังหน่อยนะครับต้องเป็นสัก110หรือ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมลดลงเหลือสัก110นะครับดูโค้งหน้าโค้งหน้านี่ก็โค้งใกล้เคียงกับโค้งที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็เป็นโค้งยาวๆมีรถบรรทุกอยู่ตำแหน่งด้านหน้าทางตรงถ้าเขาเห็นรถอยู่ในตำแหน่งตรงไปแบบนี้นะครับจะมีการชะลอให้เนี่ยพอเป็นความเร็ว110นะครับจะไม่ค่อยมีอาการว่าหลุดออกจากเลนนะช่วงกลางคืนที่ผมทดสอบก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ลองดูข้างหน้าอีกสักครั้งหนึ่งนะจุดกลับรถนะครับถ้าผมจับพวงมาลัยไว้นิ่งเกินก็จะเตือนให้เราหมุนพวงมาลัยนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอดูบริเวณจุดกลับรถด้านหน้าผมหมุนพวงมาลัยแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีอาการเป๋ออกขวานะครับอาจจะมีในบางจุดนะครับอันนี้ก็เราก็คอยระวังเวลาที่ใกล้จะผ่านจุดกลับรถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเขาก็จะออกจากระบบที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนแต่ว่าตัว Adaptive Cruise Control ยังทำงานตามปกตินะครับหากเปลี่ยนเลนมาแล้วมีรถอยู่ด้านหน้าเขาก็จะชะลอความเร็วลงที่จอกลางตอนนี้ผมกดนำทางไปที่กรุงเทพไว้นะครับช่วงที่เริ่มต้นขับออกมาจากกรุงเทพผมมีถ่ายให้ดูแล้วนะครับเวลาที่เรากดนำทางเขาก็จะบอกจุดหมายปลายทางที่ไปถึงเนี่ยถ้าแบตมันไม่พอก็จะเป็น
รูปแบตเตอรี่แดงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีเขียนอะไรบอกสำหรับเส้นสีแดงๆเนี่ยเขาจะชี้ไปหาปลายทางที่เรากดนำทางไว้อยู่ตลอดเวลานะครับคล้ายๆกับเราใช้ตัว GPS ในสมัยก่อนเนี่ย110มีอาการหลุดออกจากเลนบ้างนิดหน่อยนะครับคล้ายๆกับ GPS ในสมัยก่อนนะครับสมมุติว่าตอนนี้ระบบอาจจะโหลดตัวรูปถนนด้านหลังนี้ขึ้นมาไม่ได้นะมีแต่ตัวเข็มทิศอยู่เนี่ยเขาก็ชี้ให้เรารู้นะครับว่าทิศทางที่ควรจะต้องไปเนี่ยมันอยู่ทางไหนเนี่ยผมไปทางนี้เขาชี้ไปทางนี้นะครับว่าที่กรุงเทพเนี่ยมันอยู่ทางนี้แต่ตอนเนี้ยหน้ารถเราอาจจะหันไปทางอื่นอยู่แล้วก็จะมีตัว N ทิศเหนือก็อยู่ทางด้านหลังเรานะครับเฉียงไปหน่อยขึ้นไปทางเหนือเพราะเรากำลังขับกลับกรุงเทพตอนนี้ก่อนหน้านี้ผมก็สงสัยนะว่าเส้นสีแดงนี่คืออะไรก็คือเขาจะชี้ตรงแบบตรงผ่าไปเลยนะครับไปหาปลายทางที่เรากดนำทางไปวัดเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางนะครับจะเห็นว่าตัวเลขค่าเสียงจะอยู่ประมาณ60ต้นๆนะครับเรียกว่าอยู่60ขึ้นเป็นหลักเลยนะพอความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับเสียงลมด้านข้างเนี่ยจะเริ่มดังเข้ามาเยอะยิ่งถ้าเป็นความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราจะได้ยินเสียงลมทั้งสองข้างเนี่ยชัดมากเลยเปรียบเทียบกับตอนที่ขับในเมืองนะครับช่วงนั้นอาจจะไม่มีลมเยอะนะบนถนนคอนกรีตก็ตัวเลขใกล้เคียงกันเลยนะครับก็จะมีในบางช่วงที่เป็นถนนเรียบๆเนี่ยได้เห็นตัวเลขลงไปถึง60บ้างแต่พอเป็นถนนลาดยางแบบนี้เนี่ยมีเสียงลมจากด้านข้างเข้ามาแทนนะครับในส่วนของ Apple CarPlay นะครับที่ผมได้ใช้งานมาสัก 2-3 วันเนี่ยเวลาที่มือถือกับตัวระบบเขาคอนเนคกันอยู่ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับจะเจอปัญหาก็คือเวลาที่เราจอดรถแล้วเราเปิดคงสภาพการใช้ไฟฟ้าลงจากรถแล้วล็อกรถนะครับพอเราเดินกลับมาใหม่เนี่ยมันจะไม่คอนเนคกันนะครับพยายามกดแล้วมันก็ไม่คอนเนคจะคอนเนคกันได้เหมือนเดิมเนี่ยก็คือต้องดับรถก่อนแล้วก็เปิดรถขึ้นมาใหม่นะครับถึงระบบจะคอนเนคกันได้ง่ายหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือกดรีเซ็ตระบบวิธีกดรีเซ็ตนะครับก็คือกดดอกจันด้านขวานะครับแล้วก็รูปโทรศัพท์ตรงนี้ค้างไว้นะครับน่าจะประมาณ 10-15 วินาทีให้จอกลางเนี่ยเขารีเซ็ตใหม่ตอนนี้ผมกดค้างไว้อยู่นะก็นานอยู่นะครับพอรีเซ็ตใหม่แล้วเนี่ยก็จะสามารถคอนเนคกันได้ง่ายขึ้นนะเปิดระบบใหม่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเราใช้งานแล้วเจอมันค้างแบบอื่นก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับรีเซ็ตหน้าจอกลางพอเขาเปิดขึ้นมาปุ๊บทำการ Connect Apple CarPlay นะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงเนี่ยใช้งานได้แล้วอันนี้ก็คือวิธีที่ผมเจอนะครับก็คือถ้าไม่ดับรถก็ต้องกดรีเซ็ตจอกลางเปิด Apple CarPlay ขึ้นมาใช้งานได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวแผนที่ถ้าเราใช้แผนที่ของตัวรถอันนี้เปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนนะครับถ้าเราใช้แผนที่ของตัวรถเนี่ยข้อดีคือเราดูบนหน้าจอคนขับได้นะครับเวลาที่กดนำทางอันนี้เมื่อกี้กดนำทางไว้อยู่แล้วผมกดรีเซ็ตพอเปิดแผนที่ขึ้นมาใหม่เขาเลยถามว่าจะคืนค่าไปตำแหน่งที่เรานำทางไว้ตอนแรกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราใช้แผนที่ของ Apple CarPlay ตัว Google Map เนี่ยบนหน้าจอตรงนี้เขาจะไม่นำทางให้เรานะครับเราก็ต้องดูหน้าจอกลางนี้อย่างเดียวนั่งเบาะหลังมาได้2ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะส่วนตัวเนี่ยโดยรวมรู้สึกว่าโอเคนะคะสำหรับเชงเนี่ยนั่งแล้วไม่มึนเลยแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการดีไซน์นะที่มันจะต้องมีการพับเบาะได้เนี่ยเขาก็ยังดีไซน์ให้เบาะหลังเนี่ยมีความโอบกระชับรับตัวเรานะคะตัวเบาะเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเว้าเข้าไปนะคะแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะโอบกระชับตัวเราขึ้นมาสำหรับเรื่องของการนั่งทางไกลเนี่ยเชงรู้สึกว่าโดยรวมก็นั่งสบายดีนะคะสำหรับคนตัวเล็กสามารถที่จะนั่งแล้วเนี่ยเอาเท้าวางแนบกับพื้นรถได้เลยนะคะเท้าไม่ลอยเพราะฉะนั้นนั่งยาวๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ปวดเมื่อย
ตัวเข่ากับเท้านะคะตัว headrest เนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าด้านศีรษะไปนิดนึงแต่ว่ายังดีที่เขาสามารถที่จะปรับระดับ headrest ได้นะคะก็จะเป็นระบบ manual นะคะกดปุ่มแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นอกจากนี้เนี่ยพื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยขนาดของเบาะรองนั่งเนี่ยในแง่ของความยาวเนี่ยสำหรับเชงเนี่ยกำลังดีเลยนะคะคือบางรุ่นเนี่ยเขาจะทำมายาวกว่านี้แล้วมันจะดันที่บริเวณน่องนะสำหรับคนตัวเล็กหรือสำหรับเด็กๆนั่งแล้วนั่งนานๆมันจะไม่สบายคันนี้ไม่เป็นนะคะแต่ถ้าใครที่ตัวสูงนะก็อาจจะนั่งแล้วรู้สึกว่าเบาะเนี่ยมีความสั้นนิดนึงแต่โดยรวมแล้วก็ตามมาตรฐานของรถไซส์นี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีที่แขวนให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นฮุกแขวนซึ่งก็จะแขวนเป็นพวกเสื้อก็ได้แล้วก็หรือจะแขวนถุงนะคะพวกถุงแกงถุงอะไรที่เราซื้อของมาก็มีที่แขวนไว้ให้ระบบส่องสว่างก็มีให้ตรงนี้ด้วยนะคะทั้ง2ด้านเลยซ้ายขวาสำหรับเรื่องแอร์เนี่ยที่มีอยู่ช่องเดียวเนี่ยนั่งมา2ชั่วโมงกว่าเนี่ยเชนก็รู้สึกว่าแอร์เย็นสบายเลยนะคะมีบางช่วงที่รู้สึกว่าแอร์หนาวไปด้วยนะคะต้องให้กอล์ฟเขาไปปรับอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิขึ้นให้เชงหน่อยแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอากาศข้างนอกเนี่ยไม่ได้ร้อนมากนะคะอยู่ที่ 33-34 องศาอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงที่อากาศร้อนจัดเนี่ยรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาก็มีม่านไฟฟ้ามาให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแดดแรงมากๆเนี่ยเราก็ปิดม่านไฟฟ้าแล้วก็เปิดแอร์อันนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้อยู่เพราะอย่างตอนนี้แอร์ที่เราเปิดเนี่ยคือเปิดแค่ประมาณเบอร์2เบอร์3เองนะครับแอร์เขาเปิดได้ถึง10ระดับสำหรับใครที่กำลังสนใจรถคันนี้นะคะแล้วก็ในการใช้รถคันนี้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะมีผู้โดยสารด้านหลังด้วยเนี่ยแนะนำให้ชวนกันมาทดลองขับนะคะคันจริงแล้วก็ชวนมาลองนั่งที่เบาะด้านหลังด้วยเลยนะคะจะได้ดูว่านั่งแล้วเป็นยังไงเพราะว่าสรีระแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะขับมาถึงปตท.ที่จังหวัดตากแล้วนะครับอันนี้คือปตท.ตากไม้งามระยะทางที่ขับมาวันนี้จากเชียงใหม่นะครับ266กิโลเมตรดูที่ทริป B ตรงนี้นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เหลือ 26% นะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าจะไปแวะชาร์จที่ไหนที่นี่ก็มีตู้ชาร์จนะครับ180กิโลวัตต์ของ EV Station อันนี้จะเป็นตู้300แอมป์นะครับแล้วก็เวลาที่เราจอดนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้แอร์ในรถดับเวลาที่เราล็อกรถเนี่ยกดที่ตรงนี้นะครับคงสภาพการใช้ไฟฟ้าแอร์ก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลาจนกว่าแบตจะเหลือน้อยๆนะครับต่ำกว่า 10% ถึงเขาจะใช้โหมดนี้ไม่ได้หรือเวลาที่ไปนอนแคมปิ้งนะครับก็กดเปิดโหมดนี้ไว้แอร์ทุกอย่างจะทำงานนะครับเวลาที่เราล็อกรถระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้นนะครับต่ำสุดเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ12เซนส่วนด้านข้างตรงนี้ประมาณ15เซนนะครับแล้วก็ด้านใต้ท้องรถเนี่ยถึงแบตเตอรี่ประมาณ16เซนติเมตรส่วนด้านหลังตรงนี้ประมาณ20เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูที่ใกล้ๆตรงนี้12เซนติเมตรคือพลาสติกด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงจุดนี้แล้วก็ตอนนี้ผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมส่วนใหญ่จะอยู่ที่กลางรถแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะต่ำลงประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 25% นะครับเดี๋ยวผมแวะมาทดสอบชาร์จกับตู้ EV Station 120 กิโลวัตต์ให้ดูนะกดดูในแอปแล้วก็สถานีชาร์จว่างพอดีนะครับคันนี้แรงดันไฟเนี่ยอยู่ประมาณ450ถึง480โวลต์นะครับเราชาร์จกับตู้200แอมป์แบบคันเดียวเนี่ย90กิโลวัตต์นี้ทำได้ไม่ยากเลยนะครับขับถัดจากปตท.ตากไม้งามมานิดเดียวเองนะครับตอนแรกไม่รู้ว่าที่เนี่ยจะว่างหรือเปล่านะครับก็เลยไม่ได้ยาวมาที่นี่เลยมาดูระยะทางกันอีกทีนะครับแบตเตอรี่เหลือ 25% เราขับมาจากเชียงใหม่272กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับออกมาจากเชียงใหม่ด้วยแบตเตอรี่ 100% ผมเพิ่งสังเกตนะครับคือถ้าเวลาเราไปชาร์จเนี่ยคันนี้มันต้องเอาหน้าเข้านะต้องระวังหมอนรองล้อที่มันสูงกว่า12เซนติเมตรนะครับอันนี้พอดีเลยนะยังห่างอยู่นิดนึงนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 25% นะครับกำลังไฟเข้า 92.535 กิโลวัตต์แรงดันไฟเราอยู่ที่465โวลต์รับกระแสไฟได้เต็มสเปคตู้เลยนะครับขึ้นมาที่199แอมป์
แล้วก็มีรถมาชาร์จคู่กับเราพอดีนะครับเดี๋ยวดูว่าชาร์จคู่กัน2คันเนี่ยจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่นะครับตู้ EV Station รุ่นนี้เนี่ยเรียกว่ามีเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับถ้าเราได้ชาร์จแบบคันเดียวเนี่ยรับกำลังไฟได้ระดับ90กิโลวัตต์แบบนี้ก็จะรอไม่นานนะครับแต่ถ้าชาร์จ2คันก็อาจจะหารครึ่งนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะรับได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่ผมคิดว่าก็น่าจะใกล้ๆ60กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ชาร์จคู่กันอยู่2คันกับ BYD Atto 3นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูของ Atto เขาก่อนแบตเตอรี่เหลือ 12%แรงดันไฟเขาอยู่ที่425โวลต์นะครับแรงดันไฟต่ำกว่า Ion UT รุ่นพรีเมียมนะครับเขารับกำลังไฟได้ที่56กิโลวัตต์คราวนี้มาดูที่ Ion UT นะครับ Ion UT เนี่ยรับกำลังไฟได้ที่60กิโลวัตต์เลยนะครับแรงดันไฟอยู่ที่461โวลต์กระแสไฟรับเท่าๆกันนะครับที่129ถึง130แอมป์กลับมาดูที่ Atto 3อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย130แอมป์กำลังไฟรับได้น้อยกว่า Ion UT นะครับ56กิโลวัตต์นี่ก็เป็นข้อดีของแบตเตอรี่ของ Ion UT รุ่นพรีเมียมนะครับที่แรงดันเขาสูงพอแรงดันสูงกว่ากันเนี่ยถึงแม้จะรับกระแสไฟได้เท่าๆกันที่130แอมป์นะครับจริงๆไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ยได้เกือบ60กิโลวัตต์เลยนะครับชาร์จแบตเตอรี่จาก25ขึ้นมาถึง 46% ใช้เวลาไปแค่13นาทีเองนะครับตอนนี้เรารับกำลังไฟได้แค่59กิโลวัตต์เพราะว่าชาร์จ2คันอยู่นะครับกับตู้ EV Station 120กิโลวัตต์คันนี้เวลาชาร์จเนี่ยเราจะต้องเอาหน้าเข้าจอดนะครับแล้วผมเพิ่งสังเกตนะเราต้องระวังนะครับบางที่ที่เขาทำหมอนรองล้อมาสูงเนี่ยเพราะว่าระดับตรงนี้มันอยู่12เซนติเมตรพอดีนี่ก็ห่างกันอยู่ประมาณไม่ถึง1เซนติเมตรนะครับแล้วก็คันนี้นะครับตรงบริเวณมือจับประตูตรงนี้เขาจะมีที่กดล็อกปลดล็อกได้ด้วยนะครับสำหรับคนขับเท่านั้นนะปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้กดล็อกแล้วก็ปลดล็อกคือบางคันเนี่ยเขาจะเป็นทัชแถวๆนี้นะครับหรือมีปุ่มให้กดอยู่ประมาณนี้อันนี้เขาเอามาซ่อนไว้ด้านใต้ที่ตำแหน่งนี้นะครับตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 99% แล้วนะครับแล้วก็ยังคงชาร์จคู่กันกับ BYD Atto 3 มาตลอดการชาร์จเลยผมจะลองชาร์จเทียบให้ดูนะครับก็เลยปล่อยชาร์จเต็ม 100% มาดูเวลาที่ใช้นะครับสำหรับการชาร์จจากแบตเตอรี่25ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาไป56นาทีนะครับคือพอเราชาร์จคู่กัน2คันเนี่ยคันนี้รับกำลังไฟได้ประมาณ59กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ช่วงที่25ถึง 80% ของคันนี้ใช้เวลาไปประมาณ37ถึง38นาทีนะครับก็ไม่ได้นานมากนะครับถ้าแวะชาร์จแล้วก็กินข้าวแล้วก็ชาร์จคู่กับอีกคันหนึ่งด้วยนะครับเทียบกับตอนไปชาร์จที่ EV Hub กำแพงเพชรชาร์จคันเดียวจากแบตเตอรี่20กว่า%เหมือนกันชาร์จถึง 80% อันนั้นใช้เวลา25นาทีนะครับก็ต่างกันอยู่แค่10นาทีเองนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% จากจังหวัดตากนะครับขับมาถึงปั๊มปตท.โค้งวิไลที่กำแพงเพชรแบตเตอรี่เหลือ 66% นะครับใช้ความเร็ว 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่เลยคราวนี้ผมจะชาร์จที่นี่นะครับจากแบตเตอรี่ 66% ถึง 100% เลยนะครับเพราะว่าแวะกินข้าวก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้ทำเวลาในช่วงเดินทางนะครับกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% จากปั๊มปตท.โค้งวิไลที่กำแพงเพชรระยะทาง307กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงเข้ากรุงเทพมานี่ก็ขับบนโทเวย์บนทางด่วนมาตลอดเลยนะครับช่วงความเร็ว110-120เนี่ยการใช้พลังงานมันจะอยู่ประมาณ16ถึง17กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับและแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ก็คือ 18% นะครับคราวนี้มาดูระยะทางทั้งหมดที่เราขับมาจากเชียงใหม่690กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ทริปนี้ทั้งหมดนะครับกรุงเทพเชียงใหม่อ่างขางแล้วก็กลับมากรุงเทพ 1,692 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยพละกำลังเขาอยู่ที่204แรงม้านะครับถึงจะเป็นรถคันเล็กแต่ว่าพละกำลังที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ใช่น้อยเลยนะครับขับอยู่บนถนนพระราม3นะครับรอบก่อนที่เราพามาทดลองเนี่ยฝนตกหนักวันนั้นต้องขับค่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองขับในความเร็วสูงขึ้นมาสักหน่อย
แล้วก็ลมยางทุกล้อตอนนี้เติมไว้ที่38 psi นะครับช่วงนี้รถโล่งพอดีวันนี้ใช้ความเร็วที่80นะครับช่วงที่มันผ่านที่เป็นคลื่นเนี่ยเวลาที่ท้ายมันยุบลงจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าช่วงล่างด้านหลังเนี่ยนุ่มกว่าด้านหน้านะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมรับรถเนี่ยแรงดันลมยางเติมมาที่36 psi อันนั้นก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มกว่านี้อีกพอเติมเพิ่มเป็น38เนี่ยได้ความแข็งเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่ได้นุ่มจนเกินไปคือถ้าเป็นความเร็วสัก60-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาเนี่ยขับในเมืองผมว่ามันอยู่ในระดับนุ่มกำลังดีเลยนะครับเวลาผ่านพวกรอยต่อพื้นถนนที่มันไม่เรียบเนี่ยข้างหลังนี่จะรู้สึกว่านุ่มกว่าข้างหน้านะครับแต่พอเราใช้ความเร็วสูงแบบ70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วไปเจอพวกเนินเนี่ยเวลาท้ายมันยุบลงเนี่ยมันจะยุบลงลึกกว่าด้านหน้านะครับเดี๋ยวลองจุดด้านหน้านะครับมันจะเป็นเนินๆแล้วผมจะลองขับแรงๆดูตรงจุดนี้นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะลอยๆหน่อยนะครับเนี่ยตรงนี้โอ้โหแต่ว่ารถมันแรงมากเลยนะครับนี่ขับในโหมดสบายนะครับกดคันเร่งแป๊บเดียวขึ้นมาที่120กว่าเนี่ยถ้ามันเจอคลื่นอย่างเงี้ยผมว่าในกล้องน่าจะเห็นนะว่าพอเจอคลื่นข้างหลังมันจะขึ้นลงนะครับมันจะลอยๆหน่อยวันนั้นฝนตกหนักนะผมขับที่ความเร็วต่ำอย่างเดียวก็บางรีวิวเขาบอกว่าช่วงล่างรู้สึกมันนุ่มเกินไปก็ถ้าเป็นความเร็วสูงก็ใช่นะครับแต่วันนั้นขับที่ความเร็วต่ำเป็นส่วนใหญ่ถ้าความเร็ว110-120ขึ้นไปแล้วมาเจอถนนที่เป็นคลื่นนะครับด้านท้ายเนี่ยจะรู้สึกได้ชัดเจนว่ามันจะนุ่มขึ้นลงนะครับแต่ถ้าเราขับความเร็วต่ำอย่างเช่นตรงนี้นะครับถนนไม่ค่อยดีผมขับสัก50-60เนี่ยในเมืองเนี่ยถ้าไปเจอถนนแบบนี้นะครับโอ้แต่50-60เมื่อกี้เจอตรงที่ต่างระดับแบบเป็นสเต็ปนี้ข้างหลังก็มีดีดเหมือนกันนะใครที่มาลองขับรถไฟฟ้าครั้งแรกนะครับผมอยากจะให้ตั้งการรีเจนไว้เป็นปิดเลยนะครับคือนอกจากความนุ่มของรถเนี่ยการรีเจนก็มีผลทำให้เมารถได้เหมือนกันนะครับถ้าหากเพิ่งมาใช้รถไฟฟ้าเป็นครั้งแรกทดลองเปิดแอร์ในรถทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับตั้งแต่เที่ยงคืน20นาทีจนถึง8โมง24นาทีก็ผ่านไป8ชั่วโมงนะครับระยะทางบนหน้าจอจากตอนเริ่มเนี่ย389กิโลเมตรลดลงเหลือ360กิโลเมตรก็ลดไป29กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่จาก 78% เนี่ยลดลงมาเหลือ 72% เปิดแอร์ไว้ที่อุณหภูมิ20องศานะครับตั้งแอร์ไว้ที่เบอร์4โดยการใช้โหมดคงสภาพการใช้ไฟฟ้านะครับเวลาที่เราไปจอดรถเนี่ยต้องการให้แอร์ทำงานอยู่ตลอดเวลาแม้จะล็อกรถนะครับให้เปิดคงสภาพการใช้ไฟฟ้าที่ตรงนี้และเราสามารถปิดไฟหน้าได้ทั้งหมดเลยนะครับกดปิดตรงนี้ก็จะไม่มีไฟส่องออกไปด้านหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ให้ดูนะครับคงสภาพการใช้ไฟฟ้ากดเปิดเขาจะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าเราสามารถคงสภาพการใช้ไฟฟ้าเนี่ยได้จนถึงแบตเตอรี่เหลือ 10% ก็คือระบบไฟฟ้าทุกอย่างภายในรถเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับไฟ USB-C ไฟ12โวลต์แล้วก็แอร์เปิดทำงานอย่างนี้ได้อยู่ตลอดเลยอาจจะไปจอดแคมปิ้งหรือจอดแล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในรถเนี่ยเราก็กดคงสภาพการใช้ไฟฟ้านะครับเวลาเดินทางไกลต่างจังหวัดแวะเข้าปั๊มจะให้รถสตาร์ทอยู่อย่างนี้แอร์ทำงานอยู่อย่างนี้ก็ใช้โหมดคงสภาพการใช้ไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าไปนอนแคมปิ้งนะครับผมแนะนำให้กดตรงนี้การหมุนเวียนอากาศภายในรถเนี่ยให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาด้วยนะครับถ้าเรานอนอยู่ในรถทั้งคืนเราหายใจออกมามันจะเป็นค่าคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสะสมในรถเยอะๆนะครับนอนหลายๆชั่วโมงเนี่ยมันจะอันตรายแล้วก็มันจะไม่สดชื่นนะครับเวลาที่เรานอนแล้วก็มีค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมเยอะๆนะครับแนะนำให้เลือกเป็นรูปนี้จะเป็นการรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับเพราะว่าเวลาเราไปนอนแคมปิ้งเราจะนอนอยู่บริเวณที่อากาศมันบริสุทธิ์นะถ้าบริเวณแถวนั้นไม่มีควันอะไรให้กดเป็นรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับและตัวจอกลางเนี่ยเราก็สามารถปิดได้นะครับปิดหน้าจอได้เลยเผื่อตอนจอดนอนไม่อยากให้มีแสงจากจอกลางออกมารบกวนสายตาสามารถปิดได้นะครับส่วนจอด้านหน้าเนี่ยจะไม่สามารถปิดได้นะครับต้องเปิดไว้อย่างนี้ถ้าไม่อยากให้มันแยงตาก็อาจจะหาผ้ามาคลุม
หรือเปิดไว้อย่างนี้มันก็ไม่ได้ส่องแสงออกมาแรงมากนะครับไวเลสชาร์จที่ให้มาใน Ion UT รุ่นพรีเมียมจ่ายไฟได้สูงสุดที่50 วัตต์นะครับส่วน USB-C เนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุดที่60 วัตต์ทดสอบชาร์จกับ power bank เนี่ยจ่ายไฟออกมาได้ประมาณ55 วัตต์นะครับส่วน USB-A ทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่ให้มาจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ประมาณ8 วัตต์นะครับทดสอบชาร์จกับ power bank ตัวเลขที่เห็นขึ้นไปสูงสุดก็อยู่ที่8 วัตต์การปรับช่องแอร์ทางด้านหน้าสามารถโยกขึ้นลงซ้ายขวาแต่ถ้าเราบิดไปทางขวาแบบนี้นะครับจะเป็นการปิดไม่ให้ลมแอร์ออกมานะครับบิดขวาจะเป็นการปิดลมแอร์จะมีเล็ดลอดออกมานิดหน่อยนะครับช่องแอร์ทางด้านหลังสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับดันไปเบาๆมันจะมาได้สุดก็คืออยู่ตรงกลางแล้วก็เยื้องมานิดนึงนะครับผมให้ดูด้านในแต่ถ้าเราดันไปสุดดังแกรกอันนี้จะเป็นการปิดนะครับจะไม่มีลมออกมาแล้วก็ดึงกลับมานิดนึงเป็นการเปิดทางด้านขวาก็เหมือนกันนะครับมาทางขวาได้แต่ถ้าเราดันไปสุดจะเป็นการปิดนะครับต้องดันกลับมานิดนึงต่างกันกับของด้านหน้าเวลาที่ต้องการปิดก็คือบิดตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับขึ้นลงเนี่ยจะต้องปรับด้วยกันนะครับไม่สามารถแยกเป็นซ้ายกับขวาขึ้นแล้วลงได้และด้านใต้เบาะของผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็คนขับจะมีช่องสำหรับเป่าลมมาบริเวณเท้าของผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้ข้อมูลแสดงแรงดันลมยางใน Ion UT จะแตกต่างกับรถรุ่นอื่นๆนะครับใน Ion UT เนี่ยเขาแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์แรงดันลมยางตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาไม่ได้ฟิกว่า 100% จะต้องเป็น38 psi หรือว่าเป็น36 psi วิธีใช้งานก็คือเราเติมลมยางเนี่ยให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับเช่น38 psi ทั้งหมด4ล้อเมื่อเติมลมยางเสร็จแล้วขับสัก 1-2 กิโลเมตรให้เซ็นเซอร์ภายในล้อเนี่ยวัดแรงดันลมยางให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นทำการกดสกอร์ด้านซ้ายและขวานะครับกดค้างไว้เพื่อเป็นการรีเซ็ตให้เป็น 100% เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับกดค้างไว้จะมีข้อความขึ้นมาว่ากำลังเริ่มต้นแล้วก็การเริ่มต้นสำเร็จเขาจะจำเป็น 100% ทั้ง4ล้อแล้วนะครับสมมุติว่าตอนนี้ทุกล้อเราเติมไว้38 psi เรียบร้อยหากขับไปเนี่ยมียางรั่วแรงดันลมยางลดลงตัวเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงตามนะครับหรือเวลาที่เราขับในสภาพอากาศร้อนๆนะครับแรงดันลมยางเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นเป็น 101% 102% หรือเวลาที่เราบรรทุกหนักต้องการเติมแรงดันลมยางให้เป็น40 psi ทุกล้อเราก็เติมแรงดันลมยางให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับแล้วก็ขับไปสัก 1-2 กิโลเมตรให้เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางเสร็จแล้วเราก็กดรีเซ็ตให้มันเป็น 100% ความยาวของเบาะทางด้านหน้าเมื่อเราพับเบาะมาต่อกันนะครับจะอยู่ประมาณ158ถึง159เซนติเมตรอันนี้วัดจากปลายเบาะจนถึงพนักพิงนะครับจะยังมีที่ให้เราเอาขาเนี่ยยื่นไปข้างหน้าได้อีกไปถึงบริเวณที่เก็บของส่วนทางด้านหลังเมื่อเราพับเบาะลงแล้วเนี่ยความยาวจะอยู่ประมาณ126เซนติเมตรความกว้างจะอยู่ที่98เซนติเมตรนะครับ Ion UT จะเป็นรูปทางด้านบนส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น BYD Dolphin นะครับไฟ Daytime Running Light ใน Ion UT มีเมนูให้เปิดแล้วปิดได้นะครับมาที่เมนูระบบไฟส่องสว่างแล้วก็หัวข้อไฟขับขี่ช่วงกลางวันตรงนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวดูในกระจกตรงนั้นนะครับผมจะกดเปิดไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับสังเกตในกระจกนะครับปิดนี่เปิดนะครับมาดูกราฟการชาร์จของ Ion UT รุ่นพรีเมียมในกราฟเนี่ยเป็นการทดสอบชาร์จจากแบตเตอรี่ 9% จนถึง 100% กับตู้หัวเว่ยอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 30-33 องศานะครับชาร์จจากแบตเตอรี่ 9% จนถึง 47% เนี่ยรับกำลังไฟได้90กว่ากิโลวัตต์แล้วก็ขึ้นไปสูงที่95กิโลวัตต์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่เริ่มสูงเกินเขาจึงดรอปกำลังไฟลงเหลือ80กิโลวัตต์แล้วก็เหลือ74กิโลวัตต์ตามลำดับพอพ้นจาก 80% ไปเนี่ยกำลังไฟจะดรอปเหลือ67กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ค่อยๆดรอปลงตามสเต็ปเหมือนในกราฟนี้เลยส่วนกราฟเส้นสีเขียวอันนั้นผมไปทดสอบชาร์จตอนแบตเตอรี่ 56% นะครับจะเห็นว่าช่วงแบตเตอรี่ 56% ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังคงรับกำลังไฟได้
90กิโลวัตต์อยู่นะครับถ้าอุณหภูมิแบตเตอรี่มันยังไม่สูงเกินแล้วก็จะมาดรอปต่ำกว่า80กิโลวัตต์เนี่ยก็คือช่วงที่เกิน 80% ขึ้นไปนะครับการดรอปกำลังไฟของเขาเนี่ยเมื่อพ้น 80% ก็จะทำได้เหมือนกันทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิมันจะไม่สูงเหมือนตอนที่ชาร์จระดับ90กิโลวัตต์ซึ่ง90กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่ามันจะเต็มสเปคการชาร์จของเขาอยู่แล้วนะครับสเปคที่เคลมมาจริงๆเนี่ยคือ80กิโลวัตต์พอเราชาร์จจริงเนี่ยขึ้นไปสูงถึง95กิโลวัตต์เลยนะครับและข้อดีของแบตเตอรี่ UT Premium เนี่ยก็คือแรงดันไฟที่สูงนะครับถึงแม้จะเป็นแบตเตอรี่400โวลต์แต่อยู่460ถึง480โวลต์ขากลับจากเชียงใหม่ที่ผมไปชาร์จคู่กับ BYD Atto 3เนี่ยรับกระแสไฟใกล้เคียงกันนะครับ UT Premium เนี่ยต่ำกว่าเล็กน้อยนะอยู่128แอมป์ส่วน Atto 3เนี่ยอยู่130แอมป์ UT Premium ยังสามารถรับกำลังไฟได้ที่59กิโลวัตต์เลยนะครับในขณะที่ Atto 3เนี่ยรับกำลังไฟได้56กิโลวัตต์ สรุปการใช้งาน ION UT รุ่นพรีเมียมนะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าคันนี้เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวตั้งแต่ดีไซน์ของเขาแล้วนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยมีสีเบจนี้ด้วยยิ่งถูกใจเลยนะครับคือผมชอบดีไซน์มันดูน่ารักดีแล้วพอได้ขับใช้งานนะครับคราวนี้ได้ลองใช้งานนานขึ้นนะครับทั้งขับในเมืองขับทางไกลขับในเมืองเนี่ยช่วงถนนที่เป็นทางขรุขระนะครับคันนี้นุ่มสบายดีเลยนะครับไม่ได้เป็นนุ่มแบบย้วยด้วยนะนุ่มแบบกำลังดีแต่ถ้าเป็นความเร็วสูงขึ้นหน่อยนะครับจะรู้สึกว่าช่วงล่างข้างหลังเนี่ยมันนุ่มไปนะครับแล้วก็มีอาการกระเด้งแต่ถ้าถนนแถวบ้านเนี่ยเป็นมีฝาท่อเยอะๆนะครับคันนี้นี่เหมาะเลยนะครับเรื่องการชาร์จนะครับแบตเตอรี่ของคันนี้เขาทำมาดีมากรวมถึงระบบระบายความร้อนของคันนี้นะครับผมนำไปทดสอบชาร์จกับตู้หัวเว่ยจากแบตเตอรี่ 9% ถึง 100% เนี่ยเขารับกำลังไฟระดับ90กิโลวัตต์ได้นานถึง16นาทีเลยนะครับจากแบตเตอรี่9ถึง 47% และก็ค่อยๆลดกำลังไฟลงมาเป็นสเต็ปซึ่งที่ 80% เนี่ยยังอยู่74กิโลวัตต์นะครับแล้วค่อยดรอปลงเหลือ67กิโลวัตต์ซึ่งมันก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับสำหรับรถที่แบตเตอรี่ไซส์ประมาณนี้คราวนี้ขับทางไกลนะครับมีการบรรทุกน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก200กิโลกรัมเนี่ยการใช้ความเร็วสูงในทางตรงทางเรียบๆเนี่ยรถนิ่งขึ้นนะครับจากตอนแรกที่ไม่ได้บรรทุกน้ำหนักนะครับผมขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะ120บนทางด่วนรู้สึกว่ามันจะเบาๆวิวๆหน่อยนะครับพอมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเนี่ยรู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับแต่อาการนุ่มด้านหลังแล้วก็กระเด้งก็ยังคงอยู่นะครับถ้าไปเจอถนนที่มันเป็นคลื่นๆแบบนั้นทีนี้ได้ขับทางไกลนะครับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ลองชาร์จระหว่างทางซึ่งการชาร์จที่บอกว่าทำได้ดีก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแวะชาร์จที่ EV Hub ชาร์จ25นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่เพิ่มมา 80% แล้วแป๊บเดียวเองต่อไปอีกทีนะครับไปชาร์จที่เถินก็ชาร์จอีก19นาทีขับยาวถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาเลยนะครับที่แบตเตอรี่เนี่ยสเปคเขาดีแรงดันไฟเนี่ยรับได้สูงระดับ480โวลต์เลยนะครับผมว่าคันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่400โวลต์ที่รับแรงดันได้สูงที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับรถ400โวลต์ด้วยกันเนี่ยประโยชน์ก็คือเวลาไปชาร์จกับตู้ EV Station ที่เป็น200แอมป์นะครับรับกำลังไฟได้ถึงระดับ90กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับซึ่งตู้นี้เนี่ยก็มีเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดดีของเขาเลยแล้วก็พอช่วงที่ขับจากเชียงใหม่ไปอ่างขางนะครับมันจะเป็นเส้นทางโค้งเยอะๆตอนแรกผมก็ยังคิดอยู่มันจะโครงหรือเปล่านะครับมันจะย้วยหรือเปล่าเพราะว่ารถมีอาการแบบนุ่มด้านหลังกลายเป็นว่าทำได้ดีเลยนะครับขับเข้าโค้งอันนี้คือมีน้ำหนักกดมาด้วยนะครับ200กิโลกรัมเหมือนเรานั่งเต็มคันเนี่ย
การเข้าโค้งทำได้มั่นใจนะครับถ้าเป็นถนนที่เรียบๆนะแต่ถ้าระหว่างโค้งเจอถนนที่ขรุขระหน่อยเนี่ยอันนี้จะเริ่มไม่มั่นใจนะครับเพราะรถมันจะกระเด้งคราวนี้พอไปขึ้นอ่างขางนะครับกำลังของมอเตอร์เนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะครับช่วงที่เราขับขึ้นอ่างขางต้องบอกว่ามอเตอร์เนี่ยตัวเดียวกันกับใน Ion V นะครับแต่ผมสงสัยอยู่นิดนึงช่วงปลายเนี่ยรู้สึกว่ากำลังมันตกลงมาหน่อยแต่ตอนนั้นคือแบตเตอรี่มันลดเหลือประมาณ 50% นะครับผมไปเปิดเทียบกับ Ion V ที่เราขับขึ้นอ่างขางบรรทุกน้ำหนักเหมือนกันเนี่ย Ion V น้ำหนักเยอะกว่าอีก200กิโลกรัมนะครับแต่ไม่เจออาการแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นเพราะแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ของ Ion V ขึ้นไปจนถึงอ่างขางเหลือตั้ง 57% เพราะว่าแบตเขาไซส์ใหญ่กว่าคันนี้เหลือประมาณ 50% นะครับพอแบตเตอรี่เหลือน้อยลงเนี่ยกำลังไฟมันจะลดลงหน่อยนะครับทำให้เราต้องกดคันเร่งลึกสักหน่อยแต่มอเตอร์เนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับช่วงท้ายความเร็วระดับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเนินก็ยังทำได้ถ้าอุณหภูมิมอเตอร์มันร้อนเกินเนี่ยเราจะไม่สามารถเร่งความเร็วได้ขนาดนั้นเลยนะครับช่วงที่ขับลงจากอ่างขางเนี่ยการรีเจนก็ทำได้ดีใช้เบรกน้อยนะครับขับลงอ่างขางมายาวๆอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มแค่ 30-40 องศาเองนะครับและในช่วงที่เราขับไปและกลับจากอ่างขางนะครับก็จะขอพูดถึงเรื่องเบาะด้วยเลยนะนอกจากเบาะที่เขาให้มาเนี่ยนั่งสบายนะครับมีลมเย็นจากเบาะตัวปีกเบาะเขาทำมาดีเลยนะครับมันโอบรับเราเนี่ยผมโยกให้ดูช่วงเข้าโค้งนะครับเราจะเข้าโค้งได้รู้สึกมั่นใจขึ้นแต่เสียดายอยู่นิดนึงเบาะคนขับเนี่ยไม่มีปรับดันหลังนะครับทำให้สรีระบางคนนะครับอาจจะแบบอยากให้มันดันหลังขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยมันไม่ได้นะผมก็เหมือนกันนะอยากให้มันดันขึ้นมาอีกนิดนึงจะพอดีเลยแต่อันนี้ก็นั่งสบายดีแล้วนะครับแล้วก็ที่รองรับศีรษะเนี่ยมันปรับได้อันนี้ก็ดีเลยนะครับสามารถปรับได้ก็ตอนที่เป็นคนขับนะคะก็รู้สึกว่าสามารถที่จะปรับเบาะในตำแหน่งที่พอเหมาะได้นะคะสำหรับคนตัวเล็กก็เสียดายนิดนึงตรงที่ไม่มีที่ดันหลังนะคะส่วนเบาะของที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่า headrest เนี่ยมันดันศีรษะมากไปนิดนึงนะคะแต่ก็ยังดีที่ตัว headrest เนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้นะคะปรับระดับแบบแมนนวลได้เลยอันนี้ก็ถือว่าช่วยอยู่แล้วก็การนั่งทางไกลยาวๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกปวดเมื่อยขนาดนั้นนะมีทั้งเรื่องเบาะลมเย็นแล้วก็ความสูงของตัวเบาะรองนั่งเนี่ยกำลังดีนะคะสามารถที่จะวางเท้าเนี่ยลาบไปกับพื้นรถได้นะคะก็คือเท้าไม่ลอยนั่นเองเพราะว่าเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยมันจะปรับระดับความสูงไม่ได้นะในคันนี้เนี่ยสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยก็นั่งได้สบายมากเลยและเบาะด้านหลังนะคะในรถไซส์นี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์มาให้เบาะสามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะปรับได้2ระดับอันนี้ก็รู้สึกประทับใจเหมือนกันเรื่องของเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็นอีกอันนึงที่เราชอบนะคะคือถ้าเทียบเสียงที่ออกมาเนี่ยกับรถในเซกเมนต์เดียวกันราคาใกล้ๆกันเนี่ยเราให้คะแนนคันนี้มากที่สุดนะคือเสียงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะทั้งเรื่องของเบสนะมีเบสให้มานะแล้วก็เสียงนักร้องเนี่ยก็ค่อนข้างเด่นชัดเลยถือว่าการจูนอะไรต่างๆมาเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อมเลยใช่ครับผมฟังเพลงคันนี้มาเยอะมากนะครับช่วงที่ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่และอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจุดเด่นที่หลายๆคนชอบแน่นอนก็คือเรื่องของดีไซน์ใช่ไหมคะดีไซน์ภายนอกเนี่ยน่ารักเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะแล้วก็ดีไซน์ภายในเนี่ยเชงรู้สึกว่าเขาผ่านการคิดและการออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะด้วยข้อจำกัดที่เป็นรถขนาดเล็กเนี่ยเขาเลือกใช้การตกแต่งภายในด้วยสีโทนอ่อนนะก็ทำให้รู้สึกว่าสว่างโปร่งดีนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเกียร์เนี่ยแทนที่จะอยู่ตรงกลางนะคะก็ย้ายไปเป็นก้านเกียร์ที่พวงมาลัยเพราะทำให้พื้นที่ตรงกลางเนี่ยเป็นสเปซในการจัดเก็บของนะคะคันนี้เนี่ยแม้ว่าจะเล็กเนี่ยแต่เขาดีไซน์มาให้มีช่องเก็บของเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เก็บของได้เยอะจริงนะคะอย่างที่เก็บของที่ข้างประตูเนี่ยสามารถเก็บขวดน้ำเนี่ยไซส์500-600 ml เนี่ยได้อย่างน้อย 2-3 ขวดและยังมีที่เหลือด้วยนะคะมีช่องเก็บของด้านหน้าให้ซึ่งช่องเนี่ยก็ลึกมากด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยตรงกลางก็ยังมีช่องเก็บของอีกแล้วก็ตรงด้านหลังนะคะที่ประตูเนี่ยก็เก็บของได้เยอะเหมือนกันมันก็เลยทำให้แม้ว่ารถจะคันเล็กเนี่ยเราสามารถที่จะจัดระเบียบสิ่งของต่างๆให้ไม่ดูรกรุงรังและยังรู้สึกโปร่งโล่งได้อยู่และในราคา 600,000 กว่าเนี่ยตัวพรีเมียมเนี่ยเขาให้ม่านไฟฟ้ามาด้วยนะคะและที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยซึ่งช่วงที่เราขับรถมาเนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จากที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเนี่ยเต็มๆเลยใช่ครับเพราะว่าด้านหลังท้ายเขาสั้นนะเวลาเราขับไปเนี่ยลมมันวนย้อนกลับขึ้นมาพวกไอน้ำมันก็ขึ้นมาตามนะครับผมได้ถ่ายให้ดูนะพอมีที่ปัดน้ำฝนเนี่ยโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้และช่วงที่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะผมก็ได้ถ่ายให้ดูเรื่องของไฟหน้านะครับไฟหน้าของคันนี้เขาสว่างดีมากเลยนะครับขนาดว่ารถคันนี้ติดฟิล์มมาแล้วอ่ะปกติรถคันที่ติดฟิล์มมานะผมจะบอกว่าโอ้โหคันนี้ติดฟิล์มมาไฟหน้ามันอาจจะไม่ค่อยสว่างผมต้องเอากล้องไปติดด้านนอกนะครับคันนี้ผมติดข้างใน
ถ่ายให้ได้ดูกันเลยนะครับในวิดีโออาจจะดรอปลงมานิดนึงแต่ตาที่เห็นเนี่ยแสงสว่างดีเลยนะครับไฟหน้าเขาสว่างแล้วก็เซตมาดีคือมันไม่ใช่สว่างแล้วก็สูงส่องไปโดนรถคันหน้านะครับเขาสว่างแบบแสงไฟเขาเข้มดีแล้วก็เซตมาในระดับที่โอเคนะครับก็คือไฟหน้าส่องสว่างไกลเห็นสองข้างทางชัดเจนแล้วก็ไม่แยงตารถคันข้างหน้าด้วยดีไซน์ไฟหน้าก็สวยถูกใจนะครับทรง Angry Bird จุดที่เสียดายนิดนึงนะคะก็คือเรื่องของเสียงไฟเลี้ยวนะคะคือเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเสียงมันเบามากๆเลยนะจนทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอลืมปิดไฟเลี้ยวด้วยนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันยังทำงานอยู่เนื่องจาก1คือเสียงเบา2ก็คือตำแหน่งที่โชว์บนหน้าปัดเนี่ยมันจะอยู่ที่มุมขวาบนกับมุมซ้ายบนนะคะสุดขอบของตัวหน้าจอเลยซึ่งบางทีมือเราหรือพวงมาลัยเนี่ยอาจจะไปบังนะคะก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยซอฟต์แวร์จะอัปเดตตรงส่วนนี้แล้วก็ตอนนี้ยังใช้ Android Auto ไม่ได้แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะเพื่อให้เชื่อมต่อ Android Auto แบบไร้สายได้นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของช่วงล่างนะซึ่งต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยถ้าขับในเมืองเนี่ยเหมาะมากเลยเนาะก็คือเวลาผ่านรอยต่อสะพานถนนเป็นคลื่นหรือว่าฝาท่อเนี่ยผ่านไปได้อย่างนุ่มนวลนะคะไม่มีอาการตึงตังแต่พอเป็นการขับทางไกลที่ใช้ความเร็วเนี่ยแล้วเจอถนนที่เป็นคลื่นหรือขรุขระเนี่ยอันนี้ก็จะมีอาการเด้งค่อนข้างชัดดังนั้นเนี่ยถ้าใครกำลังสนใจคันนี้แล้วก็เน้นในเรื่องของการขับภายในเมืองนะคะหรือขับใกล้ๆขับข้ามจังหวัดใกล้ๆอะไรแบบนี้เราก็ยังมองว่าก็ยังเป็นคันที่เหมาะอยู่นะและนานๆทีเนี่ยจะขับไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังได้เพราะว่าระยะทางที่ให้มาเนี่ยคือ500 กิโลเมตร NEDC เลยซึ่ง500 กิโลเมตร NEDC เนี่ยถ้าเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วนะครับขับ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย400 กิโลเมตรเนี่ยทำได้นะครับไม่ยากอันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยขับขึ้นเหนือมันก็เลยดูเหมือนว่าจะใช้ไฟเยอะสักหน่อยนะครับแต่ถ้าดูช่วงที่ผมได้ทดสอบให้ดูเนี่ยถ้าเราขับไม่เร็วมากนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ย4 กิโลเมตร 4 กิโลเมตรกว่าๆถึง5 กิโลเมตรก็ทำได้แต่ถ้าเร็วขึ้นมาหน่อยก็ลดหลั่นกันไปนะครับเหลือ3 กิโลเมตรก็ว่าไปนะครับช่วงที่เราใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ผมลองคำนวณให้ดูเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันก็จะวิ่งได้ประมาณ 3-3.5 กิโลเมตรนะครับอันนี้แบบวิ่งขึ้นทางเหนือเลยนะครับถ้าเทียบระหว่างรุ่นพรีเมียมกับสแตนดาร์ดนะครับสำหรับตัวผมเองนะจะเลือกเป็นรุ่นพรีเมียมเพราะว่าสิ่งที่ได้เพิ่มมานะครับทั้งระยะทางทั้งขนาดของแบตเตอรี่และแบตเตอรี่ของรุ่นพรีเมียมเนี่ยรับกำลังไฟได้ดีมากเลยนะครับที่ผมได้ทดสอบชาร์จให้ดูแล้วก็ที่สำคัญสำหรับผมนะเบาะเขามีลมเย็นคือผมเป็นคนร้อนง่ายนะครับเวลาอยู่กลางแดดแป๊บเดียวเนี่ยเหงื่ออาบแล้วพอขึ้นมาในรถที่มันมีแบบเบาะลมเย็นเนี่ยมันทำให้สบายขึ้นนะครับแล้วก็เย็นได้เร็วขึ้นคือผมเคยขับเทียบกันกับรถที่ไม่มีเบาะลมเย็นเนี่ยเปิดแอร์มาคือตัวเรามันเย็นก็จริงแต่ว่าเหงื่อที่อยู่ภายในเสื้อผ้านะครับมันช้ากว่าก็เลยแบบชอบรถที่มีเบาะลมเย็นนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ประทับใจเลยแล้วก็เบาะนอกจากจะเป็นลมเย็นเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งให้มาคู่หน้าเลยนะคะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่แล้วก็มีหลังคาที่เป็นหลังคากระจกพาโนรามิกนะครับเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเราเปิดดูวิวสวยๆได้ถ้าหากกลัวร้อนก็ปิดม่านได้ด้วยนะครับมีม่านให้มาด้วยตรงนี้ก็โอเคเลยคือหลักๆที่ผมชอบนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์ของคันนี้เรื่องเบาะลมเย็นในรุ่นพรีเมียมนะครับแล้วก็เรื่องการรับกำลังไฟของแบตเตอรี่ถ้าเกิดใครที่ต้องการขับทางไกลมีโอกาสขับทางไกลบ่อยนะครับรุ่นพรีเมียมเนี่ยเป็นตัวเลือกที่โอเคเลยแต่ใครที่อาจจะขับในเมืองเป็นหลักหรือไม่ได้ขับไกลจากบ้านบ่อยๆนะครับในรุ่นสแตนดาร์ดเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่โอเคนะครับเพราะว่าประหยัดกว่ากันพอสมควรเลยอันนี้ผมเทียบให้ดูในความรู้สึกส่วนตัวนะครับหรือใครที่คิดว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆมีขึ้นเขาแนะนำนะครับต้องรุ่นพรีเมียมที่ผมทดสอบขึ้นดอยอ่างขางให้ดูเราอาจจะไปถึงแล้วแบตเตอรี่มันเหลือน้อยเนี่ยยิ่งเป็นรุ่นสแตนดาร์ดแบตเตอรี่เขาไซส์เล็กกว่านะครับถ้าแบตเหลือน้อยกว่าเนี่ยกำลังในการขึ้นเขาอาจจะน้อยกว่าก็ได้นะครับเผื่อว่าเราไปนอนแคมปิ้งด้วยมีแบตไซส์ใหญ่กว่าไปเนี่ยก็สบายใจกว่านะครับขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากกดไลค์คลิปนี้และติดตามช่อง CG Go ในทุกช่องทางเลยนะคะทั้ง YouTube Facebook Instagram และ TikTok นะคะเพราะแต่ละช่องทางเนี่ยเราก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันด้วยยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ติดตามช่อง CG Go แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ